เครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมงรู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 17 นาฬิกากับชลธรจันยาครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเร่งควบคุมไฟป่าในจังหวัดกาญจนบุรีไม่ให้ลุกลามเข้าบริเวณเขาช้างเผือกเบื้องต้นสามารถควบคุมและดับไฟแนวฝั่งตะวันออกได้แล้วอีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดครับ25 กุมภาพันธ์ของทุกปีคือวันวิทยุกระจายเสียงไทยวันที่รำลึกถึงการกำเนิดกิจการวิทยุไทยโดยพระองค์เจ้าบุรชัดชัยยากรกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินตลอด 96 ปีที่ผ่านมาวิทยุเป็นสื่อสำคัญที่ถ่ายทอดข่าวสารความรู้และอยู่เคียงข้างคนไทยเสมอมา 25 กุมภาพันธ์วันวิทยุกระจายเสียงไทยคุณค่าของเสียงที่อยู่คู่สังคมไทยพี่ครับเกมนี้บอกว่าแค่ลง10 บาทก็ได้แล้วผมจะกดแล้วนะเดี๋ยวก่อนเกมแบบนี้หลอกเด็กนะผมแค่7 ขวบจะโดนหลอกด้วยเหรอแต่เล่นเป็นนะโหลดเป็นด้วยก็นี่ไงเพราะเด็กสมัยเนี้ยเข้าถึงสมาร์ทโฟนเร็วมากแถมยังเล่นเกมเก่งแบบน้องพี่นี่แหละหยุดคิดถามเช็คถ้าเป็นเกมที่ต้องโอนเงินก่อนหรือชวนให้เล่นได้เงินง่ายๆอย่าเชื่ออย่าโหลดร่วมกันสอดส่องบุตรหลานปกป้องจากเกมออนไลน์หลอกลวงและภัยจากมิจฉาชีพทักผิดหรือตั้งใจหลอกระวังมุกแกล้งทักผิดแล้วตีสนิทชวนลงทุนเริ่มจากทักผิดตีสนิทจากนั้นชวนรวยด้วยการลงทุนช่วงแรกโอนคืนให้จริงแต่สุดท้ายอ้างเหตุผลไม่ให้ถอนจำไว้นะครับการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงผิดปกติมักเป็นกลโกงตั้งสติไม่เชื่อไม่สูญเงินพบเบาะแสแจ้งตำรวจไซเบอร์1441ตลอด24ชั่วโมงแสนอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงไทยทั้งปวงหมองหม่นก่นร่ำให้พระผู้เสด็จสู่ฟ้าสวรรคาลัยแนบดวงใจตามพระบาททุกชาติภพปวงประชาน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเร่งควบคุมไฟป่าในจังหวัดกาญจนบุรีไม่ให้ลุกลามเข้าบริเวณเขาช้างเผือกเบื้องต้นสามารถควบคุมระดับไฟแนวฝั่งตะวันออกได้แล้วนายสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ติดตามสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีอย่างใกล้ชิดพร้อมกำชับหน่วยงานในสังกัดบูรณาการกำลังทั้งภาคพื้นและทางอากาศเพื่อเร่งควบคุมสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่กลุ่มป่ารอบเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งจากการประเมินพบพื้นที่จำเป็นต้องใช้อากาศยานสำรวจแนวไฟและประเมินสถานการณ์1 จุดในเขตอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิตรวจพบกลุ่มไฟป่าขนาดใหญ่1 กลุ่มบริเวณทางเหนือของบ้านอีตองโดยแนวไฟมีทิศทางลุกลามขึ้นไปด้านเหนือบริเวณเขาช้างเผือกซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญและพื้นที่ดังกล่าวมีเชื้อเพลิงสะสมจำนวนมากเช่นหญ้าไม้กวาดและหญ้าคาเสี่ยงต่อการขยายวงกว้างที่ประชุมจึงกำหนดแผนปฏิบัติการเร่งด่วนด้วยการให้อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิส่งเจ้าหน้าที่ภาคพื้นเข้าพื้นที่รอจังหวะให้อากาศยานทิ้งน้ำลดความรุนแรงของไฟก่อนแล้วจึงเข้าดำเนินการดับไฟให้สนิทซึ่งผลการปฏิบัติสามารถควบคุมและดับไฟแนวฝั่งตะวันออกได้สำเร็จขณะที่แนวฝั่งตะวันตกเจ้าหน้าที่ภาคพื้นได้ดำเนินการตัดแนวไฟให้ลุกไหม้ลงสู่ลำธารซึ่งเป็นแนวกันไฟธรรมชาติจนสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมดผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสกำชับทุกอำเภอถือปฏิบัติตามประกาศห้ามบุคคลทำการเผาในที่โล่งเพื่อป้องกันปัญหาไฟไหม้ป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 พร้อมเตรียมแผนรับมือภัยแล้งภายใต้6มาตรการหลักนายบุญช่วยหอมยามเย็นผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่าตามที่จังหวัดนราธิวาสได้ออกประกาศกำหนดช่วงเวลาห้ามบุคคลทำการเผาในที่โล่งในเขตพื้นที่จังหวัดนราธิวาสตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่30 เมษายน 2569 เพื่อป้องกันปัญหาไฟไหม้ป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 โดยขอให้ทั้ง13อำเภอได้ชี้แจงประกาศให้ประชาชนรับทราบและถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดทั้งนี้หากฝ่าฝืนจะมีความผิดตามกฎหมายและมีบทลงโทษตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องพ
ร้อมเปิดเผยว่าขณะนี้ได้เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ภัยแล้งหลังนายกรัฐมนตรีมีข้อห่วงใยและสั่งการให้ทุกจังหวัดเตรียมแผนรับมือตั้งแต่บัดนี้จนถึงเดือนพฤษภาคมนี้โดยจังหวัดนราธิวาสเร่งนำข้อสั่งการมาสู่การปฏิบัติมุ่งเน้นการเฝ้าระวังไฟไหม้ป่าควบคู่การบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพภายใต้6มาตรการหลักอาทิติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะพื้นที่เปราะบางอย่างป่าพุสิรินธรและป่าพุบาเจาะรวมถึงพื้นที่นอกเขตชลประทานให้อำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งสำรวจภาชนะกักเก็บน้ำและระบบประปาหมู่บ้านให้ใช้งานได้จริงประพิชญานันท์เทพรักษ์สวทนราธิวาสรายงานบรรยากาศการเลือกตั้งซ่อมอุดรธานีช่วงบ่ายบางตาประชาชนทยอยใช้สิทธิ์ก่อนปิดหีบ 17 นาฬิกาคาดจะทราบผลอย่างไม่เป็นทางการภายในคืนนี้ความคืบหน้าบรรยากาศการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งใหม่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อเขตเลือกตั้งที่6หน่วยเลือกตั้งที่4หมู่4ตำบลโพนสูงอำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานีซึ่งใช้ศาลาอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้านเป็นสถานที่ลงคะแนนในช่วงบ่ายของวันนี้พบว่าประชาชนยังคงทยอยเดินทางออกมาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องแต่บางตากว่าช่วงเช้าซึ่งหน่วยเลือกตั้งนี้มีผู้มีสิทธิเลือกตั้งทั้งหมด730คนจากการสังเกตการณ์ในช่วงบ่ายจนถึงปิดหีบพบว่าประชาชนส่วนใหญ่เดินทางมาเป็นครอบครัวมีการเตรียมพร้อมในการใช้สิทธิ์เป็นอย่างดีมีสื่อมวลชนมารอทำข่าวหลายสำนักและประชาชนเริ่มทยอยเดินทางมาจับจองที่นั่งหน้าหน่วยเลือกตั้งเพื่อสังเกตการนับคะแนนโดยเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มงวดในการจัดระเบียบขั้นตอนการลงคะแนนพร้อมตรวจสอบรายชื่อและเอกสารประจำตัวประชาชนอย่างละเอียดเพื่อให้การลงคะแนนเป็นไปตามระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งชาลิสาชมพูราชสวทอุดรธานีรายงานจบข่าวชลธรจัญญาอ่านรับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา 19 นาฬิกาครับติดตามข่าวที่นำเสนอไปแล้วได้ที่ www.thainews.prd.go.th วิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลขอน้อมเกล้าถวายอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงพระแม่แห่งแผ่นดินผู้ทรงเมตตาเหนือเกล้าขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยข้าพระพุทธเจ้าข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่กรมประชาสัมพันธ์This is a moment of profound grief for the Kingdom of Thailand. We, the collective voices of Radio Thailand Chiang Mai, join the Thai nation in mourning the passing of our beloved Queen Martha, Her Majesty Queen Sirikit. Her life was a testament to the unwavering service, grace, and deep love for the Thai people. Our humble condolences and thoughts are with His Majesty the King, the royal family, and all the Thai people during this deeply sorrowful time. We will remember her forever. จงมงมั่วกีตูชากืนหนาวังจือไทยตูที่ยั่วเตาจอไปชวดเราใจเรารู้ชัวตูชาลุนเดาไปหายแมงมง
ารมีปกเกล้าเพื่อปวงชนชาวไทยจากพระราชกรณียกิจนานับประการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงทุ่มเทพระวรกายทรงงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเพื่อประโยชน์สุขของประสบนิกรจากโครงการหลวงสู่การพัฒนาแหล่งน้ำส่งเสริมการศึกษาและด้านสาธารณสุขที่มุ่งเน้นการพึ่งพาตนเองและการพัฒนาอย่างยั่งยืนทุกย่างพระบาทคือการทรงงานทุกพระราชดำริคือพลังแห่งการพัฒนาเพราะประชาชนคือหัวใจของแผ่นดินร่วมเสริมสร้างความรักในสถาบันหลักของชาติโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้หลายพื้นที่ของประเทศไทยอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะยอดดอยและยอดภูประชาชนอาจเสี่ยงต่อโรคและภัยสุขภาพจากอากาศหนาวได้ขอให้ทุกคนเฝ้าระวังโรคที่พบบ่อยในฤดูหนาวได้แก่ไข้หวัดใหญ่ปอดอักเสบโรคอุจจาระร่วงโรคหัดโรคมือเท้าปากรวมทั้งภาวะเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตจากอากาศหนาวโดยไม่ทราบสาเหตุโดยเฉพาะผู้ที่ไม่สวมใส่เสื้อผ้ากันหนาวหรือผู้ที่ดื่มสุราเป็นประจำป้องกันง่ายๆเริ่มที่ตัวเราดูแลสุขภาพให้แข็งแรงออกกำลังกายสม่ำเสมอรับประทานอาหารปรุงสุกดื่มน้ำสะอาดล้างมือบ่อยๆไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นและหากมีอาการไอจามอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งขณะอยู่ในที่แออัดที่สำคัญควรรักษาความอบอุ่นเตรียมเสื้อผ้ากันหนาวให้เพียงพองดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อความปลอดภัยในช่วงอากาศหนาวนี้ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงตลอดช่วงฤดูหนาวนี้กันด้วยนะคะด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์จากศาลากลางจังหวัดน่านหลังเก่าพัฒนาสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้นันทศิษย์ป่าคารโดยมูลนิธิรักป่าน่านนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานนามนันทศิษย์ป่าคารอันหมายถึงอาคารแห่งความรู้ทุกแขนงของจังหวัดน่านภายในประกอบด้วยห้องนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 แสดงพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระผู้ทรงเป็นพลังแห่งแผ่นดินและต้นแบบของความเพียรรถพระที่นั่งอนุสรณ์แห่งการเสด็จเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดารทั่วทุกภูมิภาคของไทยพิพิธภัณฑ์ศาลากลางจังหวัดน่านความทรงจำของอาคารหลังเก่าและการอนุรักษ์สิ่งสำคัญของเมืองน่านเทคโนโลยีกับมนุษย์จุดประกายความคิดสร้างสรรค์สู่การสร้างนวัตกรรมในอนาคตน่านซิมูเลชันแนวทางจัดการขยะที่ยั่งยืนเพื่อตระหนักถึงผลกระทบต่อสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมห้องสมบัติน่านย้อนรอยสู่อดีตและความรุ่งเรืองของนครน่านผ่านเงินตราเครื่องเงินและผ้าทองเปิดให้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาหยุดทุกวันจันทร์และวันนักขัตฤกษ์มาร่วมอนุรักษ์สืบสานสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมและวิทยาศาสตร์ของเมืองน่านคุณค่าที่น่าภาคภูมิใจเจ้าอีจงหนาจุกที่นิ่งจังมงสวดเล่าลูว่าอีปังรูทีมเจ้งใหม่ชื่อปังเกลาเต้งเหม่งสัวต่อปูหาปังฟัวอาองPM อ้อจุดจื้อยอปูมั่วสัวเตอกุญแยกขอตือหามงจัวจอหนูจื้อกุญย้อจวนเดอศูนย์อำนวยการหาตีไทยสัวต่อปูปังฟัวอาองกุญย้อจวนเดอลู่เสงเจ้งใหม่ดาวมงเตาจัวตุงเบอร์สุตงศูนย์จื้อเปอีอยี่ศูนย์ยี่ลู่เสงเจ้งใหม่เตาเต๋อจู้ใจตีไถเต้งเหม่งสัวเตอปูหาปังฟัวอาองPM อ้อจุดจื้อไม่ยอขอเชยตือจื้อเตาใจเก๋เข็งจอใจกวดเหลาเตาลุนเต๋อตุแอปไฟดีมาช็อตเหลาเนอจื้อหาเหลาจัวต่อเต้ช้างปัวเหลาหูเร่หูจอเหลาเต้ขยะเตกินตรงขัวบลงขัวชัวอย่างมาจื้อปุ๊เหลาจื้อรอนูตีอีลูอีลินดูมงจูนูตีไปเจ้าอีลูจื้อลินดูชงอ้อเช้งจื้อปัวเจ้าจัวยอเล่งตือเหลายัวเจ้าลูจื้อเจ้าเลจู้ใจ
เกตเช่าจูลูนเต่าสำนักงานประชาสัมพันธ์เต่าลู่เสงเจียงใหม่ลูกงอัวอีปังดูทีมเจียงใหม่ใช้ชัวเต้ฟัวจัวอัวกัวฟัวจวดเล้าหูชื่อปูมัวปังฟัวอาองจะให้เตียยัวมัวมอมะเร็งหล่อสปสชกู้เจิงล้างไกคอมอจอยอตัวกัวมอเตอร์ลีคือชั่วหายย่อเหาสิทธิบัตรทองเจเจลีมั่วใจใจเกมอยาลีผ่าตัดเคมีบำบัดฮอร์โมนฉีรังสีหลอกคอเทียหรือยาเตอร์ลีคือชั่วตัวสัตว์จือหยี่เทียเสียจือเชียดอตัวหนึ่งมัวมอนเตอร์นูนสีตอนเดอสปสชเบอร์สต้องยออีเปเปศูนย์สปสชเขตเชียงใหม่ยอศูนย์จีเปอยีจีเปจีจีดัวนอหลักถึงมวลเบอร์สต้องเจ้าจอถูกหลอยยังยออีเจ้าศูนย์เทียจอมัวมอลือเฮายออีเปอเปจอหนูจื้อคณะรัฐมนตรีเตามั่วมติเถ่านุติเน่งเก่าจั่วลูกเก่าคลีนดูชงอ้อเช้งจื้อปัวเจ้าเจ้าช่างกัวเล่งมั่งเกล่าเต้งเหม่งสถานะหาสัญชาติจัวจอตัวเองคือย่อจัวหูเตเฉอไทยเจ้าเลจู้ใจมาตราเก่าช่างแห่งพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองชงอ้อเช้งจื้อปัวเน่งเก่าอ้อจัวจอตัวเองคือจื้อกังลุงย่อจัวหูเตเฉอไทยเด่นเดลูเหล่าหามั่วทะเบียนประวัติเจ้าเก๋เจ้าใจมั่วเป็นสื่อจีนเต้าเต๋อถอสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองอย่างเจ้าเก๋เจ้าใจเตาหาเจ้าเลจู้ใจมาตราช่างทวิแห่งพระราชบัญญัติสัญชาติชงอ้อเช้งจื้อปัวหยี่จอตัวเองคืออยู่จัวหูเตเฉอไทยคือมั่วเล่งจื้อรอชื่อเล่งหน้าย่อจัวหูทะเบียนประวัติบุคคลคือจื้อมั่วสถานะทางทะเบียนมั่วเป็นสื่อจีนเต้าเต๋อถอสัญชาติไทยเตาย้อนย่อจัวตัวเจ้งกรุงเทพจีนเต้าเต๋อเตาจวนเต๋อสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองหวยย้อนย่อจัวหรือลูกเสงจีนเต้าเต๋อถอเตาจวนเต๋อนายอำเภอเจ้าเลขอเชากือยุ่งย่อเจ้าเลนูฮะชื่อเหอราชการภายในนุติเนงเก่าจัวรู้เจ้าลินดูชงอ้อเช้งจื้อปัวเจ้าเจ้าจัวเล่งตือสังเกงโฆษณาจวนเต่าสุต้องจัวสังชัวหูเต้เฉอไทยเต่าลู่เสียงเจ้งใหม่คือยอขอเชอมัวเก๋เป้าจูเก๋ฉีฟางนอนรอเต่าชงเหงสัญญาณมงเต่าเกล้ท่องเปล่าหูลู่เสียงเจ้งใหม่ยอเล่งตือสังเกงนัวหลอนงตัวเต่าจวนเต่าสุต้องจัวสังชัวหูเต้เฉอไทยเต่าลู่เสียงเจ้งใหม่จวนเต่าตุงเบอร์สุต้องศูนย์จื้อเป้อ้อช่างเจ้าศูนย์เจ้าหยี่หล่อชื่อศูนย์จั่วอ้อเปล่าเจ้าหยี่จื้อช่างจั่วโอ้ยจอปังฟัวอาองพีเอ็มอ้อจุดจื้อจอการลู่เหล่าเดาฮะอาขอมัวเกยเลยยอเกอvì mua kế lỡ chứ hà lỡ lông cua khai dạ lo sư lỡ la lỡ tê ua chua mua tăng số tờ giang mông chua sông tu thầu cơ cho cán lưu ua tính mình chua số lờ dâu sức hờ lờ cứ bấy suốt lờ dúa tao sức cổng tê chót lỡ lông báo lưu sứ viết thì khí thải phao tê muỗng lông khoa lưu ua chí của nhang của cừ chót lỡ mốt lông báo lưu pu cha ha sư băng tí thái số tàu cô do bùn chua khó từ ha ca chua chó nụ chứ phốt chua rong số lờ sư băng chua ua tàu do sư cổng tê chót lỡ bé cha lê tàu phốt chua rong lụ ua băng
đời núa sự tống chua sang xua hủ tế chờ thai đời lú xén tranh mài lú sơ hở hà lù mông inu bê hà o già giáng sơn chú bê hà thảo sư hở chứ tén chú trao tén giáng trong đu bê hà thảo sư hở cầu sang tén chú cầu gì tén trang tờn đầu sang em tê ý chén plau bùa sang chậu trào kHz đầu núa mông do bế lù mông suốt lời so cán nông tàu nhớ dòng ý chồng nạt chú cứ tí nính chàng suốt lời chùa núวันอาทิตย์nú tỷ nèng gạo o lú o lìn đu xong o chênh chữ bùa trào chậu chua nú nua giang chùa lú plau lì xá trào tù cha cử càng nú nua yò lúa bì kỳ giang chùa lú plau lì xá sàng tù cha cử càng bì kỳ yò giang xong núa yò nèng xong đỡ núa cú do rùa sỉnh vang dòng xa trọc ăn tròn đủ sú tống chua hà lù mông đỡ lú sén tranh mải tuôn chứ y chồng nà chứ cứ tin nính chàng suốt lơ mà uốn đê núa trắng tờ chua suốt lơ tàu bao hà tà đỡ núa cú chua cầu lú xua chỉ kia chua suốt lơ tàu nó sư ê thó bê chó nà chứ cứ tin nính chàng phong như suốt lơ cứ mình càng lù say hà lù nồng nhó chuôn đỡ page Facebook thó mêสุดเล่าปังจวนนากดไลค์กดแชร์อีลิงอีแชร์ปูจัวเพจสวทเชียงใหม่ AM อีเช้งเปล่าปัวช่างเจ้าเจ้าkHzมาอวดจองดาวจัวชัวเล็งจัวตูกือลุนรูย้ออัวพงยืออัวเกหวังให้แจชาหตาสวดเล่ายวนรูย้ออัวพงยืออัวเกเถ่าปีมงจูจัวเถ่าสาวเอจวนจื้อนัวจอกังลูกงเกโลเจจวนเดินดูสูต้องจัวฮาลูมงđào lú xén tranh mày giữ mong tao chỉ cho ta xin cho hết thành ngờ hoa chim đè lia nhua xóa đà ti chủ chẳng mà nhua xóa lầm đè lo từ chỉ xem loa na loa lòng tu tha nhua loa lòng tôi ô cha ước kép lòng gầu thơ trung và nong em chỉ tao lo bị hơn thay ngờ sinh mùa chua mùa gì cho ta sẽ cho chè mùa kép lòng lơ ngờ đó nó dù sung đủ lia cho chỉ tao chỉ chua na lo lòng tôi đủ than chua lo lòng cha kép lòng lơ ngờ đò lì nong e sa lơ lọ cha cha ngờ sung lơ lòng cha thì qua lơ chè lo qua mua na lo lòng tôi cha chúng non thay ngờ sáng mùng quá nhà đi đó chỉ cho ta xin cho em sang ngờ sáng mùa chim lệ lia xóa đà ti chủ chẳng em sẽ xóa lầm đè lo xóa chỉ tin chỉ na loa lòng tu cha ước kép lòng gầu thơ đúng và nó ta chỉ thâu lo sang ngờ sáng em mùa chua lơ mùa gì cho ta xin cho em ước kép lòng lơ ngờ thọ chèn chè nhớ muôn đồ lý chúa ta chỉ ta lơ toàn xin chi na loa lòng tôi ô cha ước
给我杀了多，母亲去见这我抓了脚，梦过一那罗浪，都他约罗浪，都为给东高他中国，那几头爱金山狗生前包罗。能爱在我身高了住，早里多这梦想梦，就这样生了有，让爹给东高他中国，能了比要么抓了么，一大心他呀，几道姐姐在我身爱。lòng xe làm lòng dù lý nông làm lý nhà thiên lý sĩ ê lý tao cứ nạn qua lòng tu cha plăng gạo thơ đúng qua nông chỉ tao che che thay ngờ sinh ê ta lời dù lo ấy mong lòng xe lòng dù ta làm lý tu làm đi trong e lý tao trong chữ nạn loa lòng tu đủ tha nhớ loa lòng tu e ước kép lòng gạo thơ đúng qua nó e nhớ chỉ tao vì do tha ngộ sinh mùa tu lỡ mùa trong đó ta sẽ thơ e tha ngộ sinh thế nhớ xa lỡ rồi lo chỉ sẽ thành ngộ sẽ hoa ta lỡ dù so lý thoa chế nhớ mua lòng xe lòng chữ ta làm lý nhà thiên lý chỉ e lý tao cứ nạn hoa lòng tu kép lòng gạo thơ đúng qua nông chỉ tao vì do thành ngộ sinh mùa tu lỡ mùa trong ta ta sẽ thọ chạy thành ngộ sinh ế nhớ mùa lòng xe lầm lòng dư lý nông ế ta lầm đi tu lầm đi trong ế lý tao trong nạn lùa lòng tu kép lòng gạo thơ đúng qua nó chỉ tao nạn hoa lòng tôi cha thành ngộ sinh ế nhớ mù cha ta mong lỡ bù cha y lòng nhớ ế nhớ mua lòng lỡ ngộ thâu lý nó chủ lý thi lỡ tòa trò cố ca ế kép lòng lỡ ngộ thâu che lư xe ta bao loạn nó che nhớ mua chủ thi chỉ thó tha em thay ngộ sinh ế nhớ hoa lờ nặng nhớ lò che nhớ mù cha ta mong lờ bù cha y lòng nhớ hòn thay ngộ sinh chế lờ ta câu ta xin thọ lỡ nhớ mù cha ta mong lờ bù cha lỡ y tu giống đa na loa lòng tu tu tha nhớ loa lòng tu ước kép lòng gạo thơ đúng qua nó chỉ tao e vì do anh thay ngộ sinh mùa tu lỡ mùa trong ta ta xin thọ e thay ngộ sinh chế nhớ qua lỡ ra từ xa từ lỡ tòa lo chỉ tao si cho na loa lòng tôi ô cha ước kép lòng lỡ ngộ thao lý nó chế hoa sông bầu loa từ lo mua chủ lý thi lỡ tề hoa cố ca ế nhớ mua phao lý tai lỡ tòa trao đại mong lỡ lòng
chúa in sang ở sân hoa lờ nằng nhỏ lờ hoa mù cha ta mong lờ bù cha tu nia ta chúa sang ở sân chế lờ đàng chú hoa tòa ta thọ lọ sang ở sân ý hoa mù cha ta mong bù cha lỡ ý tu rong khoa chế chỉ ta ở kép lòng lờ gòn đạo lý nó lu nhòa lờ là sân ế hoa sao xí lờ tòa lo hoa su na loa lòng tu ở kép lòng gòn thơ dung hòa nó ế hoa lờ nằng nhỏ ế ư chỉ tao lo hoa lờ nè ngày gì hơn chế chế lờ ta âu ta li thao lo chế ư chỉ tao lờ nè lo ta lo hoa ý khu na loa lòng tu ส่วนจื้อนัวอยู่มัวอีร่างลูเป้าจะหลุดทางจัวเป้สวดเล่าเตาเป้าหาจูนดักตุมม้อมะเร็งย้อจวนดักลุ่นจือมาเจอเล่ร่างนัวเตามัวจ๋อหนูจื้อคือใช้ชัวเก๋นอกกังเห่าหูกูเตาต้วนทัวเตาฮาเลนัวหาตาหาจูนดักตุมม้อมะเร็งคือย้อจวนดักลุ่นจือเหล่ายออีตุมม้อคือมั่วจอต้นหนึ่งคือปัวจูซาจงเกิงเก่าเลยท้องเปล่าหูลุ่มปลาเต้หนัวเตอชื่อมาตุมม้อมะเร็งยอดจวนดักลุ่นจืออาการระยะเท่าเต้นุเจนิวจือแสดงอาการเม่งเจ้งจัวจอต้นหนึ่งคือเตาใจตุมม้อหนัวเป้ามาอวดจัวเท่ากูอยู่เป้าเจตุมม้อตุกีมงเตาเหล่าคูจือเตาชาเลอวดจัวปวดจูสาจงเกิงเก่าเลยมาเปฮอลูไซฮาตาอาการเดาตุมม้อมะเร็งยอดจวนดักลุ่นจือระยะที่อีมึงจูระยะที่เปล่าหนึ่งจองเลยจางเอเปชาเลเจ้าลูสังเกตอาการดักเปตุเข่งชาเลยัวตีท้ายจุปูกว่าเตาใจตุมม้อมะเร็งยอดจวนดักลุ่นจือรอชื่อจุปูกว่ามึงจูจัวเอ้คือฮาตามอลูเอคูจือเตาเล่ามาระยะที่อีโนเจมตุมม้อมะเร็งยอดจวนดักลุ่นจือมาหนุ่ยจือแสดงอาการเม่งเจ้งจัวอยู่เป้าเตอชื่อมากู้ยัวสังเกตเตาห้าย่อยมัวอาการคือหาตางกูขัวเตะเถายงกูขัวมั่วเป็นสื่อมงกั้วชวนตรวจเอ็กซเรย์จวนดักยูรุ่นจือเตามายอตาเตาใจตุมม้อมะเร็งยอดจวนดักรุ่นจือเหล่านุเจเก๋กังคือเอ็กซเรย์นุเจนุกุยวนจือเตาห้าเจยอตาจื้อเถ่าระยะที่อีโนเจกูยัวคูปิเกียผ่าตัดเจกูยัวมั่วเป็นสื่อตีท้ายอวจัวจื้อเตาใจตุมม้อมะเร็งดักรุ่นจื้อจวนจื้อเมืองเตาระยะที่อ้อโนเจย่อยัวอวจัวมั่วอาการดักระบบทางเดินหายใจย่อยัวอวจวงกูเท่ากึ่งกูเฮงยัวม่วนช้างเชาเต่าลูห้ายัวอวจัวเจ๋งเฮาซาอวจือเต่าปางยัวมั่วอาการคือเต่ายงหยี่ห้าเจริญเจ้าระยะที่เป้โนเจตุมม้อมะเร็งนึกปีกุยยัวกีมงจัวจ่ออวัยวะกุยย่อเจจวนดักลุ่นจือเหล่าหายัวมั่วเต็งเหม่งจวนดักเก๋อวปังสุเลกุยยัวงกูหาคือเตายยงยี่หาเถาคืออวปังโนเจยวนน้อลู่ชวนจ่อฟีจัวเถาลู่ชื่อหาคืออยู่อวปังหาเจเลนเจ้าปีเกียปูเตาหาตานเจ้าใส่เกิงเกาเลระยะที่เปล่าละชื่อระยะต่อกังเกินโนเจตุมม้อมะเร็งเนื้อยัวกีมงจัวจ่ออวัยวะคือย่อจัวหูอยู่ลู่เจเหล่าปีมอหยางมอลู่ตัวเหล่ามาตุมม้อมะเร็งนูจะเลยมงท้องเปล่าอีเจจนก็ลู่เจเหล่ามาระยะหนัวนูเจยัวคูจือจงเหล่าหนอยัวตีไทยจือเตาตุมม้อมะเร็งเหล่ามาวีเล่นดาวนุเจเปสวดเลกูยจูเตาสังเกตอาการดาวยูตุเข่งยอหตาอยู่มั่วอาการกูเองกูเดนจื้อเจ้าจงนุเจยัวเตามุงกัวชวนจัวจวนดาว
เจชั่วตัวจงหาตาปยอเตาใจตูหมอมะเร็งย้อนจวนเดรุ่นจือเราซื้อมัวมอดลังก็จือว่าจังจือเจ้าจงเลฮะอยู่ก่อนจงหาตาเปอยู่จูเตาตรวจสุขภาพประจำปีช่วยชงเอเปชาเลเป้าหาตาเปตุเข่งสั่งซื้อตั้งต่อมัวมอดลังก็จือยัวตีท้ายตุ่มหม้อเลยจางยัวนอเจ้าหมอจงเลยจางเป๊ะชาเลปูก้างกือยัวลุตูเป๊ะตุแข้งฮะจือตังเลนดาวนุเจช้อเฮาหลวยแย่งเจ้าก็จือเฮาหลวยแย่งนอหลอดช้อย้อเจเดาจอตัวนึงคือเฮาหลวยแย่งฮะช้อมุงย้อเจจนเดาเตขอเชอคือมัวเตอาองเตมงอ่างเตาเตากุนชูยออยู่เตาใจอวลุชเหิงเดนเดนุเจมัวเป็นสื่ออยู่อวจัวก็เตาใจตุ่มหม้อมาเร่งย้อจนเดาก็รุ่นจือเตาห้ามาวีเล่นเตานุเจเปอยู่เตาตีไทยเปตุแข้งหอฮะอยู่ก่อนจงหาตาสังเกตอาการเตาอยู่ตุแข้งยอหาตาเจอเตาใจตุ่มหม้อมาเร่งย้อจนเดารุ่นจือยกหัวยอระยะที่อีที่อ้อซื้อนุเจกูมัวเป็นสื่อคือยัวผ่าตัดแล้วชื่อเตาใจจอดชั่วเคมีบำบัดคูตัวตุ่มหม้อมะเร็งตัวเตามาช้อเจียตุ่มหม้อมะเร็งหนัวนึกกี่มงจอยู่รู้เจท้องอีเจเหล่าเอติไทยชื่อเตาเหรอมากูหอมวยจะหลุดถังอัวเก๋เป้าเลยนัวจัวเป๊ะสดเลยเตาเป้าเลยนัว
chỉ hoa cha mà li mù nhỏ to có nhỏ tròn đua đá giờ du to lên bầu cha to đến bầu tư lo cu dù nhỏ to có chỉ xia luôn nó cu mìm lông xí giờ tua ua đa lo chi mu thơ thì yo gió đỡ cu nhia thia đỡ cu nhung yo ua dân dung to có mò mi nâng rung cha nụ do lù tu ấy nụ ni lù tu à bên in tàng còn chào ấy do trong bầu lụa nói nụ ni lù tu ấy trên thành cậu cả tăng cho ta lù lệnh tu chu tua tu ấy nhắm chung thành cậu cả tăng ấy nhớ hà chữ mùa bị chơi nu cha lù lệnh tu ấy nhớ cu tu chu tu cả nính ấy cha lù tì to cả nhớ ấy cha lù ni lù tu nhớ cô con thành cậu cả ta xa em thu lư tì to cả nhỏ em lù lệnh tu cho tổ tu em chán chung say ngọ cả tăng gió hà chung mùa bị chơi mò em lù lệnh tu giá cô tu chủ tu khả ninh cha lư tì to cả lo em gió cô con say ngọ cả tăng xa thu lư tì to cả nhỏ ni lù lệnh tu à ni khó con thành cậu cả tăng xa ấy ni lù tu à trên thành cậu cả tăng giá tờ trọng lời chữ nó cha nhằng nụ tăng cả chữ của ấy nhà na non cho câu lư ta soi la sa lì sự e nhà tin tay chan thật lì e ni khó sa mong ô lụa nó e khi yang lì phong đau là tổ mà phong đau em say ngọ cả tăng gia mòn thọ những tụ cả lỡ cha hà mỹ ni lù tu à cha nụ ni lù tu ấy nụ ni lù tu ấy cha ni khó con thành ngọ cả tăng xa em thành ngọ cả tăng chữ na cha yang nụ tăng cả chữ cổ ấy na lan cho câu lư ta soi la sa li sự ấy giá tin lại tổ chân tham bông ấy tu ni lù tu ấy nhớ mừng lù sa ấy nhớ lặng sa u lụa nó ấy khi nhận đi cứ nè mà phong đau là mi phong đau em thành ngậu cả ta ni mòn thơ nhìn tụ cả tơ kha cho cả nông ni lù lệnh tu hồi chân đụng ni lù lệnh tu ấy đụng ni lù tu ấy ni khó con thành ngậu cả tăng xa em thành ngậu cả tăng chữ na chữ yang nụ chữ cả chữ cổ ấy na làm cho cô ta soi la sa li sự tin thầy tổ cha ti ta e nhớ mừng
lự sai nhá lăng xa ô lộ nói khi nhận lê cử nè phong tao là mi phong tao em sang gạo cả tăng món thó nhìn chủ ta có tờ nói cho lô khá cho có ni lô lệnh vô tu hồi cha đủ ni lô tu ấy đủ ni lô tu nhá mừng lự sai nhá lăng xa ô lộ nói chân sang gạo cả ta ni nhớ ta đủ ni lô tu cha linh sang gạo cả tăng nó tê nhá mừng lự sai nhá lăng xa ô lộ nói chân thọ lời tại sớm ký sinh là nhá sang gạo cả tăng nhá mừng lự xa mừng ô lộ nói giờ chẳng tổ tê chẳng ra cô yang linh sang gạo cả tăng nó yan thọ mừng tại sơ ký sinh nó chỉ một cha ni lô lệnh tu chế chẳng tổ tê chẳng tê ni lô tu nhá mừng lự sai nhá lăng xa ô lộ nói linh thọ lời tại sớm ký sinh từ một bay ni lô lệnh nhớ tu hồi bây giờ mình còn mong cho nên mà chưa biết cho nó thì ở bênนู้นnó cái chuyện chi tôi bỏ coi cái này chỉ dùng để đây của xíu luôn nó sao lo cái giờ một chơi của nhau và chính xác bao câu với thổiนู้นnó ôi ra kiểu anh chính là chỉ bỏ áo ra thì đùa mình có mong cho cái này có gì này nó đã chỉ yêu có ai yêu ta tới tụi mình đến đây xưa sáng luôn đại cho cuốn chia mua chơi giống mua có đồ cuốn chia mua khởi đầu tiện nên nó giống mua chỉ chơi nên đậu nó ta ai chơi giống cho con một thử tí có xưa luôn nó chơi mua cho ta nó cho là chua là lúa cha lúa nhung đại lúa xía xưa giỏ
giờ mình có mong rồi nó chỉ quay ra tiêu anh dẫn là chỉ tao có lại tía chỉ dùng mỗi cái khởi chia trong đối xe nhận giờ có tôi ta trong tay này khó khó xe chỉ tao có lại tía gì quay xe mù lo 一种呢，这个的人长说了，路是好过的越当了。我长到做没错错，连错多个，没路帮助啊，长干多，是当助啊，还路梦的路成真卖，路住鸟我朋友我给头逼，路住做头烧，结果转子面保利挪斯也被忙着干路，孙子路转等多，是当助啊，还路梦的路成真卖，头孙子。 lú sư hờ chữ tiếng dù trao tiếng thầu giáng trong đu lú sư hờ cầu sang tiếng dù cầu dị tiếng của trong đào nhớ rong suốt lờ cha trong nói cha cú đầu tơ trơ trong tí nó e cha cú nọ long la cú chỉ cho to cha tuổi quê nằng ta đi nó la cú tư chỉ mùa vì mùa giàu e mùa cứ mùa ti quê tuổi cha cú mùa cũng lúa về lo lúa rau yan đồ tơ trơ trồng tê no e mô dê lo rong nụ trăng lu rong lu e dầu chỉ hai tụ tiền lo tiền chỉ qua mua tuổi chỉ canh bông tiền rong li cú nhà trái tê trái chỉ chúa lăng tư lu e tu xế tê chỉ thom lòng xế bờ chu trâu yan tu rong cho bị u mò ni ya chan đầu tơ trâu trồng tê no e mua lăng
cứ lăng tin đầu trâu cá va ê đầu lăng vi lăng châu trâu cá thu ê đầu lăng cứ lăng ti chi mò ta ê đầu lăng vi lăng châu chi mò hu cha đầu tơ trâu trồng tê no ê vua môn đầu lăng vi lăng châu trâu cá thu ê đầu lăng cứ lăng ti trâu cá va chan đầu lăng vi lăng châu chi mò hu ê đầu tề cứ tề ti chi mò ta cha cún đầu tơ trơ trồng tê no ê la thâu plơ rong là tăng rong tu sâu ê cún cho cú lăng cứ lăng tì nhon tu xua tì to cá tòa tay cú rau nhì mô la đâu plơ rong là tăng rong tu cho ê cho lăng cứ lăng ti tay cú rau lon cho lăng vi lăng rau tay cú no cú nhì mô răng bò má giờ xóa lo quơ quơ nhà ê sẽ bò má bò tu tê tu dù dân trâu cú quơ mà ê ya bò má tu tê tu dù dân trâu cú quơ mà lỡ tia quơ tư bò chỉ tâu cú tê mê kê cả mò cha cú nhì mô răng bò má nha xua tùa quơ bơ công ê chế bò má giờ xua bơ tu tê tu dù dân trơ cú quơ không quơ cha quơ không ê không rong rong lo chỉ tao lo tư bò chỉ tao cú tê kiến chờ ê chế cả tu si ru rong nhó lo ho nhó chỉ rong nhó tê yue tàn đua xuế chỉ nhung năng lúa họ tí cụ cơ tua phì son chế rong chủ lo ho chủ ê chỉ rong chủ chế yue tàn đua xuế chỉ nhung năng lúa họ tí cụ cơ tua phì chủ chế lo tu xie lúa no
เวลา 8 นาฬิกาเป็นประชารัฐว่าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยแค่ล้วนหมายรักสมันจิตไทยนิรักสงบแต่ทุรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคนดีสละเลือดสุดอยากเป็นทางไปประเทศจะไทยก็เพื่อมีไทยจะอยู่วิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลขอน้อมเกล้าถวายอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงพระแม่แห่งแผ่นดินผู้ทรงเมตตาเหนือเกล้าขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยข้าพระพุทธเจ้าข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่กรมประชาสัมพันธ์This is a moment of profound grief for the Kingdom of Thailand. We, the collective voices of Radio Thailand Chiang Mai, join the Thai nation in mourning the passing of our beloved Queen Martha, Her Majesty Queen Sirikit. Her life was a testament to the unwavering service, grace, and deep love for the Thai people. Our humble condolences and thoughts are with His Majesty the King, the royal family, and all the Thai people during this deeply sorrowful time. We will remember her forever. Pra cái chiều cổ phô, pra cái lử pra cái nhỏ, su há gò sa há gò, ta chưa cái tò lỡ cho ba mồ sa smu lò phi, ta bí dọ pha ké, pra cái lử pra cái nhỏ, đứa dọ pha ké bà cho ba mồ đổ cái từ lò.เกิดเป็นคนไทยเติบโตบนผืนแผ่นดินไทยจงภูมิใจในความเป็นไทยชาติไทยเรานั้นนับเป็นชาติที่มีความเป็นมาเก่าแก่ยาวนานเรามีภาษาวัฒนธรรมและมีสิ่งต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ให้เราได้ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยเราควรเห็นคุณค่าและมีความรักชาติหวงแหนแผ่นดินอันเป็นมรดกของบรรพชนแค่3 ปีความเสียหายจากอาชญากรรมไซเบอร์ของคนไทยพุ่งทะลุถึง 94,000 ล้านบาทหรือเฉลี่ยปีละ 30,000 ล้านบาททุก1 ชั่วโมงเราเสียเงินกว่า 3.4 ล้านบาทให้กับมิจฉาชีพออนไลน์โจรไม่เห็นใจคนอาชีพไหนอายุเท่าไหร่สถานะทางการเงินแบบใดหมอพ่อค้านักธุรกิจนักเรียนแม่บ้านข้าราชการเกษียณทุกคนตกเป็นเหยื่อได้เสมอและวันหนึ่งอาจเป็นคุณหรือคนที่คุณรักเพราะจุดอ่อนร่วมของเหยื่อคือความเร่งรีบขาดสติหรือแม้แต่บางครั้งก็เกิดความโลภจนเกินไปอย่าปล่อยให้การกดคลิกเดียวลิงก์เดียวทำให้โจรยิ้มกว้าง
วันนี้ถึงเวลาแล้วที่คนไทยทุกคนจะต้องร่วมมือกัน สร้างภูมิคุ้มกันอาชญากรรมไซเบอร์ช่วยกันหยุดก่อนที่ภัยไซเบอร์จะทำให้คนที่คุณรักและตัวคุณเองกลายเป็นเหยื่อเส้นทางสายหมอกที่สวยที่สุดในเมืองแพร่กำลังรอทุกคนไปวิ่งด้วยกันครับทุกก้าวของคุณคือพลังของลมหายใจชวนเพื่อนชวนครอบครัวมาวิ่งฝ่าสายหมอกเพื่อโรงพยาบาลแพร่ในวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม 2568 บริเวณลานกิจกรรมหลังวัดพระธาตุช่อแฮมาร่วมกันส่งต่อพลังแห่งความดีเพราะทุกก้าวของคุณช่วยต่อชีวิตให้กับผู้ป่วยในโรงพยาบาลแพร่สมัครได้เลยวันนี้แล้วไปวิ่งด้วยกันในวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม 2568 พบกันบริเวณลานกิจกรรมหลังวัดพระธาตุช่อแฮนะครับแกวดปูแวกก็กาแฮแกปราตุพุกอเดเลทีมเวกิแม่แกลเกสกอตาติตาเฮเวดาเลหมออูแกทอเลปราปูหมออัวปืลือดอผักกะพลือ PM 2.5 เลราโตก่อต้นโหนหมออูแกทอแต่คือเลตามาหล่อกว่าแชแกลเกตาติตาเฮเวดาเลหมออูแกทอเลปราปูหมออัวปืลือดอผักกะพลือเลเวกิแม่โทรศัพท์เตเบอร์คอเลว่าแยเซอร์เตอคีก็ว่าข้อเวกิแม่ปรับพลาลอที่กอตลอดพิขากรอขาแกลเกตาติตาเฮเวดาเลหมออูแกทอเลปราปูหมออัวปืลือดอผักกะพลือ PM 2.5 ตลอดตะแกลเลตอตเนเรนแควดิซอเลกชูอูชูแกตาเล FID ตบาชูอูชูแกตาบาปากรอขาตเมเลชูอูชูแกตาสพอสขาเซเดวาเดเซลาเคก็จะถอนเลมือนี้มือซอเตอร์ลามกราคมตือเลมือนี้มือซอเซชิเตอร์ลาพฤษภาคมนี่ที่โทยกยาคือชิคุยและรามากมาที่กอตลอดพิขาปราจีนหยอนันนอกอตาเชมุลาเรเฮเวดาเลสำนักงานประชาสัมพันธ์เวกิแม่แฮแกปราตุพุกอเดเลทีมเวกิแม่ก็คือกญาตาเลโอปุโคปเคดูทอกลิซอและกจุกกอมุโคชรีพากพลือโตโอบานอเวเจอผักกะพลือผักกะหมู PM 2.5 เนี่ยร่าแหละเด้อแม่ครีมแม่สากูอูกูเฮนเลยจ้าอันนี้เนี่ยอันโหลเลยปะชูอุชูแกราตาป้าติดเลยเนี่ยเมตาหลอตาสุกอสุกาเอาเลือตาสุดตาหลอปะชุกแกถอไว้ดับก็อ๋อปกอแกถอผักกะพลือผักกะหมูเก็บบัดที่บัดโตเกปะเต่าจวดทิ้งเด้อเด้อดิเน่ปะบ่ามาเจอหลอซาตะบ่าชูอูชูแกถอตาสุกอสุกาบือโคเชอร์บือเคโคเชอร์แฮมเบอร์เกียวมาแก้เก็บปุ๋ยหมักดอสู่อาทอเซกว่าช่วยสกอซื้อตะบาเมอเลอร์หมูอูแกถอเลิบกราปูเนื้อแม่มานี่เดพาอีเดอผักกึบหรือผักกุหมูเดอจิกาละเจอันเมเนี่ยกลิสตอกว่าในกแค่กอทอเซเนื้อเมคุลอซาก็กาอุกต่อตาชูชูแกเปิดกันเนกสู้กสานเนกลิสตอกว่าเลออากแกกกอหนอตาช่วยมือลาเรแทนเลอสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3กรมประชาสัมพันธ์สปสชก็ดูถอตามาเกตาอุชูเคลและตามาเจอปอมือละอุทอโพดอลและอุแผลเวียนละคีมากกว่าโพอุทอมากกว่าคือมากกว่าซาดอตัดและลอมบายโยและอุตราซาวมากกว่าตาสวิจาซิฟิลิส HIV สุปูหลอทาราซีเมียมากกว่าฉีดอชอวัคซีนคอติบัทยักตัดมือพาโดดอไอโกรนเฮดด้วยอเตสีมาเกสวีโฟลิกดอไอโอดินเหตุด้วยอเตสีตัวเชื้อ HIV มากกว่ากอปูดอแม่มากกว่าตาซาดมือบาเลิกโพโอแผลเวียนหลอคีชอเชโมดืออโพและอนุทีดาเวดอมากกว่าปะแกปะและตาชาซิฟิลิสดอทาราซิเมียนี่ล้อซีกว่าอาทอและสายด่วนสปสช1330สปสชเขต1กิแม่0532855355สายด่วนกมทู1660ดอสายด่วนสุขภาพจิต1323แล้วปะก็กระเดียก่อนนี่ล้อให้กับผู้ป่วยในโรงพยาบาลแพร่สมัครมือนีมือซอเลอะวันที่29ตุลาคมนี่ที่กระโทรใส่กระจาคือชิ้นนี้และบุขีในหนอ
ปาแก้คนน่ะมีเวดาเลือกคณะรัฐมนตรีดอเวดาเห็นเมื่อเลือกปาซึดแลเกตากิตาเกบาคาคือเลือกปากุกันยอนเลือแต่แก้ดิปาจดแต่โพบาเฮโอเลือทีละก่อเฮโอเลือกก่อจดแต่พาซิลีแต่จากคอนเลือที่ก่อตามมาหลบพิกะอักเวลเวดาเลือกมาตรา17แห่งพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพศ2522ดิสอบการเลือกเฮโอเลือกก่อจดแต่ซิลีขอขอในบลาเนเนเมบาซาเลือกเชลิเชจ่าและขี้เนอแควเลืออบากิบาเกเลือนกแก่ทอบกว่าจดแต่โพเนเนแลเซแต่จากคอเลือที่ก่ออาตามาหลบพิกะอาหินแควปากอเลือมาตรา7ทวิแห่งพระราชบัญญัติสัญชาติพศ2508ดินาโคเนนตากาเลือเฮโอเลือกก็จดแต่วีลีจ่าโตดิบาแต่แก็บก็จดแต่โพดิบาบาชาแฮอุแพลโพเนโพเสดผ่านเนเกิดเคแกเลอปากไว้ดาสัญชาติไทยคอมยูเลอร์แก็บก็จดแต่โพเสแลอจาสิกว่าตลอดติลอแชเลอเวบอกเกาะแต่ต่อขอแล้วก้อยดาสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองมิเตเมบาเลอนตากาโอเลอเวกาเคลื่อนตาและเชิดทอนลีนจ่าแพ้เลอตลอดตัดและอำเภอเลื่อนก็จากอุดรเนตาเชื่อก็ตอนเลือปัดดูวับกาตาพิษต่ำมาในเวลาราชการอัตเตเวดาดีเนเนาะดอปูแวปากญอโพนเมบาซะสู้ออมมือออเลวิทยุกันลือหลอก็จะเตเวกีแม่ตอนยาอีบอบบาเนบาคาคือเล่นตาพิตามาตาพิออมมาออจะแต่กว่าก็ได้แล้วสนใจโฆษณาเนื้ออดจัดสิกว่าสวทเชียงใหม่เบอร์โทรศัพท์053-276-068เมตเมบะ092-246-8579เซทอโบลอแพอีวิทยุกลือหลอก็จะแตะเวกีแม่ตะกะโทนลุยกะจานยี่ชื่อคือกิโลเฮิรตซ์ตาเชอกระต่อเปอปากระหลือปากระยอกหลอกตืออีสู้อเมญาเปก็เห็นเหล่านั้นและตาสูมือซ้ำมือตากระเจาะตาแลกแก็บดูแก็บโผลและติเลื่อนนกออัตโคเนและกนาหลอเจอบาค่าคือตาสูมือซ้ำมือสก้อเนาะแผ่นลากระปอในคืนพระจันทร์ส่องแสงฉันนั่งเมื่อมองคอยจองแทนหน้าเดราฉันคอยบ้าชาเดทีบ้านนาเสนอทอแยเมื่อฉันเคียงคู่กับเธอแม่แค่อีฉันต้องอยู่เดียวเปลี่ยวใจมองหาคู่เคียงป่าชาแต่ที่บ้านนาโอ้ยอกดวงใจแค่อีหนูแพลแลโปรดจงเห็นใจเธอนาอย่าพ่อขี้ลาเกิดปอในคืนพระจันทร์ส่องแสงฉันนั่งเมื่อมองคอยจองแทนหน้าเดราฉ
ฉันคอยบ้าชาที่ที่บ้านนาเสนอทอแยเมื่อฉันเคียงคู่กับเธอเมแค่อีฉันต้องอยู่เดียวเปลี่ยวดายมองหาคู่เคียงบ้าชาจะที่บ้านนาโอยอกดวงใจแค่อีนโอเพลโปรดจงเห็นใจเธอหนาอย่าพ่อขีลาโปรดจงเห็นใจเธอหนาจากคนคิดถึงเธอเนาะเดอมือชอเปอร์ดับปือแวมือพาติพือพีปลาโดกนาตาโพเปปลากะลือปลากะยอก็กันเนาะเลิกกันนาวิทยุกะลือหลอก็จะเตะเวกีแม่สวทเชียงใหม่เตตอนใหญ่เนาะอย่าจอสปิเสมอเฉลิมสิริวงชัยให้เกตก็ปือโพแวโพดิลล้อละก็มือเชก็ห้าเนาะมือก็คอปาเดควินารีแลติเลออันนารีเตชีมือฮาลอปาเดคุนารีติเลญนารีก็มึนนี่ล่ะเนาะเดปือโพแวโพกันนาวิทยุเซดบลิแลกโลเนาะดิซอเลอร์ AM ตะกะทนลุยกะจานยุ้ยชีคือกิโลเฮิรตซ์เนาะดิซอเลอร์มือพัตติพืบๆว่าละคิเลเปลย้อนนึงแล้วกันนาไปดาแลมละชีแลละคืนแลละชีคนหน้าปูบากะและชอวิทยุเดกันนาไปดาเซทอมโบล่ะเนาะเดมันมีเล็บว่าดูทอซอลคิดเนาะดิซอเลอร์พอดีพอซาดูทอซอกันนาเซดบลิแลกโลเนาะกันนาดิซอเลอร์Facebook ปูเซเจและแกเราซาโกมอสกอดยาเนาะจะมี Facebook เนี่ยจะมีแล้วจะมีนอกก่อนนี่หรอเสมอเฉลิมสิริวงชัยเนาะไม่ได้มีบาทแล้วคือก็น่าเลิศเพจ1476กิโลเฮิรตซ์เนี่ยเซเจเนาะเดโอดิเดคาดิเลิฟเว็บไซต์ดิซอลสวทเชียงใหม่เนาะนั่นแหละคือกว่าเลย Google ปูเนี่ยโอ้ล่ะเนาะเมื่อกว่าเลยคอมพิวเตอร์ป่วนแต่ละนึงก็ในทีเราเมื่อกี้พวกก็เปิดทอไว้ดาซิโซโดเนาะเมื่อกว่าแล้วโทรศัพท์มือถือละซอแค่นี้เนาะดิซอลเปเกตโดซาดิเจนี่ดื้อกว่าเซดได้จากเขาเลยคอมพิวเตอร์ดอเจได้จากเขาเลยโน้ตบุ๊กดอเจเนาะอีกได้แต่คือดับปูแวเลอร์บาสุบาซาเกิดกันน่ะเปิดกันลือเนาะเดี๋ยวแล้วกันน่ะเราเจอตาสุมือซ้ำมือตาสวิซัชเชอร์เราเจอเนาะสิโลบกันแลตาก็จวนตากุบากุเซตาละเก็บลึกเก็บโผเล่นนึกก่อนเนาะกันน่ะดอตาสวิเราเจอบาก็นาเนโมก็นาดีหลออ๋อจะโมก็ละพนนอเดก็โมก็ละนอเดดอเนโอลียโอลาดาสวลอตาเดเมดอดีนีบาตาปดอเนอาเตโอนอลาดอเมเตโอบาเ
นาะดอปูแวปะกันยอโพแต่นี่ยามาดอเล็กคำตะกูบากูเซแต่บลอนยาอีมาดอเล็กขาดบาก็คือเลือดทีดอเนาะทีเนี่ยอาแกตัดแล้วหลุดโดดหลอดทีออเนี่ยดอปูแวทีออเล่นออแต่นี่เนี่ยก็สีสระเนี่ยเตจุเน็ตเลดาบาก็คือเลอปะออทีเนี่ยแต่นี่เนี่ยแต่จานดอคือก็โคโตเนี่ยก็โคโตสุดบาเห็นเมื่อไรจานดอคือเบลแล้วติเลือกข้อเบบ่ะเนาะเมื่อไรติเลือกเบลใช้เดเรมีเวลาเลือดีนอทีอาเนอบาคัดบลูลัดหล่อบาคัดเลือปัจฉิดเดปูเจปาเลือปออทีอาบาเนเดปออทีเนี่ยเนาะที่บานเนี่ยต่อฉีซีญอเนาะฉีชาดาลอดิซอเลอร์บนึกฉีดปอวามุนเนาะบ่าเนาะที่บานเนี่ยต่อฉีซีญอเดชกเกญอกว่าเล็กกว่าเกเนไม่มีเลือปาออทีเนี่ยต้องมีตากก็บ่าดับปูเวเนาะออวีเดแต่ไม่โมชีซาดาบัลเลชีชาเมวดาเลนกรนเฉียนดานี่ตะเปจินกรในเลบัดที่บัดโดนเลนฉีดเดเนาะบัดที่บัดโตเลฉีดเดได้บัดเนี่ยตัวปะก้อยดาเลกระเพาะปัสสาวะอักเสบเสจิเนาะดิซอเลปัฉีดเดอปุลลอโอทอนกราตเลตบัดเนี่ยไม่มีละพอกความบุญเนาะก็ฉีร้านนักเก็ตชอเดตาชุตาชาและบาคะคือเลปะก้อยดาต่อมลุ่มหมากตาจันนี่เนาะบาคะคือเลอะคอนโยบาคะคือเลปะพอกคว้าฉีดเดปูเนเซเนาะกว่าเลออทีจกาดิเนเจเนาะก็สีสระเนเตจูเน็ตเลดออทีราดเจอะเกเนาะอะก็เซคือมาก็ใช้ก็ชอเลปสโอปูอันตาเนาะชมหมดดอกการมือกาพัตติพื้นพิษนี่เนแน่นออกทีเว็บเบลเนาะบากกาชมวยดามาดาแต่หน้าบัดนี่ออนอแขมาดากว่าคบเปค่าเนี่ยบลาเนออกิเลสอันนั้นก็ไม่มีเลทีเนออดิราดิเกเนาะดีราดีเกแต่ไม่โมชีซะเดและชีชาคือบาชาก็บาเมลทีแล้วก็ชอจ่อทีแล้วก็ชอแต่เมลออทีได้ละโอเดก็พี่ฮอโคบาบาเซียนตาเนตะเกจิบาอันนี้คันนี่กิบาที่บาโตเกเลปัจฉิเดปูดิซอเลบากากาบากออย่าเล่ไม่เมลอาเกทอเกเล่เหลือเล่แม่นตาโอโลปัจฉิเดปูอันตาจันนี่เนี่ยจดแต่กว่าก็ได้เลนิ้วไม่มีเลยปากกันย้อนได้ปากก็ดีเล่นะครับนี่จะโตหรือบาดเจ็บแกแต่สุขสุขกันเลยนอวีเล่อุปภาพคนละซาเล่อุเลยนี่ฉีดเดือปุวิบากัดฉีดชันเลยครับเปิดล้อดอลโลนี่โอเจาะเปิดล้อแกดิซอนเลื่อนหรือเลื่อนแม่เนี่ยไม่เปิดล้อขี้เดือดบากัดฉีดชันแล้วแต่เปิดล้อวะแต่เจ้บุพี่ฉีดโลเนี่ยเจ้บุพี่ในบัลเล่โอคือสิสระบัลเล่ยุดยาลาซาเนี่ยพันนั่นเนี่ยเนาะดีนาโคนี่เด้อบาคาคือเลอปะออทีแกตาแล้วลดโดคอดอเลอออทีแล้วก็ชอเนาะอีกค่ะเดเฮเตคือปือพอแวพอเนาะชั่วโมงแล้วก็เก็บด้วยแก็บโคโดชิๆจากนี้ล่ะตากูบากูเซเลอร์และคือนี่เด้อให้เกตเตคือปือพอแวพอตาชัวเคลมเกเดมาตาเลกาคือเดมือจิเนาะมาซะเล่นในจะแค่เลยแค่ช่วยไว้ดาดีในแลกหนักดอตาสุมือซ้ำมือแลสู้อเมญาปานอพลายดาตะบูบาโยนโมนปาเนกนะกูแต่ขอสุนาเกวจอวิสาจูจอแต่ในชูสาโอนาพายิลีจอปางนาเนเกปราสาเกโอบูดนาดินาสุบาสตาเซโอโอดีจีจอจอกว่านาดีเกHello, me, basala ordena. Early, say, Chomon, Kojoya. Quaco, Quacker, the Pranotera. Hello, Muna, Ticha, Leta de la. Chiji, Chilena, Leta de ya. Salo, Poke, Paji, Pato. บาสาเนแกนจออาตาปดอกว่าทอโคดอที่ชาและเดตุโกชีจีเจเลนเกเลตาเดจอ
นาแต่ปลาเยดาตะบุบาโยนะโมนะปาเนกนะกูแต่ขอสุนาเกอจอวิสาจูจอแต่นิจูสาโอนะปาจิลีก็ปานาเนเกปราสเกโอบูดนาตินาสุบาสตาสเตโอโอดิจอจอกว่านาดิเกเฮเลโอมีบาสตาเลโอดนาเตลิเสโชโมนก็จยากว่าโคกว่าเกิดเกิดที่ปราโนตกาเฮเลมุนาติชาเลตาเดลาจีจีเจเลนเกเลตาเดยาซาโอนิพอเกวพายีพาทอบาสานเกนจออัตตาปดอกว่าทอโคดอที่ชาและเดตุโกจีจีเจเลนเกเลตาเดจอน่าโดนหรือโพธาโพหรือโพธาโพนี้อูดอคอปิยองตามหมู่เต้ชาดินี้อูหรือโพธาโพคนเนี่ยเด้อพาเวลาดินี้แต่หรือโพธาโพนี้อูดอคอปิยองก็ที่เด้ไม่หือเราชกมวยมั้งคานี้อูดอคอปิยองทาเวนี้เดี๋ยวเวลาไปขี้อมเมวีเอทอเคโคเคเคตะกูทอเคลันลบเดมุทอมุเชบาตาเดตะปูเคเมลาเคအခုနေတယ်ဗမိတိစီညာမြတဲကြမတမ်းတာခေါ်ကြမြအခရမေဘယ်ကိခါနေကောပမေရမှုကစီလဘူးခလေဟောပါရမှုလဒတော့အိခါနေကြဝဲတာတော့ဖောပါခုဖလေစမှုဒီဖောစပါစပါဇေတော့ပကြတယ်ဝီအဝဲတာကတဲ့ပါပဲရောကြတဲ့လို့ချိုကဲခါနေမောတဲ့ဒုနာကိုဒီဖောပါခုထလီပွဲโดยคันนี้พระเจ้าเราพ่อก็มันตะเลพระเจ้าแล้วทากูพอปากูเราฟาดจาปาจุที่เสียวเปกะอะคนนี้เนี่ยไม่พอตาสุนี่เทวดาดีพอปากูเราฟาดจาปาจุที่เสียวเสกะอะคนนี้มันนอตูเสียบินี่เนาะได้อีคันนี้ตัวมุสาเทวดาดีหมูตาตัวเจอหมูพ่อบ่บาจินเนคนมีอันนี้ตัวมุสาได้อีกครั้งนี้แต่เวลาเล่นมือเกี่ยวกับคุยกันสิบีไปเที่ยวลุนๆใช่ไหมแต่เวลาทาบุหมอแล้วเขาบอกว่ามือวิลีอุดินหูถอดขี้คนมีอ๋อปฏิการเดียวมือเกี่ยวกับคุยกันแล้วพอเคยอ๋อหมอเสียก็เชื่ออุลภาพอทุกควายไม่จะจบพอเคยหมอเจ๊ก็จุกว่าจุกว่าเปลี่ยนตัวตาสามีบอกอันนี้พอเคยหมอเจ๊ครั้งนี้พอมือชีวิตอ่ะถ้ากูรออิเลมูไปต่อก็ปวดก็หรือก็เลยก็จะมือชูดอ่ะไอ้ข้าเดินชูดอ่ะใช่ละสับยาตัวหรือบ้าเราก็เคยไปละยามมันก็บ่อยเคยสิทุกวันมือขาดเหลือทีรอไอ้ข้าเนี่ยเคยจะสิน้ำวันรอตะกุเลยสาลพอยางเลยไอ้ข้าเนี่ยเคยดีพอเคยดีอันละแต่อุชินนอเลยเสด็จชินนอบิลิเถอะเชพอขี้บุคคลสาวคนเนกรมาบุเนกรมาบุลึกเลยพอขี้เชที่มุทอที่ชาเกสีมันบุจอลเนี่ยสิบีพอขี้สิบีเย่ตันยาคุกเล็กๆพอละดอทเลยเจดอพอขี้ขลาพอทอลปูบินาเดชอเกนี่ชอจีทอเกงั้นพอขี้เชกาทุกชีมุขขาดเลยที่กว่าเลยที่รอจาดีไอ้คันเนี่ยปะแค่ติดหลอมันเนี่ยก็พอดูว่าจูมันบุญนอนแล้วสุดตัวลือปะแค่อาทิตย์
พลุเดโคซวามูเทบเลก็กรีดีดูแลเดเกดอบะเคยไม่กละกว่าเราก็เล่าเลยที่เด็ดลุลพูวาดีบะเคยออสิตาจูลอเปลาโคเซซาลนโบฮาทิเคบะเคยคือเพกว่าทอคุดรชาวาตึกพาไม่จุซะนี่แนวคู่นี้เอาไว้ดาพาเกลิโพทาโพตาเลือดทานในวิธีสิยามเนี่ยเตยามตามตาดูตีเลือดคือเนี่ยเป็นสิยามแล้วใช่ไหมอ๋อพอเคยตานี่แล้วสิยามไปအခုနေတဲ့လက်ပလက်ကိုကျနေမှာနေမအခုနေတဲ့ခဲကနေနေပြီးမိတဲ့ပဲဒီရှင်ရပဲပါမင်းလက်ခိလက်ပနေဖတ်ခဲ့ပဲကြတော့အခုနေတဲ့ဒါလက်ပါရောသူစနူးဘူးဒါလက်ပလက်ကိုကျနေလောဘာခေဘခေစာခိုနေကရမဘနေကရမဘလကလအမနခေဘခေစာခိုကနေပါခေဆောခေเรามีชอบทิพย์เรียบร้อยบ่ซาเราจอบโจก็บ่คือเอาหมดทุจูเสลุดิเบื่อเด้อทศกรพอจินเนี่ยสิหมู่ปอทุบ่ได้สิทุบ่อีจอสิลาเคเอาไว้ดาพ่อมือก็เคยนี่กูแต่เวลานี้ซาเรานึกเปื่อยชีเลตาพ่อลาหน่อยขี้เด้อละเคยนึกเคยนึกกูนี่เทอเด้อเคยก็ดอเถอดอกไอ้นี่ทาบ่เคยพ่อเหมือนเถอถ้าพอมือว่ามาแค่ทศดีบลาเล็กๆแต่เรื่องลิโพธาโพชิพันนี้อุดรคอมยอนอทาดิพลิอุดรคอมยอล้อติละเชนี่ล้อดอถ้าไปริพลินี้เทเวดาดีโนตาทลาก็ที่นิสิลีเดดูริชีน่ะคอมยอนเนี่ยที่สิญญาบะอาเตเตคนนี้คอมยอดีเดพุทธิโพสานไม่โอเลยทุชาก็ที่น้ำมันโลดานี่ความยาเสลีเดดูเดชีทอลานี่ความยามีทุชานี่เนาะลิกเวก็ชลอกเวดอนปูจอชัวกูปรอเดเจเคลอดูนอนเดเกดพวกพาจาเดมันโลดาเดเทเดตอเดโปรดิเลวนี่เดมาเกจะเสียลิบาลวะแล้วพ่อมือเขาเดเฮลอสุสามันโลดาพลูทอคนนี้ความยามีพ่อมือนี่พลูทอแล้วพวกควานี่พวกควาแล้วแต่มันโลเนี่ยเดโปรเลวะคนนี้เตตาโดดินี่ya be khani te da ni thi me tho ge lu mi ke khi ga lu nya bi e do kho nya me ta u ta so ta ko ta ke me u na di le di lo na ge ni tu we da pu ko u le li cho chi pu de cho chu ra ke ni ne ba te le thu pha lo ne thu pha lo no de cho si na ka ke le se ke na de cho ka ke tin neဒီဆိုတဲ့ကျကုထားခနေနေကျကချုံမစာကျကုထားပါခလို့သူဖာလို့တော့ဖာလို့พัตตินาเนตกะขอประกอบพัตติหมอเองอ่ะเนี่ยอ๋อพัตติหมอเองตันก็หรือว่าโอ้วิทยุปูแย่อันนี้เนี่ยประเทศนี่ประชุมซาบก็ลืออันดาพี่เนี่ยยามบอดีจะสกอร์เนี่ยบุไปเนี่ยผู้สาวโลจะรอขี้เนี่ยเพราะสาขอดิอ๋อผู้สาวโลจะรอขี้แล้วแกจะพี่เนี่ยชื่อถ่ายจะนี่ก็ว่าซื้อเชียအဘယ်နဲ့ကိုရာတချီရလဲလားသဟောလာဥထားသေးရတဲ့อ๋อไอ้เนี่ยอะโอเดียนแต่ปะกันนี่พัตติกันนี่นึกสกอกันนี่โอ้ภาษาควาดินะอ๋อภาษาควาดินึอะได้ทบกันดิว่าลุยเฉียบเลยอะได้ทบกันดิเอาเลยปะเล่นแต่นี่โอ้แล้วละเขาสิอ๋อแล้วละเขาสิโอ้แล้วเปล่าโกรแล้วจดตัวผู้เจจดตัวผู้ตมุขอปลวดกะขอแนโนที่สิขอได้สระตือโพนะมั้งไม่อ่ะอ๋อเดติเนทีบันนาเนาะแค่นอกขอบะเมทีบันนาตัวนี่ละบาขวาแต่ที่อาทิตย์ร้อนตือโพผู้ทบกันนี่ล่ะจะแลเหมาะนี่แลนี่ตาบดตาพงกันจะตาพงกันมีก็อย่างนี้แกนึกไปที่ไปตื่นแล้วมันละขอนี่ที่อาทิตย์ขอวะเมียวที่ขอมาอย่าตาดิแลจะแล้วนี่ที่งะวะเต้นนี่ทีตาบะห้ามึนนักขอห้ามนักขออันนี้เดี๋ยวไปสักคือตาโอ้ยแล้วสุดท้าย这个老怪有个这个呢普罗夸他的改了了葡萄大地大都去这个他呢这个他喽这个那了ไปสิอยู่สระบินาสระโปโลโจดปะทาdeปะอุญก็มีผู้ไปโพลแม่เลยตอแลเดอุญทาdeแม่ฮูตัวแม่ฮูซอดิซอde le la pu le จะว่าตาเวกิเมียเนี่ยอุญทาจะกันนาก็ได้ที่มาทีนี่
เดี๋ยวอุณทานมีเปลซาเบมีสอดทาเฮทว่าทาดอทว่าทามันจะเล่นแต่ก็ทาดูเนี่ยเวลาโอลากาดอชีนี่โอลีเวลาจะโชว์จะก็ลอชอดเจอ๋อลอชอดเจลอชอดเจจะก็เลยสโลทาที่สอตัลลูนะอากูลบญาโลตะกรอที่นั่นอากูลบญาโลทิโตนอนอากูลญาโลนอนเลโจตะลูตะเดียเดี๋ยวจะจานี่เนี่ยจะก็เลยเนี่ยมันอยากจะก็ลบกับองค์นั้นดอจะก็มาทานกอลทานกอเนี่ยมันจะแล้วจะก็ลบกับผู้เนี่ยก็บ่าขาแล้วเสียทักเกจะสกอลเลยเนี่ยไปเลยมาลือเลยมาทาเลยบ่าสกอดาบ่ากาลบขาสานี่ทีเดนอเสือทีเดนอเนาะแล้วก็เนี่ยผมไม่อเมนาหูปุ๊อุทาตาลาเนี่ยก็เตะเลยอันนี้ใช่ไหมกาสีใจแบบนี้อ๋อโอ้ดีด้วยนะนี่จะนี่ล่ะพัตติมอเนี่ยชั่วโมงก็ซีเสียบเราเรียตันน่ะจะให้เปิดทีวิทยุล่าหมออ่ะเว้ไม่กันไหนด่าอ๋อแต่พัตติมอว่าเพชรเต็ดเดดิเนี่ยรออัตสีดีชุดอ่ะสักคนลุทีอ่ะสักคนก็คู่กับเพลีแต่คันนี้นึกก็โดชัวเสียจะโดวันที่สองโดทานเราเจอเขาก็เดินมานึกก็กันตาเสียเมนสักก็ที่ขวาจะที่ขวาที่ขวาสิมีอันนี้เดี๋ยวพวกกันเล็กกันหนาสักก็ดอกที่โปเวกิเมดวสุติชมิโอเบดวสุติชมิโอเบกิเมดวสุติขอทิตุสิปะหาบุกาเมปิตุสิปะบุกาเมปิเดสุติเฮเดเวกิเมกุชอกวาเปตุตาเปกุชอกวาเปตุตาเปลาพูลาปาบุตรก็จะดูว่าคูลปลึกจะดูว่าคูลปลึกก็จะดูวาโมคุพลโอสุธามิเลจิเลโลโอสุธามิเลจิเลโลมุเวอาโตปุตปะฮะโอโมตะโกเลอะกะโอโมตะเดมุเดความกิเมลาผู้แม่หูโซอาเลอะก็ดีก็ดออาเลอะก็ปู
gì chớ tha hà lê ba tê blo khre ô ple mà ni thọ so ai lê yu po sa đó hầm cơ non cơ phò cơ pha lo e lo quý quý đồ má khơ phơ kỳ so đơ chi ba gì chớ tha hạc lo mò khô lơ khó tu và khó lơ plơ lơ khó tu và khó lơ plơ lơ khó tu hu sơ khai phúc lô hu đô sa cha bga khuê a phu đô hu sa cha bga khuê a phu mẹ sơ po cô mô sư có xa lệ nơ mà nhỏ to thô cô la đô cơ cho sáp ca si la bư so clo nơ cu ba quý cơ cho phu mẹ vô clu cô la lô thô mi pre khi phô ghê ni đô thọ mê tư ni tơ chi lê ta quê phu cho a li mê quê khê la ni do la ni tơ chi tơ ne a do te ve sa lo pho lo kho mư o pu hu ho cha đô ma đô thọ tờ ma lệ ma ca ni khư chi tờ nê a va mư o pu ho cha đô lo đô thọ tờ ma lô ma đô ni khư chi tơ nê a đô nó va va a pu lê tô chê ta gò
ผู้จุลีผู้ดีตาโอผู้จุลีผู้ดีเนื้อเลยกว่าเลลามุกลอามุตกลอผู้ตกลอตัวรู้เดลลิโคหอบวางูเลเปลเมกบิทิกิทาเชบคากวิทิกิทาเชบคากวิทิกิทาเดโนกวาปูเมขีพาติเนดูเมขีพาติเนดูพาเวพาบาพามือพาปราดูดพาสกพาปราดูดพาสกหมอคุคลีคูอาลามิพังเอคทีทบิพังเอคทีทบิเนกาคิโกมอกกะเลญาเนจุโมโสหะเคอิเนจุเทปริยาเนื้อเลกว่าเดทานุกว่าโลตาสุเมอุกโลทีเปิดทบกาลือญาภูเมอุกโลทิกโคคิมือเหทอเลทีภูคิมือเหทอเลทีภูคิเมลิเมปาเมญาสาบมัวอุเมเปกคาบมัวอุเมเปกคาโจ
quê bự cơ lá phố gỗ khu quê bự cơ lá lệ qua đường cho từ nó lệ qua đồ ô số si po lệ qua đồ ô số si po cho tu tu pu te bo cơ chờ đồ đôi tha nu cơ chờ đồ đôi tha nu nó a cha đê nô cơ cho đôi cha đôi bùi sư dư cho đôi cha đôi bùi sư dư cho mẹ nhà tu pu tơ to ô nè qua plo do plo tho sa pra de khu tơ ga kho sa pra cha happy me te khi cho mo na se do di ro re phu kha pu lo mi sa pa ta mu ba pe klo cho mo na se du se nyu le nya ne lo ke khu le do ne le qua le mu che cro o te to mo ku te to bo kyo ni chu pu re ro me u la de me u lo le nya de le ha ba de blo pu zo mu pu ge do bo me li me le khlu lo che mu du su me to su kre mu du su me to su kre pu la ti chi doa kre kro se ple lo
เชมือดูปูเสเพลลอเชมือดูปูมอเลเมียโดโพจิโจดอกาดอกคูเมลาดูดอกาดอกคูเมลาดูชาลอเทโมกุโคดอกสิเดดอกาลิโกกสิเดดอกาลิโกเนมิเลเนโมเดพอเจเมโกสาโทเกยเจเมโกสาโทเกยเนมิเลเนโมเดนะเจเมโกสิเตเมชกาที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต่อไปเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้ผลการนับคะแนนเลือกตั้งสสของหน่วยเลือกตั้งที่10เขตคันนายาวพรรคประชาชนได้รับคะแนนเป็นอันดับหนึ่งขณะที่หน่วยเลือกตั้งอื่นๆยังอยู่ระหว่างการนับคะแนนกองทัพบกชี้แจงกรณีพลทหารเสียชีวิตระหว่างถูกคุมขังเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลวและจากการชันสูตรไม่มีร่องรอยการทำร้ายร่างกายผู้นำสหรัฐประกาศจะส่งเรือพยาบาลขนาดใหญ่ไปยังกรีนแลนด์เพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนในดินแดนแห่งนี้ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวผลการนับคะแนนเลือกตั้งสสและการออกเสียงลงประชามติใหม่ของหน่วยเลือกตั้งที่10เขตคันนายาวพรรคประชาชนได้รับคะแนนเป็นอันดับหนึ่งทั้งแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อที่บริเวณเขตเลือกตั้งที่15หน่วยเลือกตั้งที่10แขวงคันนายาวเขตคันนายาวกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นหน่วยที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ให้ดำเนินการนับคะแนนการเลือกตั้งและออกเสียงลงประชามติใหม่บรรยากาศตลอดช่วงการนับคะแนนเป็นไปอย่างคึกคักมีประชาชนสังเกตการอย่างต่อเนื่องโดยผลการนับคะแนนปรากฏว่าการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตนายวิทยวัฒน์ติชวณิชจากพรรคประชาชนได้รับคะแนนสูงสุด224คะแนนอันดับ2นายภูมิพลวิพัฒน์ภูมิประเทศพรรคเพื่อไทย103คะแนนและอันดับ3นายถนอมอ่อนเกตพลพรรคภูมิใจไทย81คะแนนมีบัตรดี486ใบบัตรเสีย8ใบและบัตรไม่ประสงค์ลงคะแนน29ใบรวม523ใบส่วนการเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนได้233คะแนนพรรคภูมิใจไทย95คะแนนพรรคเพื่อไทย60คะแนนพรรคประชาธิปัตย์40คะแนนและพรรครวมไทยสร้างชาติ17คะแนนมีบัตรดี496ใบบัตรเสีย9ใบ
และบัตรไม่ประสงค์ลงคะแนน18ใบรวม523ใบขณะที่ผลการออกเสียงลงประชามติพบว่าเห็นชอบ336ใบไม่เห็นชอบ167ใบและไม่ประสงค์ลงคะแนน21ใบสำหรับการนับคะแนนใหม่ครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยผู้แทนผู้สมัครสสและผู้สังเกตการร่วมตรวจสอบทุกขั้นตอนตามระเบียบที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดไว้นิตยาคุณสิมรายงานส่วนหน่วยเลือกตั้งอื่นๆที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กำหนดให้ลงคะแนนเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติใหม่ในวันนี้ประกอบด้วยหน่วยเลือกตั้งที่9เขตเลือกตั้งที่15แขวงคณะยาวเขตคณะยาวกรุงเทพมหานครเขตเลือกตั้งที่6หน่วยเลือกตั้งที่4บริเวณศาลาอเนกประสงค์หมู่4ตำบลโพนสูงอำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อใหม่และการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่ในเขตเลือกตั้งที่1หน่วยเลือกตั้งที่3ตำบลชัยสถานอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านขณะนี้อยู่ระหว่างการนับคะแนนกกต.กำแพงเพชรประกาศวันนับคะแนนเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อใหม่2หน่วยเลือกตั้งในวันที่26กุมภาพันธ์นี้เวลา 15 นาฬิกาหลังพบปัญหาบัตรเขย่งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกำแพงเพชรเผยแพร่ประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีคำสั่งให้มีการนับคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจังหวัดกำแพงเพชรใหม่ได้แก่หน่วยเลือกตั้งที่8ตำบลนิคมทุ่งโพทะเลและหน่วยเลือกตั้งที่14ตำบลเทพนครอำเภอเมืองกำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชรเนื่องจากมีปัญหาเรื่องของบัตรเขย่งจำนวน2ใบซึ่งกปน.ได้ทำการกรอกคะแนนในแบบสส 5/18 บช.ผิดพลาดจึงเป็นผลทำให้ต้องนับคะแนนใหม่โดยกำหนดวันนับคะแนนในวันที่26กุมภาพันธ์นี้เวลา 15 นาฬิกาที่สำนักงานกกต.กำแพงเพชรและวันที่25กุมภาพันธ์เวลา 15 นาฬิกาจะเชิญสื่อมวลชนและผู้ที่เกี่ยวข้องรวมถึงตัวแทนจากพรรคการเมืองร่วมสังเกตการณ์เพื่อให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมขณะที่นายคงยศบุญรักผู้อำนวยการกกต.กำแพงเพชรระบุว่าการนับคะแนนครั้งนี้ได้ทำตามกระบวนการกฎหมายอย่างถูกต้องและเปิดโอกาสให้ประชาชนผู้สมัครตัวแทนพรรคการเมืองเข้ามาร่วมสังเกตการณ์ในการทำงานของเจ้าหน้าที่กปน.หากพบข้อพิรุธใดก็สามารถแย้งคณะกปน.ที่ดำเนินการนับคะแนนได้กองทัพบกชี้แจงกรณีพลทหารสังกัดกรมปืนใหญ่ที่2รักษาพระองค์เสียชีวิตระหว่างถูกคุมขังเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลวและจากการชันสูตรไม่มีร่องรอยการทำร้ายร่างกาย พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกชี้แจงกรณีพลทหารเพชรรัตน์กำลังยิ่งสังกัดกรมปืนใหญ่ที่2รักษาพระองค์ค่ายพรหมโยธีจังหวัดปราจีนบุรีมีอาการหมดสติระหว่างถูกจำขังในเรือนจำมณฑลทหารบกที่12โดยมีกลุ่มเพื่อนพลทหารที่ถูกจำขังด้วยกันจำนวนหลายนายเป็นผู้พบเหตุทางหน่วยจึงรีบส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลค่ายจักรพงษ์ทันทีและเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมาจากผลการตรวจชันสูตรพลิกศพพบว่าไม่มีร่องรอยการทำร้ายร่างกายไม่มีสมองช้ำหรือเลือดออกในสมองโดยแพทย์ระบุว่าเป็นการเสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลวรวมทั้งหน่วยได้ตรวจสอบโดยละเอียดแล้วสามารถยืนยันได้ว่าไม่มีการทะเลาะวิวาทหรือมีเพื่อนพลทหารที่ถูกจำขังรวมอยู่ด้วยกันตลอด10วันได้ทำร้ายร่างกายแต่อย่างใดซึ่งทางหน่วยได้ประสานชี้แจงทางครอบครัวและญาติให้ได้รับทราบตามข้อเท็จจริงญาติไม่ติดใจและเข้าใจต่อเหตุที่เกิดขึ้นทางหน่วยจึงดูแลอำนวยความสะดวกในการจัดพิธีศพพร้อมติดตามเรื่องสิทธิสวัสดิการต่างๆตามแบบธรรมเนียมอย่างเหมาะสมส่วนกรณีมีการตั้งข้อสังเกตและคาดเดาถึงสาเหตุการเสียชีวิตในแง่มุมต่างๆโดยเฉพาะประเด็นการพบช้อนในเท่ากระดูกยืนยันว่าไม่อยู่ในผลการชันสูตรตามกระบวนการทางกฎหมายและเป็นเรื่องปกติที่ทหารเกณฑ์จะพกช้อนส่วนตัวไว้รับประทานอาหารโดยใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อผ้าซึ่งสาเหตุที่ไม่ได้มีการชี้แจงเรื่องนี้เนื่องจากมีรายละเอียดน้อยเกินไปหากญาติหรือครอบครัวหรือบุคคลใดมีความกังวลสงสัยทางหน่วยต้นสังกัดยินดีให้ข้อมูลหรือทำความเข้าใจเพิ่มเติมพร้อมยืนยันว่าการสูญเสียกำลังพลคนหนึ่งคนใดก็ตามนับเป็นการสูญเสียของกองทัพบกด้วยเช่นกันจึงต้องดำเนินการทุกอย่างด้วยความเป็นธรรมโปร่งใสอย่างตรงไปตรงมาปริญญวิทย์เปี่ยมสมบูรณ์รายงาน
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการตำรวจจราจรทั่วประเทศกวดขันและเสริมสร้างวินัยจราจรอย่างจริงจังโดยเฉพาะการเมาแล้วขับพลตำรวจเอกสำราญนวลมารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าตามนโยบายการบริหารราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติประจำปี 2569 ของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำหนดให้กวดขันและเสริมสร้างวินัยจราจรอย่างจริงจังสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กำชับตำรวจจราจรทั่วประเทศบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะความผิดฐานเมาแล้วขับซึ่งจะไม่มีมาตรการตักเตือนก่อนปรับหากพบการกระทำผิดจะดำเนินคดีทันทีเนื่องจากการขับรถในขณะมึนเมาเป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจึงจำเป็นต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดเท่าเทียมและโปร่งใสสำหรับโทษตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช 2522 และที่แก้ไขเพิ่มเติมกำหนดว่าผู้ขับขี่ที่มีปริมาณแอลกอฮอล์เกินกฎหมายกำหนดมีโทษปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 20,000 บาทหรือจำคุกไม่เกิน1 ปีหรือทั้งจำทั้งปรับและศาลสามารถสั่งพักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ได้หากก่อเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือถึงแก่ความตายโทษจะเพิ่มสูงขึ้นโดยอาจจำคุกสูงสุดถึง10 ปีและเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ในกรณีกระทำผิดซ้ำภายใน2 ปีจะมีโทษจำคุกไม่เกิน2 ปีปรับตั้งแต่ 50,000 ถึง 100,000 บาทพร้อมทั้งสั่งพักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ตามที่กฎหมายกำหนดทั้งนี้หากผู้ขับขี่ปฏิเสธการเป่าตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์กฎหมายสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นการขับรถในขณะมึนเมาและมีโทษเช่นเดียวกับเมาแล้วขับอีกทั้งอาจมีความผิดฐานขัดคำสั่งเจ้าพนักงานเพิ่มเติมสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเตือนผู้ส่งออกไทยเตรียมรับผลกระทบหลังประธานาธิบดีสหรัฐประกาศปรับขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าทั่วโลกจาก10%เป็น15%พร้อมเสนอรัฐบาลเร่งเจรจาการค้าเชิงรุกนายพจน์อารามวัฒนานนท์ประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเปิดเผยถึงสถานการณ์ล่าสุดที่นายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐประกาศปรับอัตราภาษีนำเข้าทั่วโลกเพิ่มขึ้นเป็น15%โดยต้องเฝ้าระวังความผันผวนของต้นทุนภาษีที่พุ่งสูงขึ้นเพราะจะกระทบต่อขีดความสามารถในการแข่งขันของสินค้าไทยในตลาดสหรัฐโดยเฉพาะกลุ่มที่มีกำไรน้อยนอกจากนี้มาตรการดังกล่าวมีกำหนดใช้เพียง150 วันทำให้ยากต่อการวางแผนธุรกิจระยะยาวและยังส่งผลกระทบต่อวิกฤตค่าเงินมีความเสี่ยงที่เงินดอลลาร์สหรัฐจะอ่อนค่าลงหากมีการคืนภาษีตามคำวินิจฉัยของศาลสูงสุดสหรัฐซึ่งจะส่งผลทางอ้อมให้เงินบาทแข็งค่าขึ้นซ้ำเติมผู้ประกอบการส่งออกไทยที่ต้องแบกรับทั้งต้นทุนภาษีและรายได้ที่ลดลงจากอัตราแลกเปลี่ยนและการปรับตัวของห่วงโซ่อุปทานมาตรการนี้จะเร่งให้เกิดการย้ายฐานการผลิตทั่วโลกไทยจึงต้องเร่งชิงความได้เปรียบในฐานะฐานการผลิตทางเลือกอย่างไรก็ตามแม้จะเป็นความท้าทายครั้งใหญ่แต่หอการค้าไทยมองว่านี่คือโอกาสที่ไทยจะยกระดับความเป็นศูนย์กลางการค้าในภูมิภาคหากภาครัฐและเอกชนร่วมมือกันแก้ปัญหานี้ได้ทันท่วงทีหอการค้าไทยยังเสนอให้ภาครัฐเร่งดำเนินการเชิงรุกโดยเฉพาะการทำงานร่วมกันระหว่างรัฐบาลและกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหน่วยงานหลักด้านการเจรจาการค้ารวมถึงสถานทูตไทยกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงการคลังเพื่อรักษาผลประโยชน์ของผู้ประกอบการไทยโดยเฉพาะกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงการต่างประเทศควรเร่งเดินหน้าการทูตเศรษฐกิจและเปิดการเจรจากับสหรัฐเป็นกรณีพิเศษเพื่อสร้างความชัดเจนและลดผลกระทบต่อผู้ประกอบการไทยพร้อมย้ำว่าภาคธุรกิจพร้อมสนับสนุนข้อมูลเชิงลึกเพื่อให้การเจรจามีประสิทธิภาพสูงสุดนพศรแก้วคำรายงานกรมวิชาการเกษตรเตรียมแผนตรวจทุเรียนส่งออกไปจีนปีนี้เพื่อยกระดับมาตรฐานการตรวจสอบสร้างความเชื่อมั่นด้านคุณภาพป้องกันถูกระงับการนำเข้าจากประเทศคู่ค้านางสาวปรียานุชทิพยวัฒน์รองอธิบดีกรมวิชาการเกษตรเปิดเผยว่ากรมวิชาการเกษตรจัดการประชุมชี้แจงแนวทางปฏิบัติงานในการตรวจทุเรียนส่งออกไปยังสาธารณรัฐประชาชนจีนฤดูการส่งออกปี 2569 แก่นายตรวจพืช
และผู้ที่เกี่ยวข้องจากหน่วยงานต่างๆเพื่อชี้แจงแนวทางขั้นตอนและหลักเกณฑ์การปฏิบัติงานในการตรวจทุเรียนส่งออกไปจีนให้เป็นทิศทางเดียวกันครอบคลุมทางด้านการตรวจศัตรูพืชการควบคุมสารตกค้างการรับรองสุขอนามัยพืชตลอดจนมาตรการการจัดการกรณีที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดเพื่อป้องกันปัญหาการถูกระงับการนำเข้าหรือการเพิ่มมาตรการเข้มงวดจากประเทศคู่ค้าโดยการส่งออกทุเรียนไทยไปจีนมีแนวโน้มขยายตัวอย่างต่อเนื่องในปีที่ผ่านมามีจำนวนการส่งออกกว่า 939,892 ตันคิดเป็นมูลค่ารวม 150,278 ล้านบาทสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในคุณภาพทุเรียนไทยอย่างไรก็ตามยังพบประเด็นท้าทายสำคัญเช่นปัญหาทุเรียนอ่อนการตกค้างของสารเคมีการตรวจพบศัตรูพืชซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นของตลาดทั้งนี้การรักษามาตรฐานคุณภาพและความปลอดภัยจึงเป็นหัวใจสำคัญของการขยายตลาดอย่างยั่งยืนจึงขอความร่วมมือทุกภาคส่วนปฏิบัติตามข้อกำหนดอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานตรวจสอบณด่านตรวจพืชและโรงคัดบรรจุเพื่อสร้างความเชื่อมั่นของผู้บริโภคและประเทศคู่ค้าต่างประเทศในระยะยาวต่อไปชาวนันมาลีรายงานกรมการจัดหางานเปิดรับสมัครชายไทยทำงานภาคเกษตรในอิสราเอลเงินเดือน 62,000 บาทสมัครผ่านทางเว็บไซต์กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศระหว่างวันที่ 24 ถึง 25 กุมภาพันธ์นี้นายสมชายมรกตศรีวรรณอธิบดีกรมการจัดหางานเปิดเผยว่ากรมการจัดหางานเปิดรับสมัครเพื่อคัดเลือกคนหางานไปทำงานภาคเกษตรในรัฐอิสราเอลภายใต้โครงการความร่วมมือไทยอิสราเอลเพื่อการจัดหางานครั้งที่ 20ตำแหน่งคนงานภาคเกษตรเพศชายเพื่อเปิดโอกาสให้แรงงานไทยในการเดินทางไปทำงานต่างประเทศสร้างรายได้ให้ตนเองและครอบครัวนำรายได้เข้าประเทศรวมทั้งเรียนรู้เทคโนโลยีและประสบการณ์ด้านการเกษตรกลับมาพัฒนาประเทศและประกอบอาชีพซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงแรงงานสำหรับคุณสมบัติผู้สมัครงานเพศชายสัญชาติไทยอายุ 23-39 ปีไม่มีประวัติอาชญากรรมไม่เคยทำงานในประเทศอิสราเอลไม่มีคู่สมรสบุตรหรือบิดาและมารดาพำนักอยู่ในประเทศอิสราเอลสำหรับสัญญาจ้างมีกำหนดระยะเวลา 2 ปีต่อได้ไม่เกิน 5 ปี 3 เดือนโดยคนหางานจะได้รับเงินเดือนขั้นต่ำก่อนหักภาษีเดือนละ 6,247 เชคเกลอิสราเอลหรือประมาณ 62,000 บาทขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนอธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวด้วยว่าการรับสมัครครั้งนี้ใช้วิธีรัฐจัดส่งผู้สมัครไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมหรือค่าใช้จ่ายในการสมัครเว้นแต่ได้รับคัดเลือกแล้วจะมีค่าใช้จ่ายสำหรับการเดินทางไปทำงานประมาณ 92,650 บาทผู้ที่สนใจสามารถสมัครผ่านเว็บไซต์ toea.doe.go.th เพื่อทำการลงทะเบียนในระบบอิเล็กทรอนิกส์กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศได้ตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2569 ศึกษารายละเอียดการสมัครได้ที่เว็บไซต์กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ doe.go.th/overseas หรือ Facebook กองบริหารแรงงานไปต่างประเทศรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่งพร้อมให้บริการระบบการแพทย์ทางไกลแล้วและเตรียมเพิ่มเครื่องฉายรังสีในโรงพยาบาล 12 แห่งในปีหน้าตามนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่นายแพทย์ศักดาอันพาดรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยความก้าวหน้าการดำเนินงาน 30 บาทรักษาทุกที่และฟอกไตฟรีได้ทุกแห่งว่ามีความคืบหน้าในการขับเคลื่อน 2 เรื่องหลักคือการแพทย์ทางไกลในชุมชนหรือเทเลเมดิซีนที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสตซึ่งมีทั้งหมด 1910 แห่งขณะนี้มีระบบพร้อมให้บริการแล้ว 100% จากนี้จะเร่งดำเนินการเรื่องการเข้าถึงเทคโนโลยีของกลุ่มผู้สูงอายุและความเสถียรของอินเทอร์เน็ตในพื้นที่ห่างไกลส่วนอีกหนึ่งเรื่องคือการฉายแสงมะเร็งให้ครอบคลุมทุกที่ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยมีเครื่องฉายรังสี138เครื่องแผนระยะสั้นปี 2570 ถึง 2573 จะเพิ่มเครื่องฉายรังสีอีก 21 เครื่องทำให้อัตราส่วนเครื่องต่อประชากรอยู่ที่ 1 ต่อ 400,000 คนช่วยให้ผู้ป่วยเข้าถึงเครื่องฉายรังสีได้มากขึ้นและรวดเร็วขึ้นส่วนในระยะยาว
จะเพิ่มอีก61เครื่องเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกคือ1เครื่องต่อ 250,000 คนในปีงบประมาณ 2570 มีหน่วยบริการที่พร้อมบริการรังสีรักษา12แห่งได้แก่โรงพยาบาลน่านโรงพยาบาลอุตรดิตถ์โรงพยาบาลกำแพงเพชรโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาโรงพยาบาลนครปฐมโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรโรงพยาบาลนครพนมโรงพยาบาลชัยภูมิโรงพยาบาลบุรีรัมย์โรงพยาบาลมุกดาหารและโรงพยาบาลตรังและกรณีมีระยะทางไกลกว่า120กิโลเมตรหรือต้องเดินทางมากกว่า2ชั่วโมงจะใช้การแบ่งปันทรัพยากรร่วมกันเพื่อลดระยะเวลารอคอยการฉายแสงให้เหลือภายใน6สัปดาห์โดยตั้งเป้าให้แต่ละเขตสุขภาพดำเนินการให้ได้60%จากภาพรวมทั้งประเทศสำหรับนโยบายฟอกไตฟรีได้ทุกแห่งภาพรวมพบว่ามีการจัดบริการฟอกไตเพียงพอทุกคนได้รับการฟอกไตอย่างไรก็ตามเพื่อลดการเดินทางของผู้ป่วยยังคงต้องเพิ่มการให้บริการฟอกไตในจังหวัดอุตรดิตถ์สระบุรีนครราชสีมาและชัยภูมิซึ่งทุกจังหวัดมีแผนที่จะเพิ่มการให้บริการมากขึ้นและไม่พบปัญหาถูกเรียกเก็บเงินเพิ่มเติมนอกจากนี้ยังกำหนดเป้าหมายพัฒนาระบบบริจาคอวัยวะและปลูกถ่ายไต5เรื่องคือเพิ่มจำนวนผู้แสดงความจำนงบริจาคอวัยวะเป้าหมาย10%ของประชากรไทยโดยเพิ่มการประชาสัมพันธ์และจุดแสดงความจำนงในโรงพยาบาลจุดทำบัตรประชาชนและจุดทำใบขับขี่ทุกแห่งเพิ่มจำนวนผู้บริจาคอวัยวะสมองตายเป็น 1,250 รายต่อปีเพิ่มจำนวนผู้ป่วยปลูกถ่ายไตเป็น 3,000 ไตต่อปีพิจารณาตำแหน่งพยาบาลประสานงานการบริจาคอวัยวะให้มีความก้าวหน้าระดับชำนาญการพิเศษมีค่าตอบแทนเพิ่มพิเศษตามการเจรจาสำเร็จและมีสถาบันเฉพาะทางการรับบริจาคและปลูกถ่ายอวัยวะโดยเชื่อมโยงกับสภากาชาดไทยสมาคมปลูกถ่ายอวัยวะและภาคีเครือข่ายต่างๆพร้อมจัดตั้งศูนย์รับบริจาคและปลูกถ่ายอวัยวะระดับเขตสุขภาพรวมถึงแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายการรับบริจาคและปลูกถ่ายอวัยวะเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมไฟป่าในจังหวัดกาญจนบุรีไม่ให้ลุกลามเข้าพื้นที่เขาช้างเผือกได้สำเร็จพร้อมเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันไฟป่าที่อาจเกิดขึ้นซ้ำนายสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกำชับหน่วยงานในสังกัดบูรณาการกำลังทั้งภาคพื้นและทางอากาศเร่งควบคุมสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่กลุ่มป่ารอบเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีโดยสำนักงานปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้สนับสนุนเฮลิคอปเตอร์ฮอ1110ปฏิบัติภารกิจบินแก้ปัญหาไฟป่าและหมอกควันพร้อมประชุมร่วมกับศูนย์บัญชาการไฟป่ากลุ่มป่ารอบเขื่อนศรีนครินทร์ติดตามสถานการณ์จุดความร้อนและพิจารณาความจำเป็นในการใช้อากาศยานสนับสนุนการดับไฟโดยเฉพาะในเขตอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิที่ตรวจพบกลุ่มไฟป่าขนาดใหญ่1กลุ่มบริเวณทางเหนือของบ้านอีตองแนวไฟมีทิศทางลุกลามขึ้นไปทางเขาช้างเผือกซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญและพื้นที่ดังกล่าวมีเชื้อเพลิงสะสมจำนวนมากเช่นหญ้าไม้กวาดและหญ้าคาเสี่ยงต่อการขยายวงกว้างทั้งนี้เจ้าหน้าที่ทั้งภาคพื้นดินและอากาศยานสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมดแล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยังเน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเตรียมพร้อมทั้งกำลังพลและอากาศยานเพื่อรับมือไฟป่าที่อาจเกิดขึ้นซ้ำช่วงสภาพอากาศแห้งแล้งนี้ปิยาพันธ์ยังเทียนรายงาน 25 กุมภาพันธ์ของทุกปีคือวันวิทยุกระจายเสียงไทยวันที่รำลึกถึงการกำเนิดกิจการวิทยุไทยโดยพระองค์เจ้าบุรชัดชัยยากรกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินตลอด96ปีที่ผ่านมาวิทยุเป็นสื่อสำคัญที่ถ่ายทอดข่าวสารความรู้และอยู่เคียงข้างคนไทยเสมอมา25 กุมภาพันธ์วันวิทยุกระจายเสียงไทยคุณค่าของเสียงที่อยู่คู่สังคมไทยแสนอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงไทยทั้งปวงหมองมนกลร่ำให้พระผู้เสด็จสู่ฟ้าสวรรคาลัยแนบดวงใจตามพระบาททุกชาติภพปวงประชาน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหาร
ข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ 19:22 นาทีรับฟังข่าวต่างประเทศครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐเปิดเผยผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย Truth Social เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่ระบุว่าเขาจะส่งเรือพยาบาลขนาดใหญ่ไปยังกรีนแลนด์ดินแดนกึ่งปกครองตนเองของเดนมาร์กเพื่อดูแลผู้ป่วยจำนวนมากบนเกาะแห่งนี้อย่างไรก็ตามผู้นำสหรัฐไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับแผนการดังกล่าวทั้งนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ยังคงยืนกรานที่จะครอบครองเกาะกรีนแลนด์โดยอ้างความสำคัญด้านความมั่นคงของสหรัฐและองค์กรสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตท่ามกลางภัยคุกคามจากจีนและรัสเซียขณะที่ล่าสุดกษัตริย์เฟเดริกที่ 10 แห่งเดนมาร์กเสด็จพระราชดำเนินเยือนกรีนแลนด์ระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพื่อแสดงการสนับสนุนและให้กำลังใจประชาชนชาวกรีนแลนด์สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่านักศึกษาอิหร่านจัดการชุมนุมประท้วงต่อต้านรัฐบาลขึ้นที่มหาวิทยาลัยหลายแห่งในอิหร่านเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันเปิดภาคการศึกษาใหม่โดยบางมหาวิทยาลัยมีรายงานการปะทะกันระหว่างนักศึกษากับกลุ่มผู้สนับสนุนรัฐบาลทั้งนี้การชุมนุมประท้วงดังกล่าวมีขึ้นตรงกับพิธีไว้อาลัยครบรอบ 40 วันให้แก่ผู้เสียชีวิตจากการปราบปรามของเจ้าหน้าที่ความมั่นคงระหว่างการชุมนุมประท้วงต่อต้านรัฐบาลอิหร่านครั้งใหญ่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายพันคนนับเป็นเหตุการณ์ความไม่สงบภายในอิหร่านที่เลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่การปฏิวัติอิหร่านเมื่อปี 2522 ต่อไปรับฟังพยากรณ์อากาศครับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งเนื่องจากความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนในขณะที่มีแนวพัดสอบของลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมในบริเวณดังกล่าวจึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนรวมถึงให้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงไว้ด้วยสำหรับภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งเนื่องจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังอันหนึ่งในช่วงวันที่ 23 ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2569 ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่ารวมถึงลูกเห็บตกบางแห่งเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศจีนตอนใต้แล้วคาดว่าจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ในวันพรุ่งนี้ส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและอ่าวไทยประกอบกับมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองหรือหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมากเนื่องจากมีการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์อ่อนถึงปานกลางพยากรณ์อากาศตั้งแต่เย็นวันนี้จนถึงเย็นวันพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายตากกำแพงเพชรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-37 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูชัยภูมิขอนแก่นและนครราชสีมาอุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35-38 องศาเซลเซียสภาคกลางอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1 เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ1 เมตร
ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-36 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1 เมตรตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1 เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1 เมตรกรุงเทพและปริมณฑลอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียสสภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันพรุ่งนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 8:41 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1 เมตร 45 เซนติเมตรและเวลา 22:33 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1 เมตร 14 เซนติเมตรน้ำลงเต็มที่เวลา 3:08 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง20 เซนติเมตรและเวลา 16:56 นาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง39 เซนติเมตรวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:19 นาทีกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:37 นาทีสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีขอเชิญบุคคลหน่วยงานและโครงการเสนอชื่อเพื่อประกาศเกียรติคุณเป็นค่าของแผ่นดินประจำปี 2568 เพื่อเชิดชูผู้ทำคุณประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติส่งผลงานได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2569 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 022834712นี่น้องทั้งเมาทั้งง่วงแบบเนี้ยพี่ว่าอย่าขับรถเลยนะโอ้ยนิดหน่อยครับพี่ใกล้ๆแค่เนี้ยผมขับได้สบายมากครับพี่ว่าอย่าดีกว่านะผมไว้ไปก่อนนะพี่แค่เสี้ยววินาทีที่ชีวิตของคุณและใครบางคนอาจเปลี่ยนไปเพราะความประมาทเมาง่วงไม่ขับนะคะชีวิตมีมากกว่าความร้อนใจความยุติธรรมเป็นพื้นฐานของความสงบสุขหากปรารถนาจะให้ประเทศมีความสงบสุขก็ต้องอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจบข่าวพรหมธิดาทิพยานนท์บรรณาธิการข่าวทิติมาอินกลัมและชโลธรจัญญาอ่านวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้กู้ความสุขคุณค่าของหนังสือมิได้จำกัดที่จะเกิดขึ้นเฉพาะกับผู้อ่านหนังสือได้ด้วยตาเท่านั้นสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยมูลนิธิคนตาบอดไทยและสถาบันคนตาบอดแห่งชาติเพื่อการวิจัยและพัฒนาจึงได้ร่วมมือกันจัดทำกลไกสำหรับคุ้มครองสิทธิด้านการรับรู้ข้อมูลข่าวสารให้แก่คนตาบอดและประชาชนผู้ที่มีปัญหาด้านการอ่านขณะเดียวกันก็เพื่อเสนอสื่อทางเลือกให้แก่ผู้ที่รักการอ่านทุกท่านร่วมกับเราเพื่อพิสูจน์ความจริงในข้อนี้ได้ในรายการหนังสือเสียงเพื่อประชาชนสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ AM 819 กิโลเฮิรตซ์และเครือข่ายทั่วประเทศพระเตมีถึงร้อยภพร้อยชาติก็ปรารถนาพระโพธิญาณเราได้ฟังคำพิพากษาอันหยาบคายที่พระชนกตรัสสั่งเจ้าหน้าที่อย่างนี้จึงกลัวการครองราชสมบัติ
เราไม่เป็นใบ้ก็ทำเหมือนคนเป็นใบ้ไม่ง่อยเปรี้ยก็ทำเหมือนคนง่อยเปรี้ยแกล้งนอนเกลือกกลิ้งอยู่ในอุจจาระปัสสาวะของตนนายสารถีเพื่อนเอ๋ยชีวิตมนุษย์เรานี้ลำบากยิ่งนักเป็นของน้อยทั้งเต็มไปด้วยทุกข์ใครเล่าจะอาศัยชีวิตซึ่งน้อยนิดนี้สร้างเวรกรรมเพราะไม่มีปัญญาเพราะไม่เข้าใจธรรมพระโพธิสัตว์ตรัสอุทานซ้ำอีกเพื่อประกาศเจตนารมณ์อันแรงกล้าในการตัดสินใจที่จะไม่เสด็จกลับคืนพระนครว่าความหวังผลของเหล่าชนผู้ไม่รีบร้อนอดทนบำเพ็ญเพียรอยู่ร่ำไปย่อมสำเร็จผลในวันหนึ่งอย่างแน่นอนนายสารถีท่านจงรู้ไว้เถิดว่าเราออกบวชประพฤติพรหมจรรย์เรียบร้อยแล้วภัยในนรกจะมีแต่ที่ไหนเล่านายสุนันทสารถีได้ฟังดังนั้นจึงคิดว่าพระกุมารมีราชสมบัติมหาศาลเช่นนี้ยังทิ้งเข้าป่าตั้งใจออกบวชยังไม่ใยดีเหมือนทิ้งซากศพเสียอย่างนี้แล้วเราจะต้องการอะไรกับชีวิตอันไม่สมประกอบของเราเราจะบวชกับพระองค์จึงกราบทูลว่าข้าแต่พระลูกเจ้าแม้ข้าพระองค์ก็จะบวชกับพระองค์ขอพระองค์ได้โปรดให้ข้าพระองค์บวชด้วยเถิดแม้นายสารถีจะทูลวิงวอนอยู่อย่างนั้นพระโพธิสัตว์ก็ทรงดำริว่าหากเราอนุญาตให้นายสารถีบวชในเวลานี้พระชนกและพระชนนีของเราก็จะไม่เสด็จมาหาเราเมื่อเป็นเช่นนี้ความเสื่อมจะมีแก่พระองค์ทั้งสองม้ารถและเครื่องประดับทั้งหลายก็จะสูญหายไปเราจะถูกครหาว่านายสารถีนั้นไม่กลับมาคงจะถูกพระราชกุมารซึ่งเป็นยักษ์จับกินเสียแล้วทรงพิจารณาอย่างรอบคอบเพื่อมิให้เกิดข้อครหาและพิจารณาถึงความเจริญแก่พระชนกและพระชนนีทั้งสองพระองค์จึงเปลื้องเครื่องประดับมอบให้นายสารถีพร้อมกับสั่งว่าเรามอบรถให้ท่านแล้วท่านจงนำกลับไปคืนราชสำนักปลดเปลื้องตนจากหนี้ก่อนผู้ไม่มีหนี้เท่านั้นจึงจะบวชได้นายสารถีได้ฟังดังนั้นเกิดความกังวลใจว่าเมื่อเรากลับไปพระนครแล้วถ้าพระกุมารเสด็จไปที่อื่นพระราชบิดาเสด็จมาไม่พบจะลงทันเราเพราะฉะนั้นเราจะขอคำยืนยันให้แน่ใจก่อนว่าพระองค์จะไม่เสด็จไปที่ไหนจนกว่าเราจะกลับมาจึงกล่าวว่าเมื่อข้าพระองค์ทำตามพระดำรัสแล้วแม้พระองค์ก็ควรจะทำตามที่ข้าพระองค์ทูลขอพระองค์จงประทับรออยู่ที่นี้จนกว่าข้าพระองค์จะนำพระราชาเสด็จมาพระราชบิดาทอดพระเนตรเห็นพระองค์แล้วจะทรงปีติโสมนัสเอิบอิ่มใจอย่างยิ่งเป็นแน่พระโพธิสัตว์ตรัสว่านายสารถีเราจะทำตามคำร้องขอของท่านแม้ตัวเราเองก็อยากเห็นพระชนกพระชนนีและพระปริยูรญาติทั้งหลายของเราเสด็จมาสถานที่แห่งนี้จงกลับไปเถิดนายสารถีเพื่อนรักจงกราบทูลพระชนกพระชนนีตามที่เราสั่งครั้นตรัสดังนี้แล้วก็น้อมพระองค์หันหน้าไปยังกรุงพาราณสีถวายบังคมพระชนกพระชนนีจากที่ไกลด้วยความเคารพรักอย่างเต็มเปี่ยมนายสารถีทำประทักษิณพระกุมารกราบลงแทบพระยุคลบาทลิงโลดใจเหลือประมาณขึ้นรถขับบ่ายหน้าตรงไปยังกรุงพาราณสีในขณะนั้นพระนางจันทาเทวีเปิดหน้าต่างรอคอยการกลับมาของนายสารถีด้วยต้องการจะทราบความเป็นไปของลูกว่าเป็นอย่างไรพอทอดพระเนตรเห็นรถว่างเปล่านายสารถีกลับมาเพียงคนเดียวพระหฤทัยแทบแตกสลายส่งร้องไห้ปูมฟายปริเทวนาการว่านายสารถีฝังลูกเราเสียแล้วเพราะนายสารถีกลับมาคนเดียวปัญจามิตรทั้งหลายจะเย้ยหยันยินดีศัตรูทั้งหลายจะกระยิ่มใจเพราะสามารถฝังลูกเราได้แล้วทรงกันแสงโศกเศร้าตรัสถามนายสารถีด้วยพระอสุชนนองพระเนตรว่าลูกเราเป็นง่อยใบ้หรือตรัสอะไรกับเธอบ้างเขาขยับมือขยับเท้าบ้างไหมเขาร้องขอชีวิตหรือเปล่าขณะถูกฝังนายสุนันท์สารถีเห็นพระเทวีร้องไห้แทบขาดใจก็สงสารอย่างจับใจแต่ไม่กล้ากราบทูลเรื่องทั้งหมดเพราะคิดว่าถ้ากราบทูลว่าพระโอรสไม่ได้เป็นใบ้ไม่ได้ง่อยเปรี้ยไม่ได้หูหนวกมีพระดำรัสไพเราะสนอกล่าวธรรมได้อย่างจับใจพระราชาจะกริ้วว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นเหตุไรจึงไม่พาพระกุมารกลับมาแล้วสั่งลงพระราชอาญาโดยที่ยังไม่ได้รับฟังรายละเอียดควรขอพระราชทานอภัยโทษก่อนจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระแม่เจ้าขอพระแม่เจ้าโปรดประทานอภัยโทษแก่ข้าพระองค์ข้าพระองค์ขอกราบทูลตามที่ได้ฟังได้เห็นในสำนักพระราชโอรสพระนางจันทาเทวีตรัสว่านายสารถี
เธออย่ากลัวเลยจงบอกตามที่ท่านได้ฟังได้เห็นมาว่าลูกของเราเป็นอย่างไรนายสารถีกราบทูลว่าพระโอรสไม่ได้เป็นใบ้ไม่ได้ง่อยเปรี้ยพระองค์มีวาจาไพเราะทรงกลัวที่จะได้ครองราชสมบัติจึงคิดหาวิธีลวงอย่างมากมายพระองค์ทรงระลึกชาติได้ว่าเคยเป็นพระราชาครองราชสมบัติในชาติก่อนเป็นเวลา20 ปีแล้วต้องไปตกนรกหมกไหม้อยู่ถึง 80,000 ปีเพราะกลัวจะต้องครองราชสมบัติอีกครั้งจึงทรงอธิษฐานว่าขอชนทั้งหลายอย่าได้อภิเษกเราในราชสมบัติเลยพระองค์จึงไม่ตรัสในราชสำนักพระชนกและพระชนนีพระโอรสทรงมีอวัยวะครบทั้ง32ประการมีพระรูปงดงามสมส่วนมีพระวาจาไพเราะอ่อนโยนฉลาดหลักแหลมถ้าพระองค์มีพระราชประสงค์จะพบพระโอรสก็ขอเชิญรีบเสด็จเถิดพระเจ้าข้าพระองค์จะนำเสด็จไปยังสถานที่ที่พระโอรสประทับอยู่สู่ทางโพธิญาณเมื่อพระเตมีกุมารส่งนายสารถีกลับไปแล้วมีความประสงค์จะผนวดขณะนั้นพระอินทร์รับสั่งวิสุกรรมเทพบุตรให้ไปสร้างบรรณศาลาและจัดเตรียมเครื่องบริขารสำหรับบรรพชิตให้พระโพธิสัตว์วิสุกรรมเทพบุตรลงจากสวรรค์มาเนรมิตอาสมขึ้นในราวป่าประมาณ3 โยชน์เนรมิตที่อยู่ในเวลากลางคืนและกลางวันสระน้ำสำหรับดื่มกินสงสนานทำสถานที่นั้นให้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้มีผลทุกฤดูกาลเนรมิตที่เดินจงกรมเกลี่ยด้วยทรายเนื้อละเอียดใกล้บรรณศาลาเนรมิตเครื่องบริขารสำหรับบรรพชิตทุกอย่างแล้วเขียนหนังสือประกาศไว้ว่ากุลบุตรผู้ใดผู้หนึ่งต้องการบวชจงใช้เครื่องบริขารสำหรับบรรพชิตเหล่านี้บวชเถิดแล้วกลับสู่ทิพยวิมานของตนพระโพธิสัตว์ทอดพระเนตรเห็นอาสมนั้นทรงอ่านข้อความประกาศก็ทรงทราบได้ทันทีว่าพระอินทร์ประทานให้จึงเสด็จเข้าบรรณศาลาเปลื้องเครื่องแต่งตัวออกทรงนุ่งผ้าเปลือกไม้สีแดงผืนหนึ่งห่มผืนหนึ่งพาดหนังสือเฉวียงพระอังสาม้วนเกล้าพระเกศาให้เป็นชฎาถือไม้เท้าเสด็จออกจากบรรณศาลาเพื่อจะให้สิริแห่งภาวะความเป็นนักบวชสมบูรณ์ยิ่งขึ้นจึงเสด็จจงกรมกลับไปกลับมาในที่จงกรมทรงเปล่งอุทานว่าเราได้การบรรพชาแล้วจึงเป็นสุขการบรรพชาเป็นสุขจริงหนอแล้วเสด็จเข้าบรรณศาลาประทับนั่งบนที่ลาดด้วยใบไม้เจริญสมาธิจนได้บรรลุอภิญญา5และสมาบัติ8ครั้นตกเย็นตะวันอ่อนแสงลงทาบเหนือทิวไม้ฟากตะวันตกฝูงนกต่างส่งเสียงร้องเรียกกันกลับรุงรังกึกก้องแนวไพรพระองค์จึงเสด็จออกจากบรรณศาลาเก็บใบหมากเม่าท้ายที่จงกรมนึ่งด้วยน้ำร้อนไร้รสเค็มรสเปรี้ยวจืดสนิทเสวยดุจกินอมฤตรสเจริญพรหมวิหาร4แล้วพักอิริยาบถสำราญอยู่ในป่าแห่งนั้นฝ่ายพระเจ้ากาสิกราชทรงทราบจากนายสารถีว่าพระโอรสไม่ได้เป็นคนพิการเช่นนั้นทรงยินดีเป็นอย่างยิ่งรับสั่งให้มหาเสนาจัดเตรียมการเสด็จอย่างเร่งด่วนให้ตระเตรียมขบวนรถเทียมม้าผูกเครื่องประดับช้างส่งตระเตรียมสังและบันดาะกลองตีหน้าเดียวกลองตี2 หน้าและรำมนาอันไพเราะพระองค์จะเสด็จไปประทานโอวาทพระโอรสขอให้ชาวนิคมนางสนมกุมารพ่อค้าและพราหมณ์ทั้งหลายรีบเตรียมยานกองพลช้างกองพลม้ากองพลรถกองพลทหารราบให้เว้นม้าอ้วนอืดอาจไม่ว่องไวและม้าผอมไร้เรี่ยวแรงให้เลือกเฉพาะม้าที่สมบูรณ์ว่องไวปราดเปรียวพระราชาเตรียมประชุมพลถึง3 วันจึงเสด็จออกจากพระนครพร้อมด้วยจตุรงคเสนาในวันที่4ให้นำทรัพย์ที่พอจะเอาไปได้ไปด้วยเสด็จขึ้นประทับบนม้าสินทบแล้วสั่งให้นางฝ่ายในตามเสด็จทุกคนให้เตรียมเครื่องราชกกุฏภัณฑ์สำหรับราชาพิเศษทั้ง5คือพัดวาลวีชนีพระอุณหิตพระขันเสวตฉัตรและฉลองพระบาททองไปด้วยตรัสสั่งให้นายสารถีนำทางเสด็จเคลื่อนขบวนล่วงหน้าไปถึงป่าที่พระเตมีฤาษีประทับอยู่อย่างเร่งด่วนพระเตมีฤาษีทอดพระเนตรเห็นพระราชบิดากำลังเสด็จมาทรงรุ่งเรืองด้วยพระเดชานุภาพพร้อมพรั่งด้วยหมู่อมาตย์ขัตติยวงศ์จึงถวายพระพรทูลถามถึงทุกสุขด้วยคำอันไพเราะอ่อนโยนว่าขอถวายพระพรมหาบพิตรทรงปราศจากโรคาพาธหรือทรงเป็นสุขสำราญดีหรือราชกัญญาของพระองค์และโยมมารดาของอาตมาไม่มีโรคาพาธหรือพระราชาตรัสว่าพ่อไม่มีโรคาพาธอันใด
สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงดี ราชกัญญาทั้งปวงของพ่อและโยมมารดาของลูกก็ไม่มีโรคภัยพระโพธิสัตว์ทูลถามว่ามหาบพิตรยังโปรดน้ำจันทร์อยู่หรือทรงยินดีในสัจจะในธรรมและในทานอยู่บ้างหรือพระราชาตรัสตอบว่าพ่อไม่ดื่มน้ำจันทร์ไม่โปรดน้ำจันทร์แล้วทุกวันนี้ใจพ่อยินดีในสัจจะในธรรมและการให้ทานพระโพธิสัตว์ทูลถามถึงพาหนะมีม้าและโคเป็นต้นตลอดจนความเป็นไปของเหตุการณ์บ้านเมืองว่าบ้านเมืองในชายแดนของมหาบพิตรสงบดีอยู่หรือรัฐสีมามั่นคงดีอยู่หรือช้างหลวงและคลังหลวงยังบริบูรณ์ดีอยู่หรือพระราชาตรัสตอบว่าบ้านเมืองสงบสุขดีไม่มีโจรผู้ร้ายแม้ช้างหลวงและคลังหลวงก็บริบูรณ์ดีพระโพธิสัตว์ให้ทหารทอดพระราชอาณาแล้วทูลเชิญให้พระราชาประทับนั่งพระองค์ไม่ประทับนั่งจึงให้ทหารลาดเครื่องลาดใบไม้ถวายแม้เช่นนั้นพระองค์ก็ไม่ประทับนั่งบนเครื่องปูลาดใบไม้นั้นเพราะความเคารพต่อพระโอรสซึ่งบวชเป็นบรรพชิตแต่ประทับนั่งลงที่พื้นดินนั่นเองพระโพธิสัตว์ได้เสด็จเข้าไปในบรรณศาลานำใบหมากเม่านึ่งออกมาหน่อยหนึ่งเพื่อจะแสดงการเป็นอยู่อย่างบรรพชิตให้พระราชาทรงทราบจึงเชิญพระราชาให้เสวยว่ามหาบพิตรใบหมากเม่าของอาตมภาพนี้สุกแล้วไม่มีรสเค็มขอมหาบพิตรผู้เสด็จมาเป็นแขกของอาตมภาพเสวยเถิดพระราชาตรัสตอบว่าพ่อบริโภคใบหมากเม่าไม่ได้และโภชนะก็ไม่ใช่อย่างนี้นี่ลูกพ่อบริโภคข้าวสุกที่หุงจากข้าวสาลีปรุงด้วยเนื้อสะอาดแต่เพราะความเคารพพระโพธิสัตว์พระราชาจึงหยิบใบหมากเม่ามาวางไว้ที่ฝ่าพระหัตถ์แล้วตรัสถามว่าลูกฉันอาหารอย่างนี้ดอกหรือพระโพธิสัตว์ทูลว่าใช่แล้วมหาบพิตรพระราชาประทับนั่งรับสั่งกับพระโอรสอย่างสุขใจในขณะนั้นพระนางจันทาเทวีแวดล้อมไปด้วยหมู่นางสนมเสด็จมาถึงเห็นพระโอรสผู้เป็นที่รักทรงมีพระหัตถ์ไทยสั่นอยู่ภายในพระอุระถึงกับเป็นลมล้มลงตรงนั้นเองเมื่อฟื้นคืนสติก็ตรงเข้าจับพระบาทพระโอรสทรงกราบลงแล้วร้องไห้พระเนตรทั้งสองนองไปด้วยน้ำตาพระราชาตรัสกับพระมเหสีด้วยพระวาจาเปี่ยมสุขว่าจันทาเธอดูอาหารลูกเราเถิดทรงหยิบใบหมากเม่าวางในพระหัตถ์พระมเหสีแล้วประทานแก่นางสนมอื่นๆนางสนมทั้งหลายต่างก็กล่าวกันว่าพระองค์เสวยอย่างนี้เลยหรือทำไมจึงทรงทำสิ่งที่ทำได้ยากยิ่งเช่นนี้ได้นางสนมทุกคนเอาใบหมากเม่านั้นมาวางทูลไว้บนศีรษะของตนกราบนมัสการนั่งอยู่พระราชาตรัสถามพระโพธิสัตว์ว่านี่เป็นเรื่องอัศจรรย์สำหรับพ่อเหลือเกินเพราะพ่อได้มาเห็นลูกอยู่ในป่าคนเดียวฉันอาหารไม่มีรสเค็มไม่มีรสเปรี้ยวไม่ปรุงรสแต่เหตุไรผิวพรรณลูกยังผ่องใสพระโพธิสัตว์ทูลตอบว่าขอถวายพระพรมหาบพิตรอาตมภาพนอนคนเดียวตามลำพังบนเครื่องลาดใบไม้เพราะการนอนคนเดียวจึงทำให้ผิวพรรณของอาตมาผ่องใสไม่ต้องมีราชองครักษ์ถืออาวุธรักษาการอาตมาไม่เศร้าโศกถึงอารมณ์ที่ล่วงไปแล้วไม่ละห้อยหาอารมณ์ที่ยังไม่มาถึงมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะเพราะเหตุนั้นผิวพรรณอาตมภาพจึงผ่องใสคนพาลทั้งหลายย่อมเศร้าหมองเพราะเหตุสองประการคือเพราะละห้อยหาอารมณ์ที่ยังไม่มาถึงเพราะเศร้าโศกถึงอารมณ์ที่ล่วงไปแล้วเหมือนต้นอ้อที่ยังเขียวสดแต่ถูกถอนทิ้งไว้กลางแดดย่อมเหี่ยวแห้งไปพระราชาทรงดำริว่าเราจะพิเศษลูกเราอยู่กลางป่านี้แล้วพากลับคืนพระนครจึงตรัสว่าพ่อขอมอบกองพลช้างกองพลรถกองพลม้ากองพลทหารราบและกองพลหุ้มเกราะตลอดถึงพระราชนิเวศอันน่ารื่นรมย์ให้ลูกมอบนางสนมกำนันในที่ประดับด้วยเครื่องอลังการพร้อมสับให้ลูกจงเป็นพระราชาของแผ่นดินปกครองอาณาประชาราษฎร์ให้ร่มเย็นเป็นสุขสตรี4 คนนี้ชำนาญในการฟ้อนรำขับร้องฝึกหัดมาดีแล้วจะทำให้ลูกรื่นรมย์ในการใช้ชีวิตลูกจะอยู่ในป่าไปทำไมพ่อจะนำราชธิดาของพระราชาพระองค์อื่นที่สวยงามมีการศึกษาดีทั้งฉลาดเฉลียวมาอภิเษกกับลูกจงให้ราชธิดาเหล่านั้นมีโอรสมากมายลูกยังเยาว์เป็นหนุ่มแน่นยังมีเส้นผมดำสนิทจงครองราชสมบัติเถิดเมื่อชราแล้วจึงค่อยบวชพระโพธิสัตว์ตรัสตอบว่ามหาบพิตรคนเราควรประพฤติพรหมจรรย์ตั้งแต่ยังหนุ่มแน่นการบวชควรเป็นเรื่องของคนหนุ่มท่านผู้แสวงหาคุณธรรมทั้งหลาย
ต่างสรรเสริญการบวชประพฤติพรหมจรรย์ตั้งแต่ยังหนุ่มแน่นอาตมาภาพปรารถนาที่จะประพฤติพรหมจรรย์ไม่ปรารถนาที่จะครองราชสมบัติอาตมาภาพเห็นลูกชายลูกหญิงอันเป็นที่รักของท่านทั้งหลายที่กว่าจะได้มาก็แสนยากพวกเขาร้องเรียกพ่อแม่ฉอเลาะน่ารักน่าเอ็นดูยังไม่ทันไรก็ตายจากไปเสียแล้วเหมือนหน่อไม้ไผ่ยังอ่อนที่ถูกถอนแท้จริงแล้วนรชนไม่ว่าจะยังหนุ่มแน่นหรือยังสาวก็ล้วนตายได้ทั้งนั้นใครเล่าจะวางใจในชีวิตได้ว่าเรายังเด็กยังหนุ่มอีกนานกว่าจะตายอายุของคนเรานี้น้อยนักวันคืนเล่าก็ล่วงไปไม่หยุดเหมือนอายุของฝูงปลาในสระที่มีน้ำแห้งขอดความเป็นหนุ่มสาวจะต่างอะไรจากอายุของฝูงปลาในสระที่มีน้ำเหลือน้อยสัตว์โลกถูกครอบงำและถูกรุมล้อมอยู่ตลอดเวลาเมื่อคืนวันไม่ล่วงไปเปล่าแต่กลืนกินอายุวันนะและกำลังให้สิ้นตามไปด้วยมหาบพิตรจะอภิเษกอาตมาภาพให้ครองราชสมบัติทำไมพระราชาตรัสถามว่าจงบอกพ่อเถิดว่าสัตว์โลกถูกอะไรครอบงำและถูกอะไรรุมล้อมไว้คืนวันทำให้อายุวันนะและกำลังสิ้นไปอย่างไรพระโพธิสัตว์ตรัสตอบพระราชบิดาว่าสัตว์โลกถูกความตายครอบงำไว้ถูกความแก่รุมล้อมไว้ตลอดเวลาตั้งแต่วันที่ทารกถือปฏิสนธิในครรภ์มารดาอายุก็น้อยลงเรื่อยๆเพราะคืนวันล่วงไปไม่ได้ล่วงไปเปล่าแต่กลืนกินอายุวันนะและกำลังให้สิ้นตามไปด้วยขอมหาบพิตรจงทรงทราบอย่างนี้ว่าเมื่อได้ที่ช่างหูกกำลังทอผ้าช่างหูกทอไปได้เท่าใดส่วนที่จะต้องทอก็เหลือน้อยลงทุกขณะข้อนี้เป็นฉันใดนับจากวันที่เกิดชีวิตสัตว์ก็เหลือน้อยลงทุกวันเช่นกันแม่น้ำที่เต็มฝั่งย่อมไม่ไหลขึ้นสู่ที่สูงเปรียบเหมือนอายุของมนุษย์ทั้งหลายเมื่อล่วงไปแล้วย่อมไม่กลับไปสู่ความเป็นเด็กอีกครั้งแม่น้ำที่เต็มฝั่งย่อมพัดพาเอาต้นไม้ที่เกิดอยู่ริมฝั่งให้หักโค่นไปไม่ต่างจากหมู่สัตว์ถูกความแก่และความตายพัดพาไปพระราชาทรงสดับธรรมกถาของพระโพธิสัตว์แล้วไม่มีความรู้สึกผูกพันในการครองเรือนอีกต่อไปทรงเบื่อหน่ายเหลือเกินประสงค์จะออกผนวดเพื่อจะทรงทดลองพระโพธิสัตว์จึงตรัสย้ำอีกว่าพ่อจะไม่กลับพระนครอีกแล้วจะบรรพชาในที่นี้แหละท่านลูกกลับพระนครพ่อจะมอบเสวตฉัตรให้ลูกพ่อขอมอบกองทัพพระราชนิเวศอันน่ารื่นรมตลอดจนนางสนมกำนันในทั้งหมดให้ลูกจงเป็นพระราชาของแผ่นดินปกครองอาณาประชาราษฎร์ให้ร่มเย็นเป็นสุขสตรี4 คนชำนาญในการฟ้อนรำขับร้องได้รับการฝึกหัดมาดีแล้วจะทำให้ลูกรื่นรมในการใช้ชีวิตลูกจะอยู่ในป่าไปทำไมพ่อจะนำราชธิดาของพระราชาพระองค์อื่นที่สวยงามมีการศึกษาดีทั้งฉลาดเฉลียวมาอภิเษกกับลูกจงให้ราชธิดาเหล่านั้นมีโอรสมากมายลูกยังเยาว์เป็นหนุ่มแน่นยังมีเส้นผมดำสนิทจงครองราชสมบัติก่อนเถิดค่อยบวชภายหลังพระโพธิสัตว์ตรัสตอบว่ามหาบพิตรพระองค์จะให้อาตมภาพเสื่อมเพราะทรัพย์ทำไมคนเราจึงจะตายเพราะภรรยาทำไมคนหนุ่มต้องมาแก่ชราไปอย่างไร้ประโยชน์เมื่อโลกเต็มไปด้วยชราและมรณะเราจะมัวเที่ยวเพลิดเพลินเล่นหัวกันอยู่ทำไมจะมีประโยชน์อะไรที่อาตมายังจะต้องแสวงหาทรัพย์แสวงหาบุตรและภรรยาอาตมภาพพ้นแล้วจากเครื่องผูกเมื่อคนเรารู้ว่าตัวเองต้องตายแน่แล้วก็จะไม่มีความยินดีในการแสวงหาทรัพย์อีกต่อไปผลไม้ที่สุกแล้วย่อมพร้อมจะร่วงหล่นได้ตลอดเวลาส่วนภัยของสัตว์ที่เกิดแล้วก็ย่อมจะตายได้ทุกเมื่อผู้คนเป็นอันมากเห็นกันอยู่ในเวลาเช้าพอตกเย็นไม่เห็นกันแล้วครั้นเห็นกันอยู่ในเวลาเย็นพอรุ่งเช้าก็พลันห่างหายจึงควรรีบเร่งทำความเพียรเสียตั้งแต่วันนี้สมรภูมิที่มีการวางแผนทางยุทธศาสตร์อย่างดีด้วยการวางกองพลช้างกองพลรถกองพลทหารราบไว้สามารถเอาชนะสงครามอื่นใดได้แต่ไม่สามารถเอาชนะสงครามคือมรณะได้ไม่มีกองทัพใดอาจเอาชนะมรณะด้วยการต่อสู้ด้วยเวทมนต์ด้วยยุทธวิธีหรือสินทรัพย์อื่นใดความตายมิได้เว้นแม้แต่กษัตริย์พราหมณ์พ่อค้าลูกจ้างคนจันทานและคนเทขยะย่อมยีบทขยี้ราบลงทั้งหมดทีเดียวควรรีบทำความเพียรเสียตั้งแต่วันนี้ใครเล่าจะรู้ได้ว่าจะตายวันพรุ่งนี้การผัดผ่อนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นไม่มีเลยโจรทั้งหลายย่อมปรารถนาทรัพย์ส่วนอาตมภาพพ้นจากบ่วงแล้วขอเชิญพระองค์เสด็จกลับไปเถิด
อาตมภาพไม่ปรารถนาราชสมบัติ เมื่อพระราชาพระนางจันทาเทวี นางสนม เสนาอำมาตย์ตลอดจนอาณาประชาราษฎร์ฟังเทศนาของพระโพธิสัตว์จบลงแล้วต่างเกิดความเลื่อมใสมีความประสงค์จะบวชทุกคนพระราชาโปรดให้ตีกลองประกาศไปทั่วพระนครว่าผู้ใดปรารถนาจะบวชในสำนักของลูกเราก็จงบวชเถิดและโปรดให้เปิดประตูคลังหลวงทั้งหมดโปรดให้จารึกข้อความบนแผ่นทองคำแขวนไว้ที่เสาใหญ่กลางท้องพระโรงว่ามีขุมทรัพย์ใหญ่ในที่นั้นๆผู้ที่ต้องการก็จงเอาไปชาวพระนครต่างทิ้งบ้านเรือนตามพระราชาออกบวชพระราชาทรงผนวดในสำนักของพระโพธิสัตว์พร้อมด้วยประชาชนเป็นจำนวนมากอาสมสถานประมาณ3 โยชน์ที่พระอินทร์สร้างถวายเนืองแน่นไปด้วยนักบวชพระโพธิสัตว์ให้เหล่าสตรีอยู่ในบรรณศาลาตรงกลางเพราะเกรงจะเกิดอันตรายส่วนบรรณศาลารอบนอกให้เป็นที่อยู่ของเหล่าบุรุษนักบวชชายหญิงทั้งหมดพากันเก็บผลไม้ซึ่งหล่นลงที่พื้นดินมาบริโภคใครมีจิตหวนระลึกถึงกามราคะพยาบาทหรืออวิหิงสาเมื่อพระโพธิสัตว์ทราบก็เสด็จประทับนั่งแสดงธรรมสั่งสอนนักบวชเหล่านั้นได้ฟังโอวาทปฏิบัติธรรมจะได้บรรลุอภิญญา5และสมาบัติ8ข่าวคราวการผนวดของพระเจ้ากรุงพาราณสีแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วจนทำให้กษัตริย์สามนราชในประเทศใกล้เคียงพระองค์หนึ่งต้องการจะชิงเอาราชสมบัติจึงยกทัพมายังกรุงพาราณสีครั้นเสด็จญาตราทัพเข้าสู่พระนครเห็นพระนครวิจิตรงดงามกลับเงียบสงบว่างไร้จากผู้คนพลุกพล่านจึงเสด็จขึ้นสู่ปราสาทราชฐานทอดพระเนตรเห็นประตูคลังหลวงถูกเปิดทิ้งไว้รัตนะอันประเสริฐ7 ประการถูกทอดทิ้งอย่างไร้ค่าทรงคาดการณ์ว่าน่าจะเกิดอาเพศอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นกับราชวงศ์พระราชสมบัตินี้จึงรับสั่งให้เรียกพวกนักเลงสุรามาตรัสถามพวกนักเลงสุรากราบทูลว่าพระเตมีพระโอรสของพระราชาแห่งพระนครนี้ไม่ปรารถนาที่จะครองราชสมบัติพระองค์มิได้เป็นใบ้ก็แซงทำเป็นใบ้มิได้หูหนวกก็แซงทำเป็นหูหนวกเสด็จออกจากพระนครนี้เข้าป่าบวชเป็นฤาษีแม้พระราชาพร้อมด้วยอาณาประชาราษฎร์ก็เสด็จออกจากพระนครไปบวชในสำนักของพระเตมีเช่นกันพระเจ้าสามนราชตรัสถามว่าพระราชาของพวกเจ้าออกไปทางประตูไหนเมื่อนักเลงสุรากราบทูลว่าเสด็จออกทางประตูทิศตะวันออกจึงนำกองทัพออกติดตามทางประตูนั้นลัดเลาะไปตามฝั่งแม่น้ำจนเข้าสู่ราวป่าอันรกชัดพระองค์เกิดความกริ่งเกรงภัยว่าจะเป็นแผนการอย่างใดอย่างหนึ่งของกษัตริย์แห่งนครนี้พระโพธิสัตว์ทราบการเสด็จมาของพระเจ้าสามนราชจึงเสด็จออกไปต้อนรับประทับนั่งในอากาศแสดงธรรมแก่พระราชาพระองค์นั้นพระเจ้าสามนราชพร้อมด้วยจตุรงคเสนาสดับธรรมแล้วเกิดความเลื่อมใสพากันบวชในสำนักของพระโพธิสัตว์นั้นแม้พระราชาจากนครอื่นๆอีก7 พระองค์ก็เสด็จมาด้วยหวังจะยึดกรุงพาราณสีต่างละทิ้งราชสมบัติบวชโดยทำนองเดียวกันผืนแผ่นดินที่ตั้งอาสมของพระโพธิสัตว์ได้กลายเป็นมหาสมาคมภายในพระนครได้กลายเป็นป่าช้าช้างทั้งหลายกลายเป็นช้างป่าม้าทั้งหลายกลายเป็นม้าป่าแม้รถทั้งหลายก็ชำรุดทรุดโทรมไปในป่าเครื่องใช้สอยและเงินทองทั้งหลายก็ตกเรี่ยรายเกลื่อนกราดไม่ต่างอะไรจากกรวดทรายนักบวชทั้งหมดต่างเจริญสมณธรรมจนได้บรรลุสมาบัติ8เมื่อสิ้นชีวิตแล้วได้ไปเกิดในพรหมโลกแม้ช้างและม้าทั้งหลายซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉานมีจิตเลื่อมใสหมู่ฤาษีทั้งหลายได้เกิดในสวรรค์ชั้นกามาวจร6 ชั้นได้แก่ชั้นจาตุมหาราชิกาชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมานนรดีและชั้นปรนิมมิตะวสวัตตีตามบุญกุศลของตนกลับชาติมาเกิดสมัยพุทธกาลครั้นพระพุทธองค์ตรัสเล่าเรื่องในอดีตชาติของพระองค์ให้ภิกษุทั้งหลายฟังแล้วได้ตรัสสรุปว่าภิกษุทั้งหลายมิใช่ในชาตินี้เท่านั้นที่เราละทิ้งราชสมบัติออกบวชแม้ในอดีตชาติเราก็ได้ละทิ้งราชสมบัติออกบวชเช่นกันเทพธิดาผู้สิงสถิตอยู่ที่เสวตฉัตรในอดีตชาตินั้นเป็นภิกษุณีชื่ออุบลวรรณาในชาตินี้นายสุนันทสารถีเป็นพระสารีบุตรท้าวสักกะเป็นพระอนุรุทธะพระชนกและพระชนนีเป็นมหาราชสกุลบริษัทนอกนี้เป็นพุทธบริษัทส่วนบัณฑิตผู้ทำเป็นใบ้ทำเป็นง่อยเปรี้ยคือเราผู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เองขออำนาจกุศลผลแห่งบุญ
ที่ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้สดับการบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขณะสวยพระชาติเป็นพระเตมีกุมารผู้มีพระทัยเด็ดเดี่ยวที่จะสลักราชสมบัติออกบวชต้องยอมทำพระองค์ให้เป็นคนง่อยเปรี้ยหูหนวกเป็นใบ้แม้จะได้รับความทุกข์ทรมานทั้งทางร่างกายและการบีบคั้นทางด้านจิตใจอย่างไรก็ไม่ทำให้พระปณิธานในการที่จะออกบวชของพระเตมีกุมารแปรเปลี่ยนไปจนสำเร็จตามพระปณิธานนั้นตั้งแต่ต้นจนจบลงแล้วขออำนาจแห่งเนกขัมมะบารมีของพระมหาโพธิสัตว์เตมีกุมารอันสมบูรณ์เต็มเปี่ยมตามพระปณิธานนั้นได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายจงประสบความสุขสวัสดีมีปณิธานอันมั่นคงสามารถนำตนให้หลุดพ้นจากสิ่งที่เป็นอุปสรรคทั้งหลายดุจดังพระเตมีกุมารสำฤทธิ์ในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเถิดคุณกำลังฟังรายการหนังสือเสียงเพื่อประชาชนโครงการนำร่องวิทยุบริการการอ่านเพื่อประชาชนสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ AM 819 กิโลเฮิรตซ์และเครือข่ายทั่วประเทศร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่โทรศัพท์ 02 248 0555 ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยโปรดเตรียมเทียบเวลาเวลา 20 นาฬิกาที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต่อไปเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีเสด็จไปทรงเปิดงานแสดงสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับครั้งที่ 73 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นายกรัฐมนตรีสั่งการผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดขับเคลื่อนแนวทางป้องกันรับมือภัยแล้งปี 2569 อย่างเร่งด่วนบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนทุกพื้นที่เรือรบของออสเตรเลียแล่นผ่านช่องแคบไต้หวันท่ามกลางการเฝ้าระวังของจีนต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวในพระราชสำนักพระบรมมหาราชวังวันอาทิตย์ที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 วันนี้เวลา 14 นาฬิกาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปทรงเปิดงานแสดงสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับครั้งที่ 73 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เขตคลองเตยกรุงเทพมหานคร
ในวันเดียวกันนี้เวลา 17 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนายจรัญธาดากนสูตรทจวมปชมวมวปร3อดีตองคมนตรีณศาลา100 ปีวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิตกรุงเทพมหานครอันหนึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 20:15 นาทีตามเวลาท้องถิ่นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากโรงแรมพาเลสซึ่งเป็นโรงแรมที่ประทับเมืองโคโมสาธารณรัฐอิตาลีไปทอดพระเนตรการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งประเภททีมชายรอบชิงเหรียญทองแดงในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวคริสตศักราช 2026 ระหว่างทีมชาติสโลวาเกียกับทีมชาติฟินแลนด์ณสนามแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งมิลานโนซันตาจูเลียไอซ์ฮอกกี้อารีนาเมืองมิลานสาธารณรัฐอิตาลีในฐานะทรงดำรงตำแหน่งทูตส่งเสริมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งประเภทหญิงของสหพันธ์ฮอกกี้น้ำแข็งนานาชาติตามคำกราบบังคมทูลเชิญของนายลุคตาดิฟประธานสหพันธ์ฮอกกี้น้ำแข็งนานาชาติโดยเมื่อจบการแข่งขันทีมชาติฟินแลนด์ชนะการแข่งขันคว้ารางวัลเหรียญทองแดงฮอกกี้น้ำแข็งชายในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวคริสตศักราช 2026 จบข่าวในพระราชสำนักสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงชุดพระมหากรุณาธิคุณมากล้นรำพันวันนี้เสนอตอนคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์พระมหากรุณาธิคุณมากล้นรำพันในการเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานในพื้นที่ห่างไกลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพบว่าตามหมู่บ้านหลายแห่งการให้บริการสาธารณสุขยังเข้าไปไม่ถึงจึงโปรดให้สร้างศาลารวมใจให้ชาวบ้านได้มาอ่านหนังสือหรือพบปะกันและจัดมุมหนึ่งให้เป็นพื้นที่ของหมอหมู่บ้านให้ราษฎรเข้ามาฝึกเรียนรู้เรื่องสุขภาพอนามัยและการใช้ยาสามัญประจำบ้านสามารถทำแผลปฐมพยาบาลและประสานงานกับหน่วยงานสาธารณสุขได้เมื่อการสาธารณสุขเจริญขึ้นหมอหมู่บ้านจึงค่อยๆลดบทบาทลงเช่นเดียวกับโครงการอื่นๆที่ทรงพระราชดำริไว้เมื่อผ่านพ้นช่วงเวลาหนึ่งราษฎรสามารถช่วยเหลือตนเองได้แล้วหรือมีหน่วยงานเข้ามารับผิดชอบโดยตรงก็ส่งมองหาแนวทางช่วยเหลือด้านอื่นต่อไปสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเอาพระราชฤทัยใส่ในเรื่องสุขภาพอนามัยของประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่มีภาวะเจ็บป่วยจากโรคเรื้อรังซึ่งจำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานจึงทรงรับผู้ป่วยเหล่านี้ไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์เพื่อให้ได้รับการตรวจรักษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเป็นการเฉพาะในโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดหรือโรงพยาบาลในภูมิภาคนั้นตามแต่แพทย์จะวินิจฉัยและหากจำเป็นต้องส่งตัวเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครก็จะมีเจ้าหน้าที่ประสานงานติดต่อผู้ป่วยและรับตัวเข้าโรงพยาบาลส่งให้จัดบ้านพักในซอยสุขันธารามเขตดุสิตให้คนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ที่มาจากจังหวัดต่างๆได้เข้าพักทั้งก่อนและหลังการรักษาตัวโดยมีตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่นั้นๆรับตัวไปส่งที่กองราชเลขานุการในพระองค์ก่อนเข้ารับการรักษาตามขั้นตอนนอกจากนี้ยังทรงคำนึงถึงจิตใจของผู้ป่วยเสมอด้วยทรงตระหนักว่าการที่ต้องจากบ้านและครอบครัวทำให้ผู้ป่วยรู้สึกว้าเหวจึงมีพระราชสวนีให้ญาติหรือพี่น้องเดินทางมาด้วยเพื่อเป็นกำลังใจพร้อมทั้งพระราชทานค่าพาหนะและของใช้ส่วนตัวและหากผู้ป่วยเป็นหัวหน้าครอบครัวก็จะพระราชทานทุนทรัพย์ให้คนทางบ้านสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ด้วยน้ำพระราชฤทัยที่ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงการเสด็จพระราชดำเนินไปในพื้นที่ต่างๆในแต่ละครั้งทรงช่วยให้ผู้ป่วยยากไร้มีโอกาสหายจากการเจ็บไข้นับหมื่นรายเพ็ญศิลป์สงเนียมรายงานภา
ประสบกนิกรจากทั่วทุกสารทิศยังคงพร้อมใจเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างต่อเนื่องด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ตลอดทั้งวันนี้ประชาชนจากทั่วสารทิศทยอยเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทภายในพระบรมมหาราชวังด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระราชกรณียกิจนานับประการที่ทรงปฏิบัติเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและประสบกนิกรทั่วแผ่นดินโอกาสนี้นางสาวยศวดีแซ่อึ้งนำนักเรียนเกือบ10 คนเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพพร้อมกล่าวด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณว่าตั้งใจพานักเรียนมากราบถวายบังคมเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อปลูกฝังความจงรักภักดีและสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระพันปีหลวงโดยโรงเรียนได้น้อมนำแนวพระราชดำริมาปรับใช้ผ่านโครงการต่างๆพวกเรารู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเป็นอย่างยิ่งก็เลยอยากจะมากราบพระบรมศพของท่านเป็นครั้งสุดท้ายร่วมกับประชาชนทั่วไปก็รู้สึกปลาบปลื้มและก็รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระพันปีหลวงเป็นอย่างมากอย่างเช่นโครงการป่าลักน้ำโครงการศิลปาชีพโครงการผ้าไหมไทยซึ่งสิ่งเหล่านี้เราได้ปลูกฝังให้กับเด็กๆในโรงเรียนทุกอย่างประดมศึกอย่างเช่นป่าลักน้ำเราก็ได้ปลูกฝังให้เด็กรักธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อมเราก็ได้สอดแทรกเข้าไปในรายวิชาต่างๆเพื่อให้เด็กได้สำนึกพระมหากรุณาธิคุณของท่านยังปลูกฝังให้เรารักป่ารักน้ำรักประเทศไทยขณะที่นางสุนีเกิดปากแพรกเดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการกล่าวว่ารู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้พร้อมตั้งใจทำกิจกรรมจิตอาสาและเข้าร่วมพระราชพิธีสำคัญมาโดยตลอดแม้จะมีข้อจำกัดด้านเวลาและความยากลำบากในการเดินทางก็ยังมุ่งมั่นเดินทางมาร่วมแสดงพลังแห่งความจงรักภักดีป้ามาตั้งแต่วันส่งพระศพแล้วมาทุกขั้นตอนค่ะส่งพระศพแล้วก็วันที่เปิดให้มากราบวันแรกป้าก็มาคือป้าหยุดงานวันอาทิตย์ป้าก็จะมาทุกขั้นตอนเสร็จพิธีก็เป็นจิตอาสาด้วยค่ะมากราบพระแม่พันปีหลวงไปมาและสบายใจคือว่าซาบซึ้งนะอธิบายไม่ถูกอะลูกมันเยอะมากอะมันบรรยายไม่ถูกพูดไม่ออกที่ท่านไปขึ้นดอยเลยทางภาคเหนือนั่นนะป้าประทับใจมากเลยค่ะทุกจังหวัดที่ท่านไปคือประทับใจมากเลยค่ะคือพระองค์อุทิศตัวส่วนพระองค์คือรักมากรักพระองค์ทุกพระองค์เลยค่ะรักมากเลยค่ะตลอดเส้นทางตั้งแต่สนามหลวงจนถึงพระบรมมหาราชวังมีเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังจิตอาสา904จิตอาสาพระราชทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคอยอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดเพื่อให้การเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติทั้งนี้นับตั้งแต่วันที่21กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสำนักพระราชวังได้กำหนดเวลาเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาแบ่งเป็น 5 ช่วงโดยจุดคัดกรองจะปิดเวลา 19 นาฬิกาประชาชนที่ประสงค์จะเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพขอให้นำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงหรือหนังสือเดินทางเพื่อใช้ลงทะเบียนรับสติกเกอร์ติดเสื้อและขอความร่วมมือแต่งกายสุภาพโทนสีดำหรือสีขาวนิตยาคุณสิมรายงานจังหวัดสตูลกำหนดจัดพิธีสวดพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาอุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปี 2569 ในวันอังคารที่ 24 กุมภาพันธ์นี้ นางสาวดุษฎีพฤกษเศรษฐ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเปิดเผยว่าด้วยคณะสงฆ์จังหวัดสตูลและสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสตูลได้กำหนดจัดพิธีสวดพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาอุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปี 2569 กำหนดจัดพิธีในวันอังคารที่ 24 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปณวัดอุดัยพัฒนาวาสตำบลอุดัยเจริญอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจังหวัดสตูลจึงขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนนักเรียนนักศึกษาตลอดจนพุทธศาสนิกชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธีตามวันเวลาและสถานที่ข้างต้นแต่งกายชุดสุภาพไว้ทุกข์เสื้อสี
สีขาวติดโบหรือริบบิ้นสีดำอมรรัตน์จันทร์พริมสวทสตูลรายงานสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดการประชุมระดมความคิดวางแนวทางขับเคลื่อนโครงการตามแนวพระราชดำริให้เกิดผลลัพธ์สู่ผู้เรียนทั่วประเทศอย่างเป็นรูปธรรมนายพิเชษฐ์โพภักดีเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแนวทางการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานโครงการพระราชดำริประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 โดยมีผู้บริหารระดับสูงผู้ทรงคุณวุฒิณโรงแรมรอยัลริเวอร์กรุงเทพมหานครพร้อมกล่าวว่าการประชุมครั้งนี้เป็นการร่วมระดมความคิดเพื่อวางทิศทางการขับเคลื่อนและน้อมนำแนวทางพระราชดำริและพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติจริงในสถานศึกษาเพื่อให้ทุกโรงเรียนสามารถนำนโยบายมาปรับให้เป็นวิถีชีวิตที่จับต้องได้และเกิดผลลัพธ์กับผู้เรียนอย่างแท้จริงด้วยพระบรมราโชบายด้านการศึกษา4ด้านหลักได้แก่มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมมีงานทำมีอาชีพและเป็นพลเมืองดีซึ่งผลจากการประชุมในครั้งนี้จะเป็นแนวทางเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่ผู้รับผิดชอบโครงการพัฒนาแนวทางและกรอบการติดตามผลการดำเนินงานโรงเรียนอารยเกษตรภายใต้โครงการอารยเกษตรสืบสารรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังพร้อมจัดทำคู่มือเตรียมความพร้อมการประเมินรางวัลสถานศึกษาต้นแบบและจะเป็นการยกระดับคุณภาพการศึกษาให้เดินหน้าอย่างมีทิศทางชัดเจนและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดในทุกพื้นที่ทั่วประเทศต่อไปนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งการผู้ว่าราชการทุกจังหวัดขับเคลื่อนแนวทางป้องกันรับมือภัยแล้งปี 2569 อย่างเร่งด่วนเน้นบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนทุกพื้นที่นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าประเทศไทยได้เข้าสู่ฤดูร้อนปี 2569 อย่างเป็นทางการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงช่วงกลางเดือนพฤษภาคม 2569 ตามประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งคาดว่าจะส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตประจำวันของประชาชนโดยเฉพาะจากสภาวะอากาศแห้งแล้งที่มีแนวโน้มส่งผลกระทบต่อปริมาณน้ำในหลายพื้นที่นายอนุทิน ชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติจึงได้สั่งการผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งปี 2569 โดยมุ่งเน้นการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการดูแลการดำรงชีวิตและพื้นที่เกษตรกรรมของประชาชนเช่นตั้งคณะทำงานเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลสภาพอากาศติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำของจังหวัดอย่างใกล้ชิดเร่งจัดทำแผนเผชิญเหตุภัยแล้งจังหวัดให้สอดคล้องกับสถานการณ์จริงเพื่อการเข้าช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุเป็นไปอย่างรวดเร็วและเป็นระบบกำชับให้หน่วยงานในพื้นที่เตรียมความพร้อมทั้งในด้านกำลังพลวัสดุอุปกรณ์และเครื่องจักรกลสาธารณภัยเช่นรถบรรทุกน้ำและเครื่องสูบน้ำให้พร้อมใช้งานได้ทันทีเร่งตรวจสอบและซ่อมแซมภาชนะเก็บกักน้ำและระบบประปาหมู่บ้านให้อยู่ในสภาพใช้งานได้ดีพร้อมจัดทำแผนการแจกจ่ายน้ำในจุดต่างๆเพื่อให้ประชาชนมีน้ำอุปโภคบริโภคที่สะอาดอย่างเพียงพอทั่วถึงและเท่าเทียมกันในทุกพื้นที่และสร้างการรับรู้ความเข้าใจกับประชาชนอย่างต่อเนื่องเพื่อให้มีน้ำใช้อย่างเพียงพอและคุ้มค่าทั้งเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรกรรมทั้งนี้ในพื้นที่ที่ประเมินและคาดว่าจะประสบปัญหาหรือประสบสถานการณ์ภัยแล้งให้เร่งจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อเป็นแกนกลางในการระดมทรัพยากรเข้าช่วยเหลือประชาชนโดยให้ความสำคัญอันดับแรกกับการแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคประสานความร่วมมือกับตำรวจและทหารในการเฝ้าระวังและป้องกันความขัดแย้งจากการแย่งชิงน้ำรวมถึงป้องกันอาชญากรรมที่มาเกิดขึ้นในช่วงหน้าแล้งจุฬามาศรักษาพันธ์รายงานจังหวัดนราธิวาสคุมเข้มดูแลพื้นที่ป่าพรุรับมือภัยแล้งและไฟป่าควบคู่กับสร้างความตระหนักให้ประชาชนใช้น้ำอย่างประหยัดนายบุญช่วยหอมยามเย็นผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเปิดเผยว่าได้เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ภัยแล้งตามนโยบายของนายอนุทิน ชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
โดยกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะพื้นที่เปราะบางอย่างป่าพรุสิรินธรและป่าพรุบาเจาะรวมถึงพื้นที่นอกเขตชลประทานจัดทำมาตรการจัดการความเสี่ยงที่สอดคล้องกับสภาพภูมิประเทศในแต่ละอำเภอพร้อมประสานความร่วมมือภาครัฐและภาคเอกชนเตรียมความพร้อมเครื่องจักรอุปกรณ์และรถบรรทุกน้ำให้พร้อมปฏิบัติงานตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมกันนี้ยังมอบหมายนายอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งสำรวจภาชนะกักเก็บน้ำและระบบประปาหมู่บ้านให้ใช้งานได้จริงและสนับสนุนการปลูกพืชใช้น้ำน้อยจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ให้พร้อมป้องกันและแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประสบความสำเร็จเพราะขยายพันธุ์พญาแร้งสมาชิกใหม่ของฤดูกาลนี้สะท้อนถึงศักยภาพด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูสัตว์ป่าหายากของประเทศนางจงกลนีแก้วสดรองผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยรักษาการแทนผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยกล่าวถึงความคืบหน้าโครงการเพาะขยายพันธุ์พญาแร้งว่าปีนี้เป็นอีกก้าวสำคัญของความร่วมมือด้านการอนุรักษ์เมื่อคู่พญาแร้งปอกและมิ่งจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งสามารถวางไข่ได้ถึง2 ครั้งสะท้อนความสำเร็จตามแผนปฏิบัติการที่ได้วางไว้โดยไข่ใบแรกถูกนำมาดูแลอย่างใกล้ชิดณสวนสัตว์นครราชสีมามีทีมสัตวแพทย์และผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์จากความสำเร็จในการฟักไข่พญาแร้งตัวแรกของประเทศไทยการติดตามพัฒนาการเป็นไปอย่างพิถีพิถันทั้งการควบคุมน้ำหนักอุณหภูมิและการประเมินข้อมูลทางวิชาการซึ่งแสดงให้เห็นถึงสัญญาณการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์ทั้งนี้เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไข่มีอายุครบ 55 วันได้ปรากฏสัญญาณแห่งชีวิตจากการเคลื่อนไหวและรอยกระเทาะบนเปลือกไข่ทีมงานจึงเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดโดยปล่อยให้ลูกพญาแร้งใช้สัญชาตญาณตามธรรมชาติและให้ความช่วยเหลือเท่าที่จำเป็นตามหลักวิชาการจนเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 20 กุมภาพันธ์ลูกพญาแร้งได้ฟักไข่ออกจากไข่อย่างสมบูรณ์มีสัญญาณชีพแข็งแรงกลายเป็นสมาชิกใหม่ตัวแรกของฤดูกาลนี้และเป็นความสำเร็จที่สะท้อนถึงศักยภาพขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูสัตว์ป่าหายากของประเทศปิยาพันยางเทียนรายงานจังหวัดเชียงใหม่พบเต่าปูลูสัตว์ป่าคุ้มครองหายากบริเวณห้วยแม่ตื่นอำเภออมก๋อยสะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าต้นน้ำ นายปรีชาพลภูลทวีในอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าได้รับรายงานจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านศพอมเฮดหมู่ที่ 18 ตำบลอมก๋อยว่าพบเต่าปูลูซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2562 บริเวณห้วยแม่ตื่นปัจจุบันได้ปล่อยเต่าปูลูกลับคืนสู่ธรรมชาติเรียบร้อยแล้วในประเทศไทยพบเต่าปูลูเฉพาะในพื้นที่ป่าอนุรักษ์บางแห่งเท่านั้นมีความสามารถในการปีนป่ายโขดหินและต้นไม้จึงชอบอาศัยอยู่ตามภูเขาสูงลำธารน้ำตกและพื้นที่ป่าต้นน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์จัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2562 การล่าการครอบครองการค้ามีความผิดตามกฎหมายมีโทษทั้งจำและปรับและเป็นเต่าใกล้สูญพันธุ์ในระดับโลกทั้งนี้ได้เน้นย้ำไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนได้รับทราบการล่าการครอบครองการค้าเต่าปูลูมีความผิดตามกฎหมายและขอให้ช่วยกันดูแลปกป้องผืนป่าและป้องกันไฟป่าที่จะก่อให้เกิดอันตรายต่อสัตว์ป่าในพื้นที่ป่าอมก๋อยอย่างเข้มข้นที่สุดซึ่งเต่าปูลูถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์ป้องกันไฟป่าเพราะไฟป่าเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เต่าปูลูใกล้สูญพันธุ์จากการได้รับผลกระทบโดยตรงเพราะไม่สามารถหดหัวและขาเข้าไปในกระดองได้เหมือนเต่าชนิดอื่นเคลื่อนที่ช้าเมื่อเกิดไฟป่าขึ้นเต่าปูลูจึงตายเป็นจำนวนมากดังนั้นหนึ่งในการอนุรักษ์เต่าปูลูคือการป้องกันไฟป่าที่ไม่เพียงการปกป้องพื้นที่ป่าเท่านั้นแต่ยังเป็นการปกป้องชีวิตของเต่าปูลูด้วยเช่นกันพิมลกันเดชาชัยทีมข่าวสวทเชียงใหม่รายงาน
25 กุมภาพันธ์ของทุกปี คือวันวิทยุกระจายเสียงไทย วันที่รำลึกถึงการกำเนิดกิจการวิทยุไทย โดยพระองค์เจ้าบุรชัดชัยยากรกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ตลอด 96 ปีที่ผ่านมา วิทยุเป็นสื่อสำคัญที่ถ่ายทอดข่าวสาร ความรู้ และอยู่เคียงข้างคนไทยเสมอมา 25 กุมภาพันธ์ วันวิทยุกระจายเสียงไทย คุณค่าของเสียงที่อยู่คู่สังคมไทย แสนอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงไทยทั้งปวงหมองหม่นก่นร่ำให้ พระผู้เสด็จสู่ฟ้าสวรรคาลัยแนบดวงใจตามพระบาททุกชาติภพปวงประชาน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ 20:22 นาทีรับฟังข่าวต่างประเทศครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานโดยอ้างการเปิดเผยของแหล่งข่าวในรัฐบาลออสเตรเลียที่ระบุว่าเรือหลวงทูบุมบ้าเรือฟริเกตชั้นแอนแซกของกองทัพเรือออสเตรเลียแล่นผ่านช่องแคบไต้หวันตามปกติระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจวางกำลังในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกพร้อมเน้นย้ำว่าปฏิสัมพันธ์ระหว่างเรือหลวงทูบุมบ้ากับเรือและอากาศยานต่างชาติเป็นไปอย่างปลอดภัยและเป็นมืออาชีพขณะที่หนังสือพิมพ์ Global Times ของทางการจีนรายงานโดยอ้างการเปิดเผยของแหล่งข่าวในกองทัพจีนที่ระบุว่ากองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนติดตามตรวจสอบและเฝ้าระวังตลอดเส้นทางเดินเรือของเรือหลวงทูบุมบ้าที่แล่นผ่านช่องแคบไต้หวันประธานาธิบดีลูอิส อินาซิโอ ลูลา ดาซินวาผู้นำบราซิลเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวระหว่างการเยือนกรุงนิวเดลีเมืองหลวงของอินเดียในวันนี้ที่ขอให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐปฏิบัติกับทุกประเทศอย่างเท่าเทียมหลังประกาศปรับขึ้นอัตราภาษีศุลกากรแบบครอบคลุมเป็นอัตรา15%สำหรับสินค้าที่นำเข้าจากทุกประเทศทั่วโลกภายใต้มาตรา122ของกฎหมายการค้าปี2517ที่ให้อำนาจประธานาธิบดีสหรัฐหลังจากเมื่อวันที่20กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาศาลสูงสุดของสหรัฐมีคำตัดสินให้ยกเลิกการบังคับใช้มาตรการภาษีศุลกากรกับคู่ค้าทั่วโลกของประธานาธิบดีทรัมป์ประธานาธิบดีลูล่าซึ่งมีกำหนดการเยือนสหรัฐอย่างเป็นทางการในเดือนมีนาคมนี้ยังกล่าวเพิ่มเติมว่าเขาเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ระหว่างบราซิลกับสหรัฐจะกลับสู่ภาวะปกติหลังจากเขาและประธานาธิบดีทรัมป์ได้พูดคุยกันทางการจังหวัดอิวาเตะทางตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่นออกแถลงการเมื่อวันที่21กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ยืนยันว่าพบการระบาดของเชื้อไวรัสไข้หวัดนกสายพันธุ์ที่มีความรุนแรงที่ฟาร์มสัตว์ปีกแห่งหนึ่งในเมืองคาเนซากิจังหวัดอิวาเตะหลังพบไก่ล้มตายเพิ่มขึ้นจนผิดปกติจึงทำการตรวจหาเชื้อไวรัสไข้หวัดนกซึ่งผลออกมาเป็นบวกก่อนที่จะมีการวิเคราะห์ทางพันธุกรรมโดยละเอียดเพื่อเป็นการยืนยันทั้งนี้ทางการจังหวัดอิวาเตะจะดำเนินการกำจัดไก่ไข่ในฟาร์มที่ได้รับผลกระทบราว 560,000 ตัวขณะที่การระบาดในครั้งนี้ถือเป็นการพบการระบาดของเชื้อไวรัสไข้หวัดนกในฟาร์มสัตว์ปีกครั้งที่20แล้วในฤดูระบาดนี้และยังเป็นการยืนยันการพบการระบาดของเชื้อไวรัสไข้หวัดนกเป็นครั้งแรกในจังหวัดอิวาเตะสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีขอเชิญบุคคลหน่วยงานและโครงการเสนอชื่อเพื่อประกาศเกียรติคุณเป็นค่าของแผ่นดินประจำปี 2568 เพื่อเชิดชูผู้ทำคุณประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติส่งผลงานได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2569 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 022834712ธรรมะเพื่อชีวิตวันนี้เรื่องความพอดีโดยพระครูสังฆกิจพิมลเสียใจร้อนใจตกใจเปรียบเหมือนตกนรกริงโลดดีใจเปรียบเหมือนขึ้นสวรรค์เดินสายกลางอย่าตกนรกหรือขึ้นสวรรค์อยู่เลยอยู่ตรงกลางดีกว่าเรียกว่าอยู่กับนิพพานคือความสงบเย็นของชีวิตเมื่อความร้อนจากกิเลสและความทุกข์นี้มอดไปดับไปใครก็ตามรักษาจิตให้สงบเย็นสงบนิ่งอย่างนั้นจะได้รับการยกย่องว่าเป็นบัณฑิตในพุทธภาษิตว่าณอุจาวจังปันติตาทัศยันติบัณฑิตไม่แสดงอาการขึ้นลงอาการขึ้นคือลิงโลดดีใจเมื่อได้
อาการหลงคือเศร้าโศกเสียใจเมื่อเสียบัณฑิตไม่ขึ้นไม่ลงรักษาจิตสงบนิ่งสงบเย็นอยู่ตรงกลางได้ตลอดเวลาขุนเขาไม่สะเทือนเพราะแรงลมบัณฑิตไม่หวั่นไหวเพราะนินทาหรือสรรเสริญแม้ถูกทุกข์กระทบถึงพลาดพลั้งลงบัณฑิตก็คงสงบอยู่ได้และไม่ทิ้งธรรมเพราะชอบหรือชังนี่คือชีวิตที่งดงามต้องอยู่ในความพอดีทั้งข้างนอกและข้างในนี่น้องทั้งเมาทั้งง่วงแบบเนี้ยพี่ว่าอย่าขับรถเลยนะโอ้ยนิดหน่อยครับพี่ใกล้ๆแค่เนี้ยผมขับได้สบายมากครับพี่ว่าอย่าดีกว่านะผมไว้ไปก่อนนะพี่ แค่เสี้ยววินาทีที่ชีวิตของคุณและใครบางคนอาจเปลี่ยนไปเพราะความประมาทเมาง่วงไม่ขับนะคะชีวิตมีค่ากว่าความร้อนใจความเป็นผู้รู้จักเวลาเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้คนเราสามารถดูแลรับผิดชอบตนเองได้อันจะนำไปสู่ความสำเร็จที่สูงขึ้นต่อไปในอนาคตเด็กทุกคนจึงควรได้รับการปลูกฝังให้เป็นผู้รู้จักเวลารู้ว่าเวลาใดควรปฏิบัติสิ่งใดแล้วปฏิบัติให้ตรงเวลาทันเวลาเหมาะแก่เวลาเสมอพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจบข่าวพรหมธิดาทิพยานนท์บรรณาธิการข่าวธิติมาอินกลัมและชโลธรจันยาอ่านสุดขอบฟ้ายามประชาทุกมองมนสุดจะทนสุขอยู่ได้ตั้งใจมุ่งไปหาพระเมตตาแผ่ทั่วไทยไปถามทุกเป็นไฉนแม่ไม่นิ่งดูได้ทรงเหน็ดเหนื่อยพระกายาเหล่าประชาซึ้งในพระทัยจะทุกข์หนักสักเพียงไหนพระทรงไปแบ่งบรรเทาเราทุกข์เราไม่ทนพระแม่คอยคุ้มเป็นเงาบารมีพระแม่เจ้าคุ้มครองเหล่าชาวประชาเหนื่อยพระกายาเหล่าประชาซึ้งในพระทัยจะทุกข์หนักสักเพียงไหนพระทรงไปแบ่งบรรเทาเราทุกข์เราไม่ถอยพระแม่คอยคุ้มเป็นเงาบารมีพระแม่เจ้าคุ้มครองเหล่าชาวประชาวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์ขอเสนอรายการโลกเปลี่ยนสีดำเนินรายการโดยสุทธิชัยยุ่นและวิกรมกรมดิษฐ์
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่โลกเปลี่ยนสีครับวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลเกิดเป็นคนไทยเติบโตบนผืนแผ่นดินไทยจงภูมิใจในความเป็นไทยชาติไทยเรานั้นนับเป็นชาติที่มีความเป็นมาเก่าแก่ยาวนานเรามีภาษาวัฒนธรรมและมีสิ่งต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ให้เราได้ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยเราควรเห็นคุณค่าและมีความรักชาติหวงแหนแผ่นดินอันเป็นมรดกของบรรพชนขอน้อมเกล้าถวายอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงพระแม่แห่งแผ่นดินผู้ทรงเมตตาเหนือเกล้าขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยข้าพระพุทธเจ้าข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่กรมประชาสัมพันธ์This is a moment of profound grief for the Kingdom of Thailand. The collective voices of Radio Thailand Chiang Mai, join the Thai nation in mourning the passing of our beloved Queen Martha, Her Majesty Queen Sirikit. Her life was a testament to the unwavering service, grace, and deep love for the Thai people. Our humble condolences and thoughts are with His Majesty the King, the royal family, and all the Thai people during this deeply sorrowful time. We will remember her forever. งาฮือละหุยาชอเจทอกาไทยมีกเวจอมออเอโลอาสะและไกเปวิทัปปะตองาฮือนิมาลูจาเวโยงาฮือมีเวอเอโลแลมีจอมอเวอปาโลเกโลมุนอมาโคโลโกอิเปเวโยงาฮือเตกาเลเลกางาฮือมีจอมอเอโลทะหะเวอโคโลยอทะคาทากะดอนอเชตุโยงาออโตแลละหุชอเจเวอตาละหุคอเป้าเสมานาคาโบเพวิโยคณะรัฐมนตรีมติจอตาเวคาสนิชกอนิติชหาปานิหิงาหาขอจิสขอบิอยาวขอโลมติจอเลจิชิตาเวคาสงาหุมมียาบะติเวพ่อปะหาจอเชเวงาคือไทยมีโยคอเชอวิชอติภาทะบะติปีแต่ก็แลจิชิตาเวคาสมีเวอเลี้ยวค่ามาตราติชสอขอโลกุบตาเวงาคือมีอขอโลชอตอชอลุพ่อเวพระราชบัญญัตินิหิงาหันชิญขอขอโลกุบตาเวคาสไทยมีโยขอโลพอลุลาและเชลามอวิชอติภาและทะเบียนประวัติภาคเดเจจอวิชอติภาไทยมีกอคโลลุลาตาวิมมีเวอเลี้ยวค่ากฎหมายค่าเสือคเดลุลาเลเชเพตูออโปงาคึมมีญาติผาถะสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบกฎหมายก็วิบะติผาติปีแต่ก็แลจิชิตาวิโยเปิดตาแลมาตราสือทวิอคโลกโกบุตาเวพระราชบัญญัติสัญชาตินีหิงาหาหิขออคโลกโกบุตาเวแลงาคือไทยมีกอคโลปอวิชอไม่กะอปออิติผาไทยมีกอคโลเชมอและทะเบียนประวัติอคโล
บะมาจ่อเฮวิกาญาติผาแลสัญชาติไทยติผาลอเพวิเจกุที่ออติออคโลโลโกสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองออติออคโลกาจาจาดาเลกาจาลอยวิเจออกาญเวตันจังหวัดติผาแลนี่คือทะเบียนประวัติคาซืออำเภอสะนาออกคโลอาจุยากาติเวียญอยาออกคโลจาลอยเพวิเจนี่ชกอนี่ติชะปานี่หิงาหาขอชกอขออุโสติแม่จะกาลิงาคือไทยมีกอคโลมาติคอรมอนี่ชกอนี่ติชาปานี่หิงาหาขอชสขอออกคโลจีชิตาเวคาซืองาคือมียาบะติผามาจ่อเฮเวไม่เลกะบะมาจ่อกะไทยมีกอคโลเซเชเพตุเวบะติผาติปีแต่โกเลจีชิตาเวคาซือติปอกอยู่เวลาเลนอลาวิโยแม่งาคือจังหวัดจีใหม่ออกข้อต่อกืออติออกคโลโฆษณาติผาคือกาเวลโกจ้าดาลาเพวิโยอลโกงาคือจีใหม่ออกคโลเวสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดจีใหม่แลออกข้อต่อเวสายาติผาสู่ไกเวกาวูจ้านอคือและโฆษณาติผาคือกาเวลโกจ้าดาคือโทรศัพท์นำบัตรแม่0 5 แซนี่สือขอ0ขอฮีไม่ให้เลกะ0ก้อนี่อ้อขอฮีงาสือก้อโทรศัพท์นบะชเวทะจ้าดะและโฆษณาติผากุลาเพวิโยชีวิตคือหนูคือรักแค่เดียวออกข้อชิลและบุคคลก็คือออกทีจังหวัดที่ไหนAM นบะเต็งที่โอหาสุดๆกิโลเฮเล่นเล่นหลักเอาพ่อเอายาก็ช่วยนาลีดูแลได้ชิ้นนาลีเล่นถือไปเอายาที่นาลีใช้แต่แล้วพ่อนาลีก็ขยันเล่นเล่นและหูคอก็ช่วยดีและงานและหูคอก็ช่วยสมานในข้อดูในดีโอNo, I love
อย่าเพื่อติปอทอกาดะเจ้าวิอยาเฉาะคลงะคือติปอกกะมีลาแล้วไรกาอบุดะเจ้าคลงะคืออคอกะกอกะดะกิเชวิทะปาตออลอเปแลติกาลิเลทะตาอุยอยาวิอคลละเซจ้าแล้วไรกาอบุดะเจ้าคลหะอยู่ลาวิโยแม่หะวิอวิอเนียระหุยาค่ะพ่อเชพโลเชตาวิค่ะคิเพเชลีนาติกาลิเลทอกาจาเมดอเมซุเมกาเมฮาเลดอซาเชโอลีนาจุดเจวิออยากะนี่คือไทมิงก็อคโลแลมุกะวิออยาปืตาเลมุกูวิออยาอคโลลุลาปืวิโยจะรับปะตองะคือติกาลิเลกะอเจ้าอยาปีปาไกเชวิออยาอคโลนี่คือปีปากาเลเชซาจอซาปุตุอโปอาชิยอตุยอยากะทักะเดนิหาซาดักอิสิแมและยันยี่เวียวยาวคโลแลเชติสอคโลสุญญติปอกกะมีลาเปยันยี่แลนี่ฮับปาฟิฟรีฮับปาคโลยันยอนี่ชนี่นี่ทอลันเพวิโยและจะขอนี่ฮีนี่จะขอขอหากวิอวิอเนี่ยเราหุยติเผาติฮาเลลีวิอยาฮินาริควายตาและก็นาริทักขกายติฮาเลลีงาคือละหุคอไรกาอบุดะเจ้าคโลอคอตอกเชวิโยวิทยุเรดิโอพอAM ติฮิโอฮัสจิคกิโลเฮิรตซ์ติไลพอเบื่อเลนี่พอติพอ Facebook Fanpage สวทเชียงใหม่ AM 1476พอกะไลฟ์สดติดต่อไกเชียวอวิอเนียละหุยติพาลุลาเลกากากาโมปืวิทยาธาโอกาปิดะไกเพวิโยติกาติไลติกาติแชร์ติกาติคอมเมนต์อาชิยอละหุชอจิตาโอกาปิดะไกเพวิโยและยะปุฮาวิอยาโคโรทอกายูเวลาตาวิอบูจอวิอลอติพาไลรอยูเวลาตาวิโยอคือปืตาและอเลมือทักขกายติเกแชร์แล้วโอกาปิดะไกเพวิโยแม่และยันยิเวียแลนี่คือไทมิกอคโลแลเยกาอนเพวิโยเตสเลเลสุญญเวียแลเยกาเวียแต่กุเลแต่ตาวิโยเยกาแลอายุอุจาวิโยกาจากาดอเวอบัวชิติภาตาเลกาเชซาจอซาปืเวีอบัวชิติภาจอนี่คือเยกาคโลลาวิเจคาคิติลาวิเลก็โกเลจอดาฮอดาปืวิทยาธาอเจจะได้ผ่านนี่คือเยกาคโลลาวิเจนคือกาเลกาจากาดอวิอบัวชิตาเลกาเชซาจอซาเวเลอบัวติภาคือกาวิลโกเยกาคโลจอดาฮอดาหาดาเปดาวิเยกาเพอันแม่เฮโกเลยานิกาสุญิเพวิทัปโตเลชบุญฮาวิอยาชอฮิเลฮิจาปาติมุชกาเลชมอชเกเกอติจอลาวิลอจิกุมาเฮโกเลฮิเลฮิจาปาติภาชอชมอโกติภาภาลโกเลฟุจอเวยาคาติภาภาชมอลโกฟุมาจอวิทัปโตฮิจากากาลิฮิจามากาวินะฮิจากากาลิฟุมากาวิลิฮิกากาฟูหิมากาลิฮอลโกชมอติภาฟุมาจอเลยาคาชมอติภาภาฟุจอวิโยจะดาปโตเลงาคือชมอชเกติภาฮิเลฮิจาปาวิจุยไกติภาถากะมีกาตัวโปลิยานิกาชมติภาถาสตาติภาเลวสติติภากะปิลากาวิโยเลเคโกอจิจอวิเจงาคือชมชเกติภาถาฮิเลฮิจาปามากาฮิเลฮิจากาตัวโปลิงาคือชมชเกติภาฮิเลฮิจาปาวิจุยไกถากะมีกาตัวโปนาเลอคาจอวิเจอลอติคาเลเจก็เวชอลีอัตโนมัติเจกาชัวมาโกลากาละจละฮานุคือตาอยู่เจติคือเจเลดอนสิเจเลมาอยู่สิท่าติคือเจเลดอนสิเจมาวิหิท่าติคือเจนสิเจเลติปปกเลโทรศัพท์ปอจาเวก็ชุโมจาหิฮอลาวินะชโมเลอแต่แล้วก็มาดาไดวิโมอปอแกจะเคติผาจาอยู่หิฮอลาวิจอเวเลเคก็เจหิจิเมเลมาติเจกาชัวมาโกลากาละจละฮะติปติตาอยู่เจติเคเจหิเจติเคเจวิอคโลกาลิฮิเลฮิจาเวอเจติผาทาลินี่คือปุกเกกาตุโยเจเลเพื่อเลนี่ยาติยาดอนเจเลคาเดดอนสิเจดาวิพ่อมาดาวิพ่อและเพกามาเพกาวิพ่อกับคาเดดอนเจต่อป้าเดโกลีนอเคฟมาอปีอยู่เลโทรศัพท์สใส่ปาลาก็เวเลจะเคเตผาเชยูคือจีอยู่แกคาเคจอนะมาเสฮีเลฮิจาตุเวอคาเคจอลานะมาเสนาเลจะดาปตอเลเพกามาเพกาวิเลดามาดาวิเลอแต่มาอแต่วิจะได้ผาถาคาเดชนิเตนเจเลนี่ยาพักเอเสยาเตยาเลนันสิจิเมเลียทุมาติจกาชัวมากุลากติปติตาอยู่ตากะเต
เจตาปีเจคาเดนานิสิเจเลอามาเวเลคาเดนาเจไทยเลปีเจเลเคโกกานานิปุวิเจนานิปุวิชกาเลฮิเลฮิจาปาวิจุยกะติพัทธะปุเกกาตุโยจิแม่และออเลมือออยาเตยาเลงาฮือยาเซทาโกลาตาวิเซยาชื่ออนาเวียเลคาเปกะเตเลนิมาดอซกาซเตเลเลนิมาโกเลเตอาเยเยดอนิเลอาเยเยดอชิเจนิมาตาฮอตากิเจชอยาชอนิมาฮอนิมาเกียละโคเลติเคเตกะไวจาวิทัปตอเลปีปืลาวิแม่เลชระปตองาฮืเตกาลิเลกาเลชมมาโกยาเนเตพามาโกเลชเบติจุเวอยาเลฮิเลฮิจาปาโมเปจาวิทัปตองาฮืเลฮิเลฮิจาปาวิจิยกะเตพัทธะกะมิกะตัวโปดอนีเจดอนีนาเลกะเตเจเลชออยางาฮือตุขอกะชีวิตยาทาเลเนคือฮิเลฮิจาปาวิจิยกะทางาฮืปุเกกะตุโยจิเมเลชกะยูเวลาเลลิงาฮืระหุยติพัทธะสติปิลาวิโยแม有呀有。มาดาเวชอทาอชอตาตีก็เวลนะติเกนาใช่ที่พอทาสเจติเจอโคโลแต่เปิ้งเอ็นเคเอาพุเตอโคโลเชวิติเอาโคโลตินิพิกาเลมูฮมูยโลลาเวเจก็เป็นมูฮมูยโลลาเวอยาขอแต่เปิ้งเอ็นชีวินิเคมู
我们去为了的桥去拍照也路之类的桥去坐靠坐那地价的坐海为靠靠之类的嗰啲咧拍照也之類的橋他拍我湖條去坐靠下啲馬比達嘅嗰個坐海為靠靠之類的橋噶坐海啲拍我湖咧馬達為多啲咗了馬比達第二個咧冇苗為他烏背車為咗冇咯就佢多咧卡啲靠巴路噶他或者啲就佢不咯冇車車嚟噶隻車為我為啲要靠咯แต่ตัวที่เคลาเลยกัวลาวิจิฮัลโหลดอกแต่เราที่แต่เรายอมไปมอถาที่อยู่ดูอยู่เราโอเลยกัวลาวิจิยอมมาลุชิโอจุกาเลยงาเชื่อมาจ่อเราก็ตุจ่อเราตีเพลเราแต่สีลาเลยที่พอที่ดูเลยรู้สึกเขาไกลเลยไกลเลยข้าที่เข้าเขาโลพระเจ้าอยู่เขาโลดูเลยราชก็เจวิจิพระเจ้าอยู่ขอลุยวิทยาแต่ส่วนใหญ่ที่เขตที่พวกเราเลยเราเมื่อละเจละที่กัดดอละเอาเจ้าละก็เลยแต่ส่วนใหญ่เอาไปยอมรู้ท่าตัวยอปีไปดิก็เลยยอมรู้ชีอาญาอาชุดท่าที่เขมอไปก็รักษาไปก็ดอกแต่ละที่แต่ละที่อยู่รู้อยู่ละก็เลยกูไปนอติเคก็ลาเลมือละกาเจละอีกาดอละเอาจ้าละก็เลยกูละเวหาอยู่ละเวคาเคเลงานามากาคุปิอาทางาเยโอเวแต่โซเวคาเคขอกูเลยก็งาฮาเควิชาพะที่ผาวะหูแล้วดาวิโตโคที่มาละเลยงาดาวิโตโคจะตีอยู่ปื้อวิโยโอเวเจแล้วก็งาวิโอชอบเพวิโยงาเอเวติเคอแต่โซติเคกงาวิอวิอันนี้ย่อชอหายไปเข้าขอเจลุยไปปะตอชอหายที่ผายธามาปีวิเคย่อกุตลาวิโยกุปิธาจอมโลชิกาอ๋อตัวยุตุชะงาเอติผาทอมาดาเวทาอชอติโหมาดาวิโคโยตลาวิโลดาเวทาอชอติโหดาวิโคโยตลาวิโลก็เลยโอกาโลจอมโลกามาดาเวทาอชอติวิโลโคมาดาวิโชเพโลดาวิทาชอบตีโหชอบด่าเพลาโลเตที่อยู่ตุจิเขลาวิจิเขคุยันเงากันนายชอบตีเชวิชอบปฏิภาชติตีตุโลวิโยมาดาวิกัคาถาตีเชวิจาเชโตเชวิธาบุพวิโยจิธาจาเชวิโชวิธาชอบตีวิโหเงากันมาดาวิชอบเพกายวิโยยาคาดาวิธาอาชาติวิกาจาวิโชติภาธาจาลาชาติวิโชทางเงาโยชอบตีวิโหงาก็ดาวิโชเทลาวิโอแต่จะเป็นงานที่เก่งและอย่าเพิ่งหาติปอทอกาศิลากาลาตุเวอรอซาตาติผาจะใครไม่จะได้โยแม่ลุลาเลกากาพนาเลอโอกาปิลาเชเวติกาเลเลกาอบูจาแม่ติกาเลเลซแม่กาแม่เชซาจอซาฮาเลดอซาปีอบูจา在
กระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมงรู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 21 นาฬิกากับชลธรจัญญาครับเลือกตั้งใหม่หน่วยที่ 9 เขตคันนายาวผลการนับคะแนนเสร็จสิ้นแล้วภาพรวมบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยพรรคประชาชนคว้าคะแนนสูงสุดทั้งสสแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่ออีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดครับ25 กุมภาพันธ์ของทุกปีคือวันวิทยุกระจายเสียงไทยวันที่รำลึกถึงการกำเนิดกิจการวิทยุไทยโดยพระองค์เจ้าบุรชัดชัยยากรกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินตลอด 96 ปีที่ผ่านมาวิทยุเป็นสื่อสำคัญที่ถ่ายทอดข่าวสารความรู้และอยู่เคียงข้างคนไทยเสมอมา 25 กุมภาพันธ์วันวิทยุกระจายเสียงไทยคุณค่าของเสียงที่อยู่คู่สังคมไทยทักผิดหรือตั้งใจหลอกระวังมุกแกล้งทักผิดแล้วตีสนิทชวนลงทุนเริ่มจากทักผิดตีสนิทจากนั้นชวนรวยด้วยการลงทุนช่วงแรกโอนคืนให้จริงแต่สุดท้ายอ้างเหตุผลไม่ให้ถอนจำไว้นะครับการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงผิดปกติมักเป็นกลโกงตั้งสติไม่เชื่อไม่สูญเงินพบเบาะแสแจ้งตำรวจไซเบอร์1441ตลอด24ชั่วโมงเฮ้ยมึนนิดหน่อยขับไม่ไกลไม่เป็นไรหรอกมั้งประโยคนี้หลายคนชอบบอกกับตัวเองก่อนจะพบว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดเพราะกฎหมายจราจรใหม่เพิ่มโทษหนักเข้มข้นขึ้นภายใน2 ปีหากทำผิดซ้ำข้อหาเมาแล้วขับโทษจำคุกไม่เกิน2 ปีปรับ 50,000 ถึง 100,000 บาทศาลจะลงโทษจำคุกและปรับด้วยเสมอย้ำนะครับเมาขับผิดซ้ำจำคุกไม่อยากเดือดร้อนขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับนะครับสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีขอเชิญบุคคลหน่วยงานและโครงการเสนอชื่อเพื่อประกาศเกียรติคุณเป็นค่าของแผ่นดินประจำปี 2568 เพื่อเชิดชูผู้ทำคุณประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติส่งผลงานได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2569 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 022834712เลือกตั้งใหม่หน่วยที่ 9 เขตคันนายาวผลการนับคะแนนเสร็จสิ้นแล้วภาพรวมบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยพรรคประชาชนคว้าคะแนนสูงสุดทั้งสสแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อบ ริเวณหน่วยเลือกตั้งที่ 9 เขตเลือกตั้งที่ 15 แขวงคันนายาวเขตคันนายาวกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นหน่วยที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.จัดให้ลงคะแนนเลือกตั้งใหม่ทั้งสสแบบแบ่งเขตสสแบบบัญชีรายชื่อและบัตรออกเสียงประชามติบรรยากาศตลอดทั้งวันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยมีผู้สมัครสสผู้แทนพรรคการเมืองผู้สังเกตการประชาชนและสื่อมวลชนร่วมติดตามจนปิดหีบและนับคะแนนเสร็จสิ้นโดยผลการนับคะแนนสสแบบแบ่งเขตนายวิทยวัฒน์ติชวานิชพรรคประชาชนได้คะแนนสูงสุด134คะแนนจากผู้มาใช้สิทธิ์308คนบัตรดี292ใบบัตรเสีย7ใบและบัตรไม่เลือกผู้ใด9ใบส่วนสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนได้คะแนนสูงสุดเช่นกันขณะที่ผลประชามติมีผู้มาใช้สิทธิ์307คนเห็นชอบ203เสียงไม่เห็นชอบ87เสียงไม่ประสงค์ลงคะแนน13เสียงและบัตรเสีย4ใบนิตยาคุณสิมรายงานด้านเขต 1 หน่วยที่ 3 จังหวัดน่านเริ่มนับคะแนนทันทีหลังปิดหีบเลือกตั้งภาพรวมบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยภาพรวมการนับคะแนนออกเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 1 จังหวัดน่านณหน่วยเลือกตั้งที่ 3 บ้านสีเกิดตำบลชัยสถานช่วงเย็นที่ผ่านมาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและโปร่งใสโดยหลังปิดหีบในเวลา 17 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ดำเนินการนับคะแนนต่อหน้าประชาชนที่มาลุ้นผลการนับคะแนนภายใต้มาตรการกำกับดูแลที่เข้มงวดของกกต.และเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดและสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนซึ่งใน
ครั้งนี้มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง349คนจากทั้งหมด579คนหรือคิดเป็นร้อยละ60บัตรดี311บัตรคิดเป็น 53.71% บัตรเสีย14บัตรคิดเป็น 2.41% บัตรที่ไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด24บัตรคิดเป็น 4.15% โดยคาดว่าจะทราบผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการในช่วงค่ำของวันเดียวกันก่อนเข้าสู่กระบวนการรับรองผลตามกฎหมายต่อไปสิริมาศประเสริฐนิรมนทีมข่าวสวทน่านรายงานหัวหน้าพรรคประชาชนตั้งข้อสังเกตกรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งพิมพ์บัตรชุดใหม่ไม่มีต้นขั้วถือเป็นการยอมรับว่าบัตรเลือกตั้งชุดเดิมมีปัญหาพร้อมเรียกร้องกกต.เปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะเพื่อความโปร่งใสนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนเปิดเผยถึงกรณีความผิดปกติในการจัดการเลือกตั้งใหม่ที่เขตคันนายาวกรุงเทพมหานครวันนี้โดยเฉพาะประเด็นบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อชุดใหม่ที่ไม่มีการพิมพ์เลขต้นขั้วซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงข้อบกพร่องของกระบวนการจัดการเลือกตั้งที่ผ่านมาว่าการที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เลือกที่จะสั่งพิมพ์บัตรเลือกตั้งแบบใหม่โดยไม่นำบัตรสำรองชุดเดิมที่เหลืออยู่มาใช้ถือเป็นการยอมรับโดยในว่าบัตรเลือกตั้งที่ใช้เมื่อวันที่8กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีปัญหาจริงพร้อมเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบทั้งผู้ตรวจการแผ่นดินศาลรัฐธรรมนูญและศาลปกครองพิจารณาหลักฐานและข้อเท็จจริงอย่างตรงไปตรงมาในส่วนของพรรคประชาชนอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมเพื่อยื่นฟ้องดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา157ฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบขณะที่ภาคประชาสังคมได้ดำเนินการเรียกร้องผ่านช่องทางต่างๆไปแล้วเช่นกันส่วนกรณีที่กกต.มีการแจ้งเตือนเรื่องการห้ามถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งนั้นตามข้อกฎหมายมีการระบุเพียงการห้ามถ่ายภาพบัตรที่ลงคะแนนแล้วดังนั้นการถ่ายภาพก่อนจะฉีกออกจากต้นขั้วจึงถือว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ชวนันท์มาลีรายงานจบข่าวชโลธรจัญญาอ่านรับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา 22:00 น.ครับติดตามข่าวที่นำเสนอไปแล้วได้ที่ www.thainews.prd.go.thวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลเกิดเป็นคนไทยเติบโตบนผืนแผ่นดินไทยจงภูมิใจในความเป็นไทยชาติไทยเรานั้นนับเป็นชาติที่มีความเป็นมาเก่าแก่ยาวนานเรามีภาษาวัฒนธรรมและมีสิ่งต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ให้เราได้ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยเราควรเห็นคุณค่าและมีความรักชาติหวงแหนแผ่นดินอันเป็นมรดกของบรรพชนร่วมภาคภูมิใจในความเป็นไทยขอน้อมเกล้าถวายอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงพระแม่แห่งแผ่นดินผู้ทรงเมตตาเหนือเกล้าขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยข้าพระพุทธเจ้าข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่กรมประชาสัมพันธ์ This is a moment of profound grief for the Kingdom of Thailand. The collective voices of Radio Thailand Chiang Mai join the Thai nation in mourning the passing of our beloved Queen Martha.
Her Majesty Queen Sirikit. Her life was a testament to the unwavering service, grace, and deep love for the Thai people. Our humble condolences and thoughts are with His Majesty the King, the royal family, and all the Thai people during this deeply sorrowful time. We will remember her forever.อาเดือไทยมิขอส่งเผาอามาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงควยตาโอดาเลียกาชายันดาชอเนมาอายออามามิขอเปียวเนไทยมิขอกะดูอาคาชอเจอกะดูเงเกเนลาหมายแอจิเชนีเถามิเนนืมาละเขมาเงเลเชญาเธอมิเนอาดิมาโยหานาลูอายองเนเกเนโยเยบอนเนมาอีนอายอมาโดอาดูเนโอเอียเนควยตาโอดาเลมิเนนืมาหน่วยสาวเนวอจอจอยเรญาอาดิมาโยหานาลูอายองนืมาละเขยอจอนาลูเนเกเนโยเยบอชอเนมางามาอาเขาชอเจโยกานาลูไอเย่เนี้ยวที่ขอหลวงวัวเนทีมเชียงใหม่และขั้วเธออุหฮาเลกะกอวัชมีจากะกอ PM 2.5 กะกอฮอลดามาเดไอเย่นี้มีจาโดโมนะทกศูนย์อำนวยการและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองจังหวัดเชียงใหม่ละคือนกาสโบจำยองาซุ้มตีนีเย่จำยอเยียงจังเลยยังไม่เดเจ้ามาเมื่อฮอปาย้อนยุ่มได้ยังอาเดเย่เนี้ยวทกปชมีจาอุหาเลฮอเนพีเอ็น2.5กะกอฮอลูดาอากะกะมาคาทกแอปพลิเคชันไฟดีและคัวปาเนอนุมายานะมีจามาบีเคเจเดอันอายามกะดูนะขอนี้อันตีบาลาติเสียในอันสุมเชติบาลางาซีอะคนนีพังายาโกชวยกะนีอาสัวมาคาจะบ่นายอปายุบ่เจเดเนื้อเหมือในสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่แนะที่ฟอลโล่กุมอมือดาลานยานีทีมเชียงใหม่และขั้วเธอที่ฟอลโล่เกิดดามาเดเธอมีเนทียิทิโปกานึกามาพายอาเยนิวเจลังเงอันนี้เชวบาลาเชสีอาคนนี้พังอายาโกเชสิเงนอทกคณะรัฐมนตรีบอจาวลอยอาเยนี้สัญชาติก็กอสาลัวเดินชาวบ้านเนก็ดูเดและบอจางเดยเนียวเดเธอก็ย่อมมาตรา17แห่งพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพศ2522และขั้วเธอก็เธอแน่อาเยนี้เธอก็ถ่ายมิของหลักควยพ่ออ้อเหลียวกับเมียนี่จอลาเดอเขาแน่รอทะเบียนประวัติและขั้วเธอย่อฉาเจียเดินนะขอเนียเยเนียวเธอก็ย่อหาก็ดูการขอสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายและขั้วเธอเดินยาเมเจเดเยเนียวเดเขาแน่เยเนียวมาตรา7ทวิแห่งพระราชบัญญัติสัญชาติพศ2508อาเยนี้เธอก็ถ่ายมิของหลักควยเดแล้วแน่อาดามังเงนะอามาเธอก็ทะเบียนประวัติบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนและอ้อเธออาเยนี้สัญชาติสัญญาเมเจเดเยเนียวเดใช่ก็ดูนะขอในกู้เทเมืองหลักควยย่อนะเธอก็สำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองและคุกาชัญญาเมเดยมือยอหลักควยนะเยเนียวเธอก็ในอำเภอโยฮันเนโจดัวรอราชการอายามหลักควยอันนี้เชื่อว่าบาลาโกซีอาคนนี้พังอายาโกเชื่อว่าขวงเกนีเดเยเนียวนากอลาซากาแหล่ลังเอเจฮูชอบาพิวชาบาวอคอยบาทอนซุมอากรามาคานากอลาซากาแหล่ลังเอเจฮูชอบาพิวซาอควายาเมเอโคนากอลาซากาเนบิมโดลานากอมายาเปียนากอนาเอกาซาเตโบซาเอกาชอบาลัวอามูฮเดเนนีโคลาเฮกากอยาดาดาเมเฮกาดาดาญาเมหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต1 ถึง 13ศูนย์คุ้มครองสิทธิบัตรทองตามมาตรา50วงเล็บ5สายด่วน1330กด0ตลอด24ชั่วโมงสปสชเขต1เชียงใหม่นากายำยองาซุ้มยี่เยงาซุ้มงโยกานาลูกาตุเมเดยอปอนาลูเฮตาฮอดาเงเฮฮาเล PM 2.5 เฮมียดาลางาเลสีลางาอาดูมาเนจังเงดเจอปะปะกัวเงเจมีจาเคมีเนเฮดดตอลูชัวยามอดดลาเนมัวฟาเนียมามึงอะเดเมียนพีลาขบยานาลาฮอเนสาโกพปานกอขวานีเปียลายังาอาดูมาโยกานาลูกุมเนมีจามาเคนีโยฮานเนยับมุนยะเพเลอเธอโลไทเนเฉเนปุยเกมีจามีกาพี่ฮอเนบอชอมยาลานีอาบอที่ขอลวยเขาที่ขอลวยกุมเนมีจาตะเคเดเหมือนเนโยฮานาลวยอยู่เหมือนจะซาโดนีจอนยาผาเหมือนเนสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3กรมประชาสัมพันธ์พปาเนจากกาเงเดจากศาลากลางจังหวัดน่านหลังเก่าพัฒนาสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้นันทศิษย์ปาคารโดยมูลนิธิรักป่าน่านนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานนามนันทศิษย์ปาคารอันหมายถึงอาคารแห่งความรู้ทุกแขนงของจังหวัดน่านภายในประกอบด้วยห้องนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่9แสดงพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระผู้ทรงเป็นพลังแห่งแผ่นดินและต้นแบบของความเพียรรถพระที่นั่งอนุสรณ์แห่งการเสด็จเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดารทั่วทุกภูมิภาคของไทยพิพิธภัณฑ์ศาลากลางจังหวัดน่านความทรงจำของอาคารหลังเก่าและการอนุรักษ์สิ่งสำคัญของเมืองน่านเทคโนโลยีกับมนุษย์จุดประกายความคิดสร้างสรรค์สู่การสร้างนวัตกรรมในอนาคตน่านซิมูเลชันแนวทางจัดการขยะที่ยั่งยืนเพื่อตระหนักถึงผลกระทบต่อสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมห้องสมบัติน่านย้อนรอยสู่อดีตและความรุ่งเรืองของนครน่านผ่านเงินตราเครื่องเงินและผ้าทองเปิดให้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาหยุดทุกวันจันทร์และวันนักขัตฤกษ์มาร่วมอนุรักษ์สืบสานสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมและวิทยาศาสตร์ของเมืองน่านคุณค่าที่น่าภาคภูมิใจเ
ฉันไม่หัวหน้าหัวใจเวลาไงเสียกูเมื่อดอกดอยช่างกูเมื่ออาจจะกันกับบ้านแบบก็ต้องมาเชื่อแล้วมันเหนื่อยยากอุจิพออุตุธรรมะเดเยนี้มีของยาโยอานาลุเนลอเยเนียวนิมจิกะลอยมีนาลุทอนจัวลอเยนี้โยอานาลุเนพะยาทอนจัวมีเดเยเนียวเด
อุจิพอปาล้อเยเนียวนาลีวัวหลาในเชลอังกนีล้อกามีอมัวดูสวทเชียงใหม่เฮาปานะอาเดืออาคาดอในเยนี่ยอนาลูแนทนเจมาเยเนียวที่มีแนวยุ่มจีนะขอเนี่ยงานแน่อายุเชื่อมือแน่ที่ขอรู้จอดามาเดเยเนียวเดก็จอนเฮจอนะขอนี่เธออายุมีดองงานเนียล้อเยเนียวที่อาทินอแล้วล้อบีเปล่าเนี่ยล้อกดนจอนแล้วล้อเยเนียวกดนนะอายุมีดองเนี่ยทนเจในอินนะงานแน่ที่ขอรู้แล้วพระจอดามาเยเนียวเยนี่จอนลูชันแทนนะหาลาลูนะหันยาแม่เยนี่อินาจอนงานกลาลอกว่านะอันนะกลาแม่เยนี่ที่มีในชาแล้วที่ขอรู้จอดามาเยนี่น่าเยนี่เฮกายมยานมังงาสิอันช่วยงานในแต่หน้าเยนี่ทกามุสลิมปาเกิดทาเดนะขอในทกาบาลาสินะเดือนรบดอนแล้วขั้วอันนะชาลาง่าเยนี่มุสลิมมาเกิดนะขอเนี่ยเจ็บเกิดหมอกระดูงาเลยน่าเยนี่มุสลิมปาเกิดนะขอเนี่ยเจจอนดากระดูงาเลยแล้วยาสิญญาพาขันงายุ่งไรจะกะดานะในบิสิปิกามาเดเยนี่เดเพราะในเธอแต่มังเงอล้อเยนี่เธอในอายามให้ยาวหลวเราเลยยินตัวโลเลยข้านพันดานเนี่ยมาเดเยเนี่ยเดแต่มีนายชันเทนเนี่ยนะหันยาแม่เยเนี่ยหรอไอ้ที่คนเราจะได้มาเยเนี่ยเฮกันเนี่ยนะไอ้เยเนี่ยอันนั้นจะแม่จะกาดานเนี่ยมาเดยิ่งจีเฮกันเยเนี่ยทองเจออดีอาขาอันนั้นทองลานชาลาง่าเยเนี่ยบลาสีนันยี่สีอาขน้ำมันที่หงอาเดไทยอันนั้นอินาวันอาทิตย์หรออันนั้นยี่เชนี่บลาสีนะกุมภาพันธ์อาโคนะนิพังายาโกชุกงาเดเยเนียวเดหนาโคโตลาโตลอเยนี่แน่ทอนเจอนุ่มจีอายามเฮละเคเยเนียวเฮกางานก็กอลมทามายจักาได้มีนายลอดอชัติบิมแล้วพนาหาดามาอันนี้เอมมี่เนชาดอช่างาเดดอลุมาและงะที่ขอร้อยนะฮะเบียวดามา
Holoede ma Jumale Di boy ma dulenga Anya khoni Sadia ma zinga Muni alonga Yo etam pa machinia Lima khola na zinia Chile chaganye Muni apanga Nanika Adi mama nika To haza to me shilo Galato no de luna Galato no pia luna Ayo eto amshinia Lima khola na dimia Shili chaganye Muni apanga Nanuka Adi mama nika To haza to me shilo Galato no de luna Galato no pia luna No nga polule Dolumaเธอนะต่อชาเยเนียพอเนี่ยบินาหาดาล้อเยเนียอันเธอก็อันนี้เอมี่เนี่ยชาต่อช่างอ่ะเดเยเนียเดจนปาลาเนี่ยนะหาลาโยกานาลัวอุดุธรรมะเดเยเนียเดนิมจีที่เขาล้อจะดามางานเนี่ยอายโยเชื่อมือเนี่ยล้อเยเนียอดัมแบงเนยเนี่ยท้าล้อยุ่มพยายามละคุยนะล้อเยเนียมุสลิมก็ถ่ายเดินนะขอเนี่ยบลาอายมาบลาชีนะขอในเดือนรอมฎอนและขั้วบลาอาเซียนฉลางาเทียเนี่ยเราตะกาพยายามละคุยนะขอเนี่ยมีอาจีอายมาอย่าจ้องดาวจางาเนี่ยที่ไม่ได้นี้มุสลิมก็ถ่ายเดินขอนี่ล้อเดือดไทยไม่ขอละคุยนะโยฮานีจังฮัจาเจบิทอนยามาเดและในท้ายเราเนี่ยที่เขาเลยนะหากเกิดญาติอะไรตะกาเนี่ยมุสลิมป่าเจจิจังดาวจางาเดและเราเนี่ยเยเนี่ยเจริญเงาล้อเลยเยเนี่ยอันช่วยบาลานิสีอ่ะคนญี่ปุ่นอยากโกช่วยล้อเยเนี่ยถ้าก็ยอมรับมังงะชีล้อเยเนี่ยถ้าก็จุฬาราชมนตรีและงานเดยเนี่ยเดจุฬาราชมนตรีป่ากัดดูนะขอนี่อิสลามป่ากัดดูนะอายุเกิดเท่าและงานในเยนี้ผู้นำสูงสุดและงานเทเยเนี่ยล้อถ้าก็เนี่ยเยนี้เรื่องมุสลิมป่าเกิดเท่าเดินนะเดียเนาะอายุในจากการเอกาโรเลียวนะขอเนี่ยเหรอกาจะลังเงอันนั้นช่วยเงานะขอนี่ถ้าก็มุสลิมป่าก็ดูนะขอเนี่ยอันนั้นตีเดือนรอมฎอนฮิตลอสสกาลาด1447และคู่งานเดียเนาะเดห้องงานยามหลักเพื่อเกิดละงานเดบาลาสีเดแล้วทุเรศจากการเอกางานที่มีแน่รอเยเนาะอายุมาบาลาสีอันนั้นหัวชาลาล้วนอันนั้นตีเดือนรอมฎอนและคู่เฮสีเนี่ยถ้าก็อายุมาเนี่ยอยู่คนนั้นรู้จังดาลาล้วนจังดาเจยาวงาเดเยเนียเดนั่นถ้าก็เดือนรอมฎอนแล้วเธอนะขอนี่แล้วเลยนี่จะคืออาศิแล้วเกิดฐานเนี่ยยามเจจังดาอย่างงาเยเนี่ยมาเมื่อเจมามัวโลมาจาวมาโดโลแล้วอย่างงาเทเดเยเนี่ยเดเจงาเจจ้ามาเนี่ยนะเยเนี่ยเธอเนี่ยอยู่หามดโดอยู่หานึมาเฮอีดอนเนี่ยแล้วเนี่ยชอบฝึกความอดทนแล้วก็งาเทเนี่ยแล้วอยู่หานึมาลามือดาวก็ดูโลแล้วขอนี่เงงาเดยเนี่ยเดที่มีแน่ล้อเยเนี่ยเฮกาบาลาเฮเสียอยู่มาหัวโลจังดานะล้อนี่ช่วยนอโลสมเชนนอโลแล้วยาเดที่นอแต่มางาเดยเนี่ยเดเธอก็ยอมมาจังดาเธอนะขอนี่น้ำมาโดล่างเงี้ยเนี่ยน้ำมากะขายเงี้ยกันเนี่ยหอมาจ่าอิจุมาดอเดยเนี่ยเดเฮนะอยู่อาชอบพิธีถือศีลอดแล้วคู่งานเธอเนี่ยรอจนเธอเธอแล้วเลยนี่หอมาจ่าอิจุมาดอเธอเนี่ยรอซับอัพซาวแล้วคู่งานเธอเนี่ยยอมมาดอนี่มุสลิมป่าดอพอป่าก็ดูนะเดเนี่ยเด
น่ามาโดล่าเงี้ยเนี่ยน่ามากักขาอิงเงี้ยเกิดเนี่ยลอยเนี่ยจ่าขอมาจ่าดอกขอมาดอกยาหอหูมาขอนี่มาเธอมาอยู่นี่แล้วเลยอย่างนี้เขาเนี่ยอยู่ให้มียาเนี่ยขอนี่มาอยู่ตาเดียอย่างนี้เดียเธอก็เนี่ยเธอก็เธอยามหลักค่อยนางอันนี้เกิดรวยลอยอย่างนี้น่าแล้วเลยเนี่ยชอการละหมาดและคู่งานเราเธออาจจะมาดูถอนยุ่งอย่างนี้คลียาเราดูถอนยุ่งเลยในเกิดหลังซาเลี้ยวรวยอย่างนี้เพซิกเดอเพซิยุ่งเลยรวยเราเห็นเนี่ยยอมมาขอเนี่ยจ้องจางาเทียเนี่ยอย่าจ้องนะลูกจ้องจะแม่เนี่ยขอเนี่ยเธอก็เธอยามหลักค่อยนะเราเนี่ยเวลาเธอเสียหลักค่อยนะจ้องตาพัดจ้องหลงได้เจเนี่ยเราหน้าจะเหลี่ยยมาจะเหลี่ยแล้วยาเนี่ยอย่างนี้เขาขอเนี่ยเขาขอเนี่ยพักกือหลงเขาเนี่ยเราเนี่ยเธอช่องกือหลงจ้องเนี่ยเราชอบบริจาคและคู่งานเราเนี่ยอย่างนี้หน้ามาเมื่อเจเราต่อมาเมื่อเจหุ่มมาขอนี่มาเงี้ยงาเดียวก็ยามหลักค่อยนะเดะขอเนี่ยเราอีจงนะลูกเขาเลยจังแล้วขอเนี่ยมาเงงาเยเนี่ยเราอับชมาพิชมาเทียนะมากาเลียเดโลเรานักก็จะเดโลอับุยาพิลูเดโลอับุยาโยฮาเชยยังยาบีเดโลยาอาขอยนี่สันนี่เดโลนักกรรมขากายชังเดโลเฮเดโลน่านัวเราเยเนี่ยจานยาต้นยางาและทุเรศทางอายุมาเฮกาโบทาลวยนะเราเลยยี่เธอมีเนี่ยเรายี่เธอกาในยี่มุสลิมเขาไปก็ดูนะขอเนี่ยบาลาเสียโฮโลเอเจจังยางาเดและยี่เธอมุสลิมเดขอยาสิญญาเนี่ยจังยาผายเขาเนี่ยยี่มุสลิมมังเงอเดขอนี่เราเนี่ยอายุมาอายามเฮยามเราคุยยุ่งบาลาสีเราคุยโฮโลเอจังได้จังาเดแล้วบิสิญญาก็ดูยุ่งแล้วจะกาเอกาดานเนี่ยบิสิบิกาเลเดเยเนียวเดเฮกันหนาวเนี่ยล้อเยเนียวต่อชาติบิมแล้วพานาหาดามาเยเนี่ยล้อยุ่งมากพอในบินาหาดาต่อชาเฮกาเฮบิมนาเยเนียวเธอเนี่ยกุลหึมาเดงเอาเบียเจเนี่ยละและชาต่อชางาเยเนี่ยล้อที่ขอร้อยนะหาเบียดามาAduh dia jalan, gula khmale khomala, tenanai mumwe mago mayo bisandela, bewala. Tikolo ejo holalo, mau madele ukura, ganya lega tino kolange tiwade bisandela. Mưa xa mà nghe lê chiều mà loài na nai xa mà chỉ thì gì mà ta lên nhà pha loài hỏi nó cứ lo cứ mà lên ở bên giờ bình mưa bình ngã đi xa ya nên nó lên ngã biên giới ngã mà nghe lễ hoa mà mani mà ngỡ lo núi nó cứ đi ya sa pa lo ati hang biên giới na khai đã chưa gama chỉ nên mò lên na đó cho phù la ma Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ
着冰儿冰那比下呀，别那老人啊，别这样啊，梦也累话，妈妈你比浪嘛，梦儿老努你能个你呀下巴喽。เธอนั้นต่อชาใจที่บิยุมยุมจีฮกาพอเนปีน่าหาดาลอยานาหาเบียวดูเดยเนเดฮกาจนอปาลาเนน่าหาลาอยกานารู้อุดุธรรมะเยเนลองานเนอายุเชมือเนนาลีเชลังกนีที่ขอหลวจอดามาเยเนฮกาเนน่ารอเยเนเธอจนงานกลาหลวอาเดืออาคากากอพอเนปีน่าหาดาญาเดยเนเดยุมจีฮกาอยู่ตัวเนพอบินาหาได้เฮนะเลยเนี่ยอยู่ทั่วไปในยุโรปแล้วอย่างเงี้ยเธออาจจะขาดละบุมีคนจ่อเนี่ยชะอังเนี่ยถ่ายดิมีเธอก็ขอเสนอหานะแล้วเลยนี่อาจจะขาดเฮอาจจะมีเนี่ยมียาจีอ่ะช่วยมามาคั่วง่าแล้วจาอันถ่ายง่าเดียเนี่ยเดเธอมีเนี่ยแล้วเนี่ยก็ที่ขอร้อยนะหาดามาเนี่ย你们爸妈就跟了后要叫啥？我在让那的瞧破样，跟了米呀，俺那米路嘞。哎呢，伊呢我在让那的瞧破样啊，俺那没能爸妈呗。米草有啥要看？草苗阿见米呢马苦几个嘞，那丫头家内接了两台嘞。到我在那都愿你家老米那哈了的。米草有啥要看？草苗阿见米呢马苦几个呢？那丫头好哪头路讲啊？那好草下听用提啊那米子的，要那路的得不多的弄啊子，阿里让在一样呐，我想你马乌来你，哈罗罗表提示安来啊子，哈罗罗表还是呐，阿哥跑这个和你乌来。老大跑这里和屋里么，老比跑这个和你屋里个子，头头米呢马个接呐，有呢乌拉个子，你看有乌拉达呐，好大拉去呗，去头，白猪白多，安呢比样个子，呀那阿里后啊，样个伊呢乌拉呢啊两个达呐，你看有没有你吉他呢，呀票子呢不老，你呀不他呢样个子。黑路米呢，阿你好啊，两个大那菩萨庄，我一看呗，一看牛苗，了阿说话嘞，我一看呗，一看牛苗，了好话呗，我呢下头有在嘞，来俺呢和你那，这个有在了嘛叫，菩萨会做那，要这忙，一看牛苗，在一年阿说叫我去来俺我去，黑路我们那一看大那。ที่น่าอาลีหัวน่ะยาส่งอีกเกอเนี่ยคือมาให้ตากบผู้กอยู่ไปอู้เลี้ยวเนี่ยคุยโชว์หอน่ะอุจิจิทอเลยน่ะอายุเนี่ยชิเชตาไปจูให้เสียเนี่ยจามินูที่อ่ะพี่ดีพี่อยู่ตรงเนี่ยขาเนี่ยเขาอยู่มั้ง我กางเสถางอ่ะจีเพิ่งไงจออาลีหัวน่ะคือมาเนี่ยขาเนี่ยน้าสวเลย阿家叫嘞，阿叔啊咱们嘞，草苗俺就苦嘞嘞，提前晒提前那还嘞个子，我那阿不会玩呐，我那呢我回来还落黑什么，那一看白拉安子啊，嘛怕我一年米呀，得和那草西和那的也表米呀，那米ra个啦嘛。我的草苗提纲买那花，我的草苗爱多那，
米茶会打侬呢嘛是自己嘛也就不啊来爱我ji，啊你会玩呐啊不会玩，聪明嘛是伢呐，侬呢提个嘛得朋友，我爱你来哟，我穷嘛爱你啊，来爱你打呐，啊不会玩呐，我呐啊巧碰或者知道要不被应爱，我聪明太多的来爱呢，哎呦聪明呐，不能让你。那吃人家来苦来来爱娘个ji，米拉马拉的要这么么，伊呢就阿里会话，要还嘛的家咱们也不提个是，他呢就么呐，不然会就那阿里会话，侬米拉聪明阿姐来苦啦来那还好，阿里会话呐，提姐来嘛爱护娘个ji，提那阿里会话呐，就爱用把米白伊呢几把刀切。下日日切切啊ji，啊叫啊你会话下日日，糯米ra，炒面嘛包热面咯，配热嘛包，木子嘛包米乱咯，炒茶嘛做家咯，炒面嘛苦家咯，来提个啥也提个，下日日那下天天个米呢，几把刀盐呢，俺米ra，那热面能吃能炸来苦啊来爱多凉啊ji。阿里会话阿乔或者知道要不呗，到夜到不呢，下日日俺呢一看呗无应该呐，还有一看一种带当标吉他呢要俺子，我那二郎上面能吃能炸会话啊两个蛋呐，还有还这上，哦嘞，俺喏阿乔或者知道要不应该，俺聪明阿乔呗他爱来的来爱来。嘛那哈尼我聪明阿乔白爱多难笑啊！我侬呢提子嘛怕也得劲啊嘞！阿卡提呢我嘛叫你白哎，去帮河中哈查了个呢得咋呀？我一个好事我都能来些来笑，一个好事我都能来呐。不能上面能吃能炸会话鸡呐，会个比我爽个鸡。阿对啊，卡啥？那个你要哈米所有啥个草苗嘛空红呐，头米呢嘛空红个ji。米所有啥要看，提个草苗提个苦呐，不都漂那喇叭呢？提个嘛也叫下来到大家后面呢。米所有啥要看，提个草苗提个嘛苦呢，要是宝宝来看里个ji。เฮอนะขอนี่ดอรอเยเนียนิมจีกะพอเนบินะหาดาเดยานะหาเบียวดูยอนาลูอเดเยเนียวเฮกันเนนะอายามขะเจลาเฮนิมจีอาจีมะมะแลอายะชาพอเนบินะหาดามาเดเยเนียวเดอินิมหะกะพอเนบินะหาดาเฮนะอะดออะมยาอะลอนเนชางาเยเนียหุมอายามหะเจลาลอพอบินะหาดาเนอายามจีนะขอเนก็อิมาเดอุจิอุเมเดยอนาลูลาคันซอลอเฮกะမြောက်မွန်ဒွန်ငါညာညီကနေလောငါနေအယုချုံမနေဟနေအဂျီမီတော်နေနာလီရဲ့လာနေကိုလန်ကနီတီခေါ်လောလဲဖတ်ထောင်ဂျလာမဒေကိုအီမဒေဥဒူထမငေါစငါဝငေါမငါစငါလငါဝငေါအမမင်းငညာငါလောငေါလေမေဝငေါမမငါမငါတငါယငါခငါတငါယငါဝငေါတနေတနေမငါစငါယငါခငါမငါမမယယငါခငါမငါမမဝငေါလေနေမီခငါငါမငါယဝငေါလေနေယငါစငါစငါလငါမင်းငညာငါဝငေါမငါစငါလေငါဝငေါလေငါမင်းငညာငါဝငေါမစမီယာဘယ်မှာတရားချောယောလေငါချောဘီဘာသာမပြေယာချောဘယ်လိုခပ်မှာခါလာရအေးမြောက်ဘ
要把也要把好老你啊，叫不不了，我的宝路那，你那土咖喱，没来的嘛，你这你不他啥，没老你啊，叫不。Hello, ni beta sana ko sasa ni anoi. Hodi la cha, ma dunia cha abudu. Ma o la cha thana mi la. Asa madomia no ni mata ya pada ya iyo no sana iyo ato mi ami ato abudu ato no tengah sini lu asa ya me no ni bam ma so ni lo yo no ni na to ni ma so ni da yo ni le o ni ha ma yo ta sa me lo na ha wa ma sa Ni mala asan lai lai omun no dila yo acha ya mia o acha bu on gala yo acha ni so mau sunu ya mi yo ni le omun ba ma na si cho lo mia o a cho bu o do ko ma mu na ti ye ba ma mu na ti ai cho ma ni o a cho bu do ko ma ma na ti no do ma ka ha na ti mata mia no sa fa ma na si cho lo ne o a cho bu o sa fa ma mu ai ma ti o bu fa lo na si mata ai ni ao mu ai jo fa ma o tu mu Yami yo no wasa wasa wa mi no ile mia wama salamia yakabam ma o ato ama o wasa samia la jima pa samada yo ko na ga le ni yo lo fa ji na kha ya de jo le tha ya ka ba ma o i sui nga cho tha le nya ma o wa sa ni ha yo ga na ha la ji bo sa ga ma sa yu tu ni bo ma ni so lo le ma su ba ni na ma sa ya fa e de ya ju o wa sa mi a u ai ya o ya ni go ju o
สยันนี่ก็โอ้ยโลกายินะคะอย่าเนาะมึงไอ้มีมาดูเนาะเว้ยอย่ามีามโยเตงอนมีมาเตงอนเว้ยก็ดูมามาจอมีอ้อมาที่ละตัวเลยหอมไอ้ดาวยันบุญนอนอยู่อาชอยถ้ามาจอมีอ้อบามาเงาเดี๋ยวบุญนี่นมาโอ้อาชอมาโอ้มาที่ยาบุญนี่นดูบ้านมาถูกเจ้าหรือว่านั่งในมุ้งหาอยู่บ้านมาที่ไล่ช่วยเลยมาจ้าที่ละมาโยกขาเจ้าขายอย่ามาแล้วอย่าชอบอยู่ยันนี่มึงก็อยู่ดูเรื่องนี่ยันน้อยมาชอบมาโอ้ชอบกูเรื่องนี่ยันน้อยชิชานเนี่ยเว้ยดูชอบกูเรื่องนี่ยันมาดูชอบเสกนาที่สุดดูหล่อมาโอ้ยดูขนาดที่สุดดูมาจิ้มโอ้ต้นต้นท้าวสมามาสื่อเสนีโอ้ยจ้าเลยนี่นะโอ้ยเลยทะเลที่มาจากไอ้ที่ลาเลยยงขาสังอย่ามันมันดาวเกลอมันดาลไม่ดาลางาซางาอย่าแม่แหละตัวละเลยยกขามาซาอย่าแม่นกซาอีเมียน้องไม่เปเลยเมียอีมีมาเจอกันเจอกันเจอกันบะมือมามีของมาอุดียูโลกาจีนะฮะที่ว่าอย่าเมนิมาจะมีลอจีอัดกันไงฮะลอจีงาจะมีมีนุ่งนาดมากามีอามือก็จีบกูมันเนี่ยยังน้อยจังว่ามาอุมือเราจริงเราจะมีอ๋อไม่หนูนอเทโอมาดามามันนกซาว่าซาดาลาสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมงรู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 22 นาฬิกากับชลธรจัญญาครับ บอร์ดสปสช.มีมติแก้ข้อบังคับการขึ้นทะเบียนหน่วยบริการสร้างเครือข่ายรูปแบบใหม่เพิ่มประสิทธิภาพการดูแลผู้ป่วยสิทธิบัตรทองในเขตกรุงเทพมหานครอีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดครับ 25 กุมภาพันธ์ของทุกปีคือวันวิทยุกระจายเสียงไทยวันที่รำลึกถึงการกำเนิดกิจการวิทยุไทยโดยพระองค์เจ้าบุรชัดชัยยากรกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินตลอด 96 ปีที่ผ่านมาวิทยุเป็นสื่อสำคัญที่ถ่ายทอดข่าวสารความรู้และอยู่เคียงข้างคนไทยเสมอมา 25 กุมภาพันธ์วันวิทยุกระจายเสียงไทยคุณค่าของเสียงที่อยู่คู่สังคมไทยแสนอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงไทยทั้งปวงหมองหม่นก่นร่ำให้พระผู้เสด็จสู่ฟ้าสวรรคาลัยแนบดวงใจตามพระบาททุก
ชาติภพปวงประชาน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เบาหวานความดันหัวใจอัลไซเมอร์สมองและข้อเสื่อมไม่ต้องรอให้สูงวัยอย่ารอให้โรคมาครบภัยเงียบที่คุณป้องกันได้ด้วยการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และหลากหลายหลีกเลี่ยงอาหารรสหวานจัดเค็มจัดงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอรวมถึงดูแลสุขภาพใจให้เบิกบานและสดใสเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างมีคุณภาพกันนะครับคำบางคำคุณไม่คิดแต่พ่อแม่คิดโอ๊ยเลิกบ่นเลิกจู้จี้สักทีได้ไหมน่ารำคาญคำพูดรุนแรงสาเหตุสำคัญที่ก่อให้เกิดภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุลูกหลานอย่างเราสามารถดูแลท่านผ่านทริคคิวใจพระในบ้านเริ่มจากงดใช้คำพูดรุนแรงหากิจกรรมทำร่วมกันมอบงานสร้างคุณค่ากอดเพิ่มพลังใจและพาไปหาหมอด้วยตัวเองรักแท้ดูแลด้วยใจให้ผู้สูงวัยสุขกายสุขใจทุกวันนะคะคณะกรรมการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมีมติแก้ข้อบังคับการขึ้นทะเบียนหน่วยบริการสร้างเครือข่ายรูปแบบใหม่นำร่องโรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานีโมเดลเพื่อยกระดับการดูแลผู้ป่วยสิทธิบัตรทองในเขตกรุงเทพมหานครให้เข้มแข็งขึ้นนายแพทย์เจเดชธรรมทัศน์อารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบอร์ดสปสช.ครั้งล่าสุดมีมติเห็นชอบให้ปรับแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการและเครือข่ายหน่วยบริการพุทธศักราช 2564 เพื่อปลดล็อกข้อจำกัดทางกฎหมายเดิมที่หน่วยบริการประจำไม่สามารถรวมตัวกับหน่วยบริการประจำอื่นได้อีกทั้งยังเป็นการรองรับการบริหารเครือข่ายในรูปแบบใหม่ซึ่งเป็นโครงการนำร่องในพื้นที่แซนด์บ็อกซ์โดยจะให้โรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานีจับคู่ทำงานร่วมกับคลินิกชุมชนอบอุ่นในพื้นที่เพื่อให้บริการผู้ป่วยนอกรวมถึงงานสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคให้บริการจัดการงบประมาณและทรัพยากรมีความยืดหยุ่นและสอดคล้องกับพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครนิตยาคุณสิมรายงานสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานชูอุบลราชธานีโมเดลเป็นต้นแบบการแก้ปัญหาหนี้ครูอย่างเป็นระบบนางภัทรวรรณภัทรบวรวุฒิรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดเผยถึงแนวทางการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูว่าจากการลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีพบการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูในพื้นที่มีความก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรมจนสามารถยกระดับเป็นอุบลราชธานีโมเดลต้นแบบการกำเนิดงานเชิงระบบที่ยึดหลักมนุษยธรรมความเป็นธรรมและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ควบคู่กรอบกฎหมายซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีสามารถลดภาระหนี้ในระบบตามความสมัครใจของครูและผู้รับบำนาญสอดคล้องกับนโยบายของสปท.ที่ให้ความสำคัญกับการคุ้มครองคุณภาพชีวิตเป็นสำคัญโดยการดำเนินงานยึดแนวทางตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่กำหนดการหักเงินเดือนบำเหน็จและบำนาญโดยคำนึงถึงเงินคงเหลือเพื่อการดำรงชีพผ่านกลไกสถานีแก้หนี้เปิดพื้นที่พูดคุยเจรจาเป็นรายกรณีโดยตั้งเป้าให้มีเงินคงเหลือสุทธิไม่น้อยกว่า30%หรือไม่น้อยกว่า 6,000 บาทและการดำเนินการอย่างค่อยเป็นค่อยไปผ่านการปรับโครงสร้างหนี้อย่างเหมาะสมทั้งนี้จากการดำเนินงานผลสำเร็จในพื้นที่พบว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1-5 และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญสามารถช่วยเหลือครูและผู้รับบำนาญได้รวม313รายลดภาระการหักเงินเดือนให้อยู่ในระดับเหมาะสมเพิ่มเงินคงเหลือเพื่อการดำรงชีพลดความตึงเครียดทางการเงินและเปิดโอกาสให้วางแผนฟื้นฟูฐานะได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้นปุริพัฒน์สอนการรายงานท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเตรียมปรับปรุงจุดให้บริการรถสาธารณะรองรับพฤติกรรมผู้เดินทางที่เรียกรถผ่านแอปพลิเคชันนายกิติพงศ์กิติขจรผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือ AOT
เปิดเผยถึงแผนการปรับปรุงพื้นที่เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสารที่ใช้บริการรถสาธารณะโดยเตรียมปรับปรุงพื้นที่ให้เป็นอาคารพักคอยที่ทันสมัยรองรับพฤติกรรมผู้เดินทางที่เปลี่ยนไปในยุคดิจิทัลเป็นจุดพักคอยรถแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชันโดยปรับเปลี่ยนพื้นที่บริเวณท้ายอาคารผู้โดยสารชั้น1ถัดจากประตู10ซึ่งปัจจุบันเป็นพื้นที่สวนและแปลงสาธิตปลูกข้าวให้เป็นอาคารพักคอยติดตั้งเครื่องปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารที่เรียกใช้บริการรถสาธารณะผ่านแอปพลิเคชันส่วนจุดให้บริการแท็กซี่มิเตอร์ในบริเวณเดิมจะมีการปรับปรุงให้ดีขึ้นเช่นกันโดยจะมีการติดตั้งหลังคาและกั้นห้องกระจกติดตั้งเครื่องปรับอากาศในบริเวณจุดรอคิวเพื่อไม่ให้ผู้โดยสารต้องยืนรอในสภาพอากาศที่ร้อนตั้งเป้าเปิดประมูลและเร่งก่อสร้างภายในปีนี้ขณะนี้การออกแบบอาคารและพื้นที่ทั้งหมดเสร็จสมบูรณ์แล้วและอยู่ในขั้นตอนเตรียมการประมูลเพื่อเริ่มดำเนินการก่อสร้างภายในปีนี้จบข่าวชโลธรจัญญาอ่านรับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา 23 นาฬิกาครับติดตามข่าวที่นำเสนอไปแล้วได้ที่ www.วิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขเกิดเป็นคนไทยเติบโตบนผืนแผ่นดินไทยจงภูมิใจในความเป็นไทยชาติไทยเรานั้นนับเป็นชาติที่มีความเป็นมาเก่าแก่ยาวนานเรามีภาษาวัฒนธรรมและมีสิ่งต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ให้เราได้ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยเราควรเห็นคุณค่าและมีความรักชาติหวงแหนแผ่นดินอันเป็นมรดกของบรรพชนขอน้อมเกล้าถวายอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงพระแม่แห่งแผ่นดินผู้ทรงเมตตาเหนือเกล้าขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยข้าพระพุทธเจ้าข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่กรมประชาสัมพันธ์This is a moment of profound grief for the Kingdom of Thailand. The collective voices of Radio Thailand Chiang Mai join the Thai nation in mourning the passing of our beloved Queen Martha, Her Majesty Queen Sirikit. Her life was a testament to the unwavering service, grace, and deep love for the Thai people. Our humble condolences and thoughts are with His Majesty the King, the royal family, and all the Thai people during this deeply sorrowful time. We will remember her forever. เฮาข้าพี่น้องเจ้าคือไตมีตั้งหม่องเจออันเจ้านางหอคำสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไล่เข้าสวนหมักฮักคำนนเพกว่าย้อนสู้เก่าตึงปันเฮาวิเย็นขวัญเงาเจ้าเฮาข้าฮอดถึงตีสุคติกัดเย็นเสกำเฮาข้าพี่น้องก้นคือไตพวกเราข้าราชการไทยรวมหัวใจรับใช้ประชาชนด้วยความซื่อตรงที่ยากเย็นเพียงใดเรายังมั่นคงสร้างสรรค์สังคมเพื่อความสุขที่ยั่งยืนตลอดไปจากส
ศาลากลางจังหวัดน่านหลังเก่าพัฒนาสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้นันทศิลปาคารโดยมูลนิธิรักป่าน่านนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานนามนันทศิลปาคารอันหมายถึงอาคารแห่งความรู้ทุกแขนงของจังหวัดน่านภายในประกอบด้วยห้องนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 แสดงพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระผู้ทรงเป็นพลังแห่งแผ่นดินและต้นแบบของความเพียรรถพระที่นั่งอนุสรณ์แห่งการเสด็จเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดารทั่วทุกภูมิภาคของไทยพิพิธภัณฑ์ศาลากลางจังหวัดน่านความทรงจำของอาคารหลังเก่าและการอนุรักษ์สิ่งสำคัญของเมืองน่านเทคโนโลยีกับมนุษย์จุดประกายความคิดสร้างสรรค์สู่การสร้างนวัตกรรมในอนาคตน่านซิมูเลชันแนวทางจัดการขยะที่ยั่งยืนเพื่อตระหนักถึงผลกระทบต่อสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมห้องสมบัติน่านย้อนรอยสู่อดีตและความรุ่งเรืองของนครน่านผ่านเงินตราเครื่องเงินและผ้าทองเปิดให้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาหยุดทุกวันจันทร์และวันนักขัตฤกษ์มาร่วมอนุรักษ์สืบสานสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมและวิทยาศาสตร์ของเมืองน่านคุณค่าที่น่าภาคภูมิใจรัฐบาลไทยประกาศสงครามสแกมเมอร์รัฐบาลจึงได้ประกาศสงครามกับสแกมเมอร์ในฐานะที่สแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติและในวันนี้ผมก็ได้ใช้โอกาสนี้มารายงานความคืบหน้าและเน้นย้ำถึงสิ่งที่เราต้องร่วมกันทำต่อไปรัฐบาลได้จัดตั้งคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีขึ้นมาโดยมีผมเป็นประธานด้วยตนเองเพื่อให้ทุกหน่วยงานทำงานไปในทิศทางเดียวกันเราได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่าง 15 หน่วยงานหลักทั้งภาครัฐและภาคเอกชนตลอดจนสถาบันการเงินเพื่ออุดช่องโหว่ทางการเงินและตัดเส้นทางเงินของกระบวนการอาชญากรรมเหล่านี้ให้สิ้นซากรวมพลังคนไทยต้านภัยสแกมเมอร์นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีย้อนผิดหมอกพี่น้องเขามาโฮมเป็นจุ้มเหลียวกันดั้งเจดอนเก้งใหม่โฮมกันแกลิดปัญหาไฟไหม้ป่าเถินหมอกก้อนก้องก้อนมูและฝุ่นเล็กๆ PM 2.5 ค่ะสั่งว่าทั่วพันไฟไหม้กับสืบกว่าตึงลาดไลตีอองตีแกลิดปัญหาไฟไหม้ป่าเถินและหมอกก้อนเจดอนเก้งใหม่หมายฟุ้น0531128808ในค่ะเจดอนเก้งใหม่ค่ะออกปักเปิงหมายมีเฮกังแกลิดปัญหาหมอกควันกล้องควันโมและฝุ่นเล็กๆ PM 2.5 เนื้อปืนตีเหลออันอ่ำเลยคว้างเฮาเผาผ่านมาดีแอปพลิเคชันไฟดีห้ามเผากำเร็วในนั้นค่ะอย่าไปเผาล้าอ่ำว่าได้เป็นตีกลางปางอองตีห้ามเผาเกยยุกยักไม่ดอกกูอันในค่ะแต่เอาวันที่1เดือน1อิงเกรด2เหงปลาย26ต่อถึงวันที่31เดือน5 2เหงปลาย26ในผู้เหลอเผอเฮ็ดผิดปักเปิงเตญาตัวต่ำตั้งผิดจำหนังปักเปิงหมายมีกำเหลวในนั้นค่ะเลยตั้งมุงมองไฮลีเซห้องการฐานฐานาก่อกับสืบเจดอนเก้งใหม่มาโฮมเป็นจุ่มเหลวกันดั้งเจดอนเก้งใหม่โฮมกันรักษาสภาวะฟิงตื้นเป็นเฮ็ดให้จันล้มถวยเจออันลีต้องฟ้าแสนเสออ่ำมีหมอกกวนกองกวนโมจอมหนังเปิงมติครม.มือวันที่29เดือนธันวาคม2565ปากไป67เฮาฮิปเน็ตแกลิดปัญหาสถานะและสัญชาติคนอันอยู่ตั้งเมืองจึงไทยจอมมาตรา17นั่นตอนตาพี่น้องเฮาเขาอันเข้ามาอยู่ตั้งเมืองไทยหึงนั้นและมีไว้เข้าจอมเปิงเฮากว่ายืนย้อนสถานะต่างดาวเขาเมืองถูกแม่นจอมเปิงไล่ตอนตาลูกอ่อนอันเกิดตั้งเมืองจึงไทยมีอู่อำนั้นก็แม่มีไว้ทะเบียนประวัติบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนอำนั้นไว้10ปีถูกแม่นเยาในจึงเฮากะยืนย้อนสัญชาติไทยจอมหนังมาตรา7ทวีไล
ป้ออยู่ตั้งกรุงเทพมหานครกว่ายืนไลตีสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองป้ออยู่ตั้งต่างเจตวันในจึงกว่ายืนไล่จอมหนังวัดไว้อันเปิ้นออกปันเฮาคานั่นเข้าย้ำเหตุการณ์จอมหนังหลวงปองจึงต่อป้อถึงวันที่29เดือน6 25ปากไป69ค่ะจ่องหู้คาหือก้อนโมก้อนไฟอันเผาอยู่ตีกลางป่างนั่นอ่ำเลยหายกว่าตั้งเลยมันเตเป็นฝุ่น PM 2.5 เสขึ้นมาเฮ็ดให้ป้ายอยู่ลีเฮาคาขึ้นในคาออลองลดย่อมปัญหาจังไหนในอ่ำหยาบค่ะเงื่องแวอ่ำเผายุกยักเหมือไม่ต้นเยอต้นเข้ากับในให้ในสวนเฮาเปลี่ยนมากองไว้จ้อมกันเสเฮ็ดเป็นฝุ่นสภาวะอ่ำนั้นแจกแพยุกยักเฮมันปอดถูกเมียนอีกป้าดังโฮมมือกันฟังด้วยไฟไหม้ป่าเถินเฮาคาถูกดีไลผูกต้นไม้น้ำเพิ่มปันปืนตีสีเขียวเฮ็ดเฮาจันล้มเสียนใส่ตาเฮากูก็เลยตั้งมุงมองเฮาลีเสฐานหน้ากอกับสืบปืนเผาตี3กรมประชาสัมพันธ์พี่น้องเขาสนใจใครปืนเผาผ่านตั้งห้องเปิดเซ็งสวทเก้งใหม่ปั่นตั้งหู้ห่มปาดังมีดังซื้อถ่อมแจ้งแล้งหลีกว่าไก่ในปืนตีเจดอนเก้งใหม่กับสืบมาเลยดีสวทเก้งใหม่หมายฝน053-276-068 และ 092-246-8579สำสราทุกขาในวงลงปันตรงจมมันมาบ่หึงตาลอดปนก็ระมาพระเนสินตังไว้โจหนึ่งข้าวยำกำแพบตาเกิดเป็นคนมากำเก็บอ่อนปีลงลึงเฮ็ดจมตลาเนสินตังไว้สังขาเจ้าตั้งเจอให้มนต์เสือตอนเตือนจนกาดเย็นสักเดาว่าตั้งเจอให้มนต์เสือตอนเตือนจนกาดเย็นกึดแม่นหดทุบปลาสัจจาศาสนาคำพระตะกึมในปีลงลืมพึกจอมตลาลีเฮกึมไว้ตาดีปุนมนหลอดออกสามสราตุกขาเข้ายาวลงทอมคอความพลาโหในสิ้นตังไว้เจ้าตาหน้าตั้งเจอให้มนต์เสือตอนเตือนจนกาดยินวิยาวิจาตั้งเจอให้มนต์เสือตอนเตือนจนกาดยินเป็นเยาลูลูกว่าอำมันกึมอันนิจจาลงเจอลูอนัตตาตราอำปึงมันไหลจาติทุกขาติตราบยาติเจ็บเท่านาวมรณาตักทุกตามตายอำลดกลางไหลเมตตาไว้วางกูคนนางเฮอกังลดตั้งปีเมตตาเจอเฮาหอมเป่าเฮาเศร้าลดพีขีนบนสูงยืนมาเมตตาตราเฮาหาหับกาเท
มื่อซุ้งค่าเหมื่อซุ้งพี่น้องผู้ยินถ่อมเสียงใต้เฮาเขาตั้งเสียงกูกอกูก้นค่ะทบกันตีเนอตอนการห้องปล่อยเสียงสวทวิ่งเก่งใหม่ AM 147 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่เรดิโอไทยแลนด์เก่งใหม่ปืนปล่อยเสียงกูวันข่าวยาม10 โมงถึง 11 โมงกลางเนื้อกลางค่ำอยู่จอมข้าวผู้ปืนเผาและผู้จัดรายการยิงหมูขาวโน้นฝากตอนตู้ถึงพ่อแม่พี่น้องเขาตอนต่างในวันเมื่อในก็ซ้ำถึงมาในขาในวันอาทิตย์ที่22เดือนธันวาคม22แห่งปลาย26ปีพุทธศักราช2แห่ง5ปากปลาย69ปีใต้2แห่ง1ปากปลาย20ปีก็จะ1แห่ง3ปากปลาย87คู่ถึงมาเหลือน4มื้อ13คำจอมหนังตั้งเมืองจึงไทยวันเมื่อในจึงหนังไหนค่ะอพี่น้องเขาค่ะก็อยู่เป็นอ้อยก็อ้อยเสจอมกันจึงหนังไหนค่ะเนาะโยก็เฮาคำมาถ่อมด้วยในโจกาเหมือนหนังเฮาคาเลลาดกว่าต่อบ่ถึงวันที่23ในนั่นค่ะตีมีฝนตกลงมาเฮาเฮียงหลายๆพื้นที่บางตีมีฟ้าลมบางตีมีฟ้าดังบักเฮ็บตกมาเสียมจึงหนังไหนค่ะก็เหมือนกันในนั่นค่ะเมื่อว่าในตั้งเมืองเป้าค่ะพี่น้องเขาตั้งเว้งเมืองเป้าจะดอนเก้งใหม่นี่ค่ะก็เฮ็ดเฮาเปิ้นมีเหตุการณ์เสลมพัดเป่ามาเนี่ยค่ะเนาะพี่น้องเขาเต้นอันเป็นกลางนั่นขนาดเนาะเฮ็ดให้ปิวกว่าที่ติว่าโยก็ตั้งหวยผามีห้องสอนจังไหนก็เฮ็ดให้ลมพัดเป่าเฮาเฮียงมีลองรู้ซุ่มกว่าตั้งนำตั้งหลายเหลือนั่นอำก้าค่ะพี่น้องเขาค่ะตั้งแม่ว่างจะดอนเก่งใหม่เฮาขานั่นเนี่ยค่ะล้านก้าจอมหิมฝั่งนำจังนั้นก่อนเนี่ยปิกไว้นั่นขนาดเนาะโยก็มีหมักเฮ็บตกมาลูกใหญ่ลูกลงเจอหนังไหนค่ะอ๋ออันนี้ก็ตีเลยว่ามีลองรู้ซุ่มกว่าตั้งน้ำแทงตีนึงนั่นก็ตีมีแทงหลายๆตีเหมือนหนังตั้งแม่ห้องสอนค่ะแม่สายเก้งหายหลายๆองตีไหนค่ะอ๋ออันนี้ก็ย้อนปูว่ามันเป็นลมแรงลงพัดเป่ามาโจกาติส่งสั่งกว่าเกี่ยวกับไปลองข้าวกระเดี่ยวติเข้ามาในข้าวใหม่นั่นขนาดเนาะโยก็เปิ้นก็ติว่าในวันมื้อในกว่าติเข้ามาในข้าวใหม่อย่างเป็นทางการในทุนปี25ปากปลาย69ในจึงไหนค่ะพี่น้องเขาก็ติเลยว่าหลายๆองตีก็ตื้นอยู่เลยถ่อมด้วยข่าวเงาให้มันป้อคึดตั้นลงกว่าหนังหือป้อติมีลองรู้ซุ่มนำหนังหือป้อติหลอดเพนั่นในนั่นค่ะออกกบวานนั่นแหละวัดว่าเฮิรนเย่ว่าเจ้าในลูกก้อยลุ่มแรงก็ยังตึกเตมาเที่ยงต่อป้อถึงวันที่25ในอยู่ในนั่นค่ะเอาพี่น้องเขาเอามาได้เป็นตั้งต้นไม้โลม5เนี่ยค่ะหลังคาเฮือน5เนี่ยค่ะยก็อย่าไปเจอฟงมือถือกูผ้าผ่าผ่านหลังหวายโปจังมีลองตุ้มเตอถึงอาศักสายใจไล่จังไหนค่ะนะพี่น้องเขาค่ะอันนี้ก็ยกกติมีทางจังหวัดป่าตาหมากเก๋งอันมีในปอกสันทรายเนี่ยค่ะจังนั้นจังหวัดจำเกียงจังนั้นก็มีลองลูกก้อยลักเสาไฟฟ้าล่มเตียงใส่ตีไว้รถก้าลูกก้อยก็ตั้งนำหลายๆลำเจิมเจิ้งหนังในค่ะเอาพี่น้องเขาค่ะย้อนนั้นพี่น้องเขาก็ถูกเลยไว้ฟังถ่อมด้วยขอปืนเผาเจ้าหน้าที่เขาตีอยู่เฮิรนเย่มนมีให้มันขึงคำไว้ให้มันแก่นแข็งในนั่นค่ะเยาก็เงื่อนไว้อย่าไปไกลอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่นะคะป้ายปืนเผาและตึกอุดอันที่แก่นแข็งมีลองแก่นแข็งแห้งนั่นเนี่ยก็รู้เลยหางแฮนอยู่ไกลไว้เนี่ยค่ะเจ้าให้เจ้าหน้าก็เฮกังอย่าเฮามาเข้าเต้าน้ำได้รู้ซุ่มน้ำในนั่นค่ะเอาก่อนนั้นเพราะว่าพี่น้องเขาหลู่ตั้งจอยแถม5เนี่ยก็กับ10กว่าที่หมายโฟนฮิปเน็ต1784ก็ไล่เหมือนกันเนี่ยค่ะในเป็นตั้งเมืองจึงไทยค่ะกันเนาะอันนี้ก็เอามาฝากฟังไว้ปันปอแม่ปีๆน้องๆเขาให้เลยครับผู้ให้เลยยินถ่อมจ้ำกันซึ่งหนังไหนในนั่นค่ะเอาพี่น้องเขาค่ะฝากตอนจุดถึงกันซึ่งหนังไหนเนี่ยค่ะเยี่ยวก็มื้อในมาเฮาค่ะก็ยิ่งหมวกเขาลงก็ยังตึกขี่เจออยู่ในค่ะเนาะดีออกปืนตีกว่าดีตั้งบ่อสลีตั้งเมืองฮอดเจดอนเก่งใหม่นี่นั่นค่ะมือว่าตั้งจอมต้องว่าไม่ว่างว่าเจ้าในก็ลมพัดเป่ามานำในค่ะเนาะลมแรงลงแนวค่ะเขาก็ย้อนสู้เฮาหลอดเพนั่นค่ะย้อนเบอร์วางสั่งมือผูกมาเขาค่ะได้ออกเข้าตั้งกว่ามื้อไหนมือผูกมาตีเอา8 โมงกลางเนกว่าเนี่ยค่ะตีมีตอนในข่าวมองเชียงใหม่นะคะตีไลฟ์ผ่านทางสวทเก่งใหม่ PRD 8 โมงกลางเนต่อบ่ถึง12 โมงกลางวันเนี่ยนั่นค่ะพี่น้องเขาก็เข้ามาด้วยไหลเฮาค่ะก็ตีอ่อนกันกว่าแจกบันเนี่ยค่ะเครื่องเจอซอยผ้าห่มโคนอนเนี่ยค่ะโคหลวนโรงเรียนข้าวมุ้นเนี่ยค่ะแล้วก็ลองเรียนเฮียงดูอ่อนเขาที่โรงเรียน3ตีจำกันเอามาดีเป็นองตีซุนเด็กเล็กเนี่ยค่ะเนาะแล้วก็องตีโรงเรียนบ้านทุ่งโรงเรียนบ่อสลี3องตีในนั่นค่ะพี่น้องเขาค่ะก็เด็กกว่าแจกบันคุกของเครื่องเจอฝากเตือนทุกถึงในโครงการสวทเชียงใหม่ปันน้ำใจสู่ชุมชนในนั่นค่ะนี่ก็เอาตื่นตั้งในเสียงมาฝากเตือนจนถึงพี่น้องเขาเยอะก็ยินจมขอบใจถึงเจ้าตาหน้าอันดีมาห่มจอยกันตั้งนำตั้งหลายป้ออำสุดอำเซิงมันก็ซื้อไม่ป้อคนไก่มาว่าหมักหนังม้วนมาว่าปอลิป้อว่าจำซื้อหนังไหนก็ยินจมเตว่าในนั่นค่ะในก็
ตั้งหมดตั้งสิ่งแต่เหลียวในที่ทางเฮียนขึ้นหลดขึ้นก้าวไว้อยู่ค่ะนะเกี่ยวก็กลับมาหมอก12 มองเตกว่าในนี่ก็เฮาคาก็เดียวอันกันออกข้าวต่างกว่านี่นั่นค่ะพี่น้องเขาก็ตั้งบ่สลีก็ย้อนเฮาอย่าไปมีลมพัดเป่าลมแรงลงในค่ะให้หลดพี่กันกูตีกูตั้งเสกัมในฝากตอนจุถึงพี่น้องเขาเยอะก็เอากูสู่จ้อมกันว่าจังหนังในค่ะพอแม่พี่น้องเขาเนี่ยก็เอามาฝากตอนจุถึงกันให้เลยให้ผู้ให้เลยยินถ่อมจ้อมกันแทงในตอนการเฮาคาที่ไหนจังไหนค่ะพี่น้องเขาค่ะหรือเขาหรือใจถ่อมด้วยเทียงเพ่งกว่ามันหูถูกเจอกันก่อนค่ะนะจงขึ้นมาอุบมาโอจำกันแทงก้ำนึงในนั่นค่ะพี่น้องเขาค่ะพี่น้องเขาค่ะฝากตอนจุดถึงกันค่ะลืมลอยๆนั่งหมูคำห้องไว้ค่ะมาฝากตอนจุดถึงพี่น้องเขาให้แรงยินถ่อมจ้อมกันมังลองมังอันมานั่นในค่ะเปิ้นว่าสังเสริฐใครลืมในเฮาตื้นหรือเลยลืมเกี่ยวกับมังลองมังอันมาใครลืมอยู่เสตาก็สำนานลืมเนี่ยจ่องใกล้เป็นกอบนั้นเฮาหลุบ
ปล่อยผ้าว่างมันกว่าแปดในนั่นค่ะอย่าไปเอามาใส่เจอมือพ่องอันเนาะค่ะทบลองตุกหยับคันเจอนั่นในนั่นค่ะพี่น้องเขาให้ต้องไว้เป็นรองอันดีลีมันในนั่นค่ะพี่น้องเขาค่ะเฮอปอเป็นก้นขามป่นหลอดไหลกุสัมเสียนเปิงในนั่นค่ะมาฝากตอนจึงไหนค่ะเนาะพี่น้องเขาค่ะฝากตอนจุดถึงกันจึงไหนเย้าค่ะกำในเขาค่ะมาโดยในนั่นค่ะปืนหูตั้งหันอิดออดเนี่ยค่ะพี่น้องเขาในก็ไปวนไปหันเนี่ยค่ะเลยเขาว่าเนี่ยค่ะเนาะเมื่ออายุเฮาใหญ่มานั่นโอ้ยก็อันเฮาใกล้ยามเล่นก็กันมาเจอมือก็เล็กๆนั่นก็ตีหายกว่ากำก็ค่ะมาเฮาเตใครผัดยันกันเสตาเนี่ยก็ก้อยกามันก็เป็นรองเตอันเฮาหลูเลยย่อมฮับไฮไลท์ปอติลานมาจังนั้นยิ่งบวกเขานั้นมีโอ้ยก็ก้อนนึงค่ะนะยามเฮ็ดดิบ่จำกันเต็มเรียกค่ะเผื่อว่าที่ผ่าท่านกันยานกันห้อมเดี๋ยวมาเฮ็ดดิกในเมืองไทยอันนี้ใครๆน่ะนะจะลำกันวัฒนธรรมเนี่ยนะมือเป็นล้วนเนี่ยใครคือก็เยอะก็ลองตั้งซื้ออันเฮายามมีมือก็เล็กนั่นก็ตีย่อมลงกว่าก็ว่ามือพองเฮาก็ใหญ่มานั่นเฮามีลองอันหลูวนจอมตั้งนำตั้งหลายค่ะหลูเอาปุนพรกว่าตั้งนำตั้งหลายมือเฮาตีเลยผัดยันก็อันเฮายามหักมานั่นก็เอามาเฮาตีเตื้อใจแลตีเลยเจ็บใจก็คือก็เย้าเฮาตื้นหลูเลยย่อมหับมันให้เลยกอบมันเป็นรองเตอันเฮาตีเลยทบค่ะข้อความอันเปิ้นถังเลขเซนี่เฮานั่นก็เฮาว่าเฮาตีใครไปออกกว่าไกลเย้าเฮาตีไปป่นไหลก็ว่าก้นเฮาอยู่ตีเลยก็ตื้นเตมีก้นอันเกียกแลก้นอันเกียกเฮาอยู่กูตีเส้นตั้งอันเฮาเตอันเตจอยให้เฮาป่นไหลก็อย่าไปสนใจข้อความอันปันพ่อนดีตาเฮาสั่งไรยินแมนก็ให้ไว้เหมือนร่วมท่องเป่ากะนานก้อยค่ะลองมังลองอันเป็นลองลีนั่นว่าเฮาเตใครทบก็เย้าเฮาตื้นเตเลยทบค่ะกอบมันเป็นลองเตอันเฮาตื้นหรือเลยยอมหับไฮไลย้อนนั่นแหละกูสัมเสียนเปิงเฮาขาตื้นเตไลยอมหับไฮไลในนั่นค่ะเอามาฝากตอนถึงมันเป็นลองเตมันขนาดกอบนั้นเฮาหรือเลยยอมหับไฮไลในนั่นค่ะเอาพี่น้องเฮาเขาค่ะก็ฝากตอนถึงกันค่ะเที่ยงลองหนึ่งย่ำพองแต่เหลวนั่นในค่ะเนาะเฮาขาก็เดเลยผัดยานหื้นเย่มาหมังก็เดว่าให้ยังเลยพี่น้องใต้มาอยู่ตั้งเซาถังต่างตีต่างเลียนเป็นนำละให้ยังปอกมือขึ้นตั้งหื้นละเป็นข้อถามตีข้อตอบกูก็ยุ่มยามาตื้นเตะเหมือนกันย้อนนั้นค่ะพี่น้องเขานั่นตับลูกก็วนแต้นเผอตับลูกก็วนไก่วนมาตัวเจ้าเก่าเฮ็ดอีสังอยู่ตัวเจ้าเก่ามีปุนเหตุการณ์ปุนส่วนตัวอีสังเหตุการณ์ตอนตะก้นในตุ่งวงก้นลองสังพองเฮ็ดอีสังพองเฮาเดกะเฮ็ดก่อกันอันลีดต่อเปิ้น5นั้นก็เฮาเดกลุ่มกับไปเซซ้อมจำปืนก็5จำเดินในเฮาเดเลยฮู้ไว้ในนั้นค่ะย้อนปืนสั่งน่ะมันก็ว่าผ่าเฮือนเมียมาก็ย้อนปืนว่าหลานเฮาในมันกินเหล้ากินยาก็เอากัดตึดไปทางเมืองไทยมันก็เตว่ากะหาเงินในมันก็เตมีบางก็เตว่าย้อนเปิ้นวานเฮาอยู่หยับกินซะเลยไปเต็มซื่อในก็เตมีมาก็นั้นแลบ่ได้ถามว่าข้อตอบอันถูกที่สุดไหนในคนนึงก็2ก็ติเหมือนกันก็นั้นอย่าไปกว่าเต็บตาไทยมันเป็นข้อตอบอันติบางลองมาข้อตอบอันเปิ้นตอบมันเตเหมือนอันกลางใจเฮาก็ไล่ตั้งใจย้อนนั้นเฮาอย่าไปกะเต็บตัดหมอกขนาดเฮ็ดจังนั้นค่ะเนาะลองอันเฮาเลยผัดยันปอแม่มาอยู่เมืองเปิ้นนี่ก็เป็นย้อนเปิ้หลายรองหลายอันกำพองก็ตื้นว่าเป็นร้อนเปิ้เงินก็เปิ้หากินเองต้องหยับเนี่ยลองอันเฮาเลยเย็นกันอยู่สิถ่อมเอาความท่าหลาปอเล่งเมเล่งนั่นก็เป็นย้อนเปิ้เงินเอาค่ะลองอันเฮาเลยเย็นกันใส่เหตุการณ์มือพ้องเฮาอยู่ลีนั่นก็เป็นย้อนเปิ้เงินเนาะลองอันเฮาเลยผัดยันวันเกิดเมืองนอนเสมาอยู่เซาเมืองเปิ้นนั่นก็เป็นย้อนเปิ้เงินอันว่านั้นมันซื้ออะไรกูลองก้วยกาว่าเนื่อจัดปานคนเฮาสั่งมีเงินในตีอยู่หยาบคันเจอไว้เต้ๆค่ะยุ่มย้ำว่ากังใจผู้ก็ยันมึงกูก็ติใครผัดยันก็เป็นปอเป็นแม่เป็นปีเป็นน้องวันเกิดมึงนอนตู่เจ้าเก่าค่ะหรอก้วยกาว่าย้อนเหลือไรนาหื้นเต็มทนและจังเลยผัดยันมาเป็นจึงคือกอลีค่ะเฮาเกิดมาตอนตาตีต่อสู้อยู่ยาวค่ะนะย้อนนั้นทบลองสั่งมาก็อย่าไปยอมซุ้มในมือเฮาเลยผัดยันปอเมมาเยาก็เฮาลูกคัดเจอเก็บหาหอมตอมอีดแปงเงินให้ไล่หนังหือวันหนึ่งเฮาเดี๋ยวเลยปอกมืออยู่จอมก็เป็นปอเป็นแม่วานเมืองเฮานั่นในนั้นค่ะฝากตอนจุดถึงปอแม่พี่น้องเขาให้เลี้ยงยินถอมจอมกันจังหนังไหนค่ะอ๋อเมื่อในบางทีก็ว่าฝนตกบางทีก็ว่าตกบางทีก็ว่างึบไว้จำติดตกเย้านี่ค่ะย้อนนั้นแหละตีหักตีฝนฝนเฮามาถ่อมจำกันค่ะเนาะซึมยินถ่อมจำกันค่ะ
ฟ้ามันกำอยู่ก่อนเมื่อลาตกยาวจังว่ามันฝนเตตองตองเตฝนฝนทัดสางไหลมองอยู่บ่มันฝนเตจางเฮ็ดหืออันหน้ามันยุ่มแน่อยู่ก่อนจังฮัดว่าเป็นไรจุเก่าเตหักห่างเตเป็นเป็นมากมายไปไหลย้อนอยู่บ่มันปันเตจางไหลหือหน้าฟ้ามันอับแต่ฝนอยู่มังกำตัวมันตึงกำอยู่หันมันยุ่มอับแต่หางอยู่มุงมองตัววันเมื่อละเหมือนเก่าหันหน้ามันยุ่มแน่อยู่ก่อนจังฮัดว่าเป็นไรจุเก่าเตหักห่างเตเป็นเป็นมากมายไปไหลย้อนอยู่บ่มันปันเตจางเหตุหือฟ้ามันกำอยู่ก่อนเมื่อลาตกยาวจังว่ามันฝนเตตองตองเตฝนฝนทัดสางไหลมองอยู่บ่มันฝนเตจางเหตุหือหน้าฟ้ามันอับแต่ฝนอยู่มังกำตัวมันตึงกำอยู่หันมันยุ่มอับแต่หากอยู่มุงมองตัววันเมื่อละเหมือนเก่าหันหน้ามันยุ่มแน่อยู่ก่อนจังฮัดว่าเป็นไรจุเก่าเตหักห่างเตเป็นเป็นมากมายไปไหลย้อนอยู่บ่มันปันเตจางเหตุหือตีฮักฮักตีฝนฝนค่ะใจสายฝนขึ้นออกมาห้องไว้เป็นความเก่าๆใจสายมองใจสายมองย้อนน้องว่าใจสายมาห้องไว้ค่ะนะพี่น้องเขาค่ะนี่ก็ได้เป็นเพลงความหนึ่งย้อนโบนั่นแหละในจูกาวงวางในกำฝนว่ากำลมว่ากำมาเฮ็บตุกมาว่ากำมาไม่ว่าไม่ปีในก็ได้ไม่เฮียงเตอเลยเสกูปีในก็หลุเลยหางเฮียนไว้การนำกาไฟเฮาค่ะหนังหือมันพอดีกึ่งงามกันยก็หนังหือเฮาพอดีเลยหางเฮียนไว้ยก็เฮ็ดให้อองตีอยู่ตันเซาเฮาค่ะนั้นมีลมเข้าออกไหลลีเนี่ยค่ะยก็เงึงไว้ลอง PM 2.5 อย่าไปเผาผ่าป่าไม่ถึงคือไม่ดอกจึงจังไหนมันจังเป็นดุมเตอถึงป้ายอยู่ลิมีฝุ่นหมอกก้อนกองก้อนโม้จึงจังหนังไหนค่ะอ๋อก็ฝากฟังไว้ปันปอแม่พี่น้องเฮาเขาจังหนังไหนกูก็กูก้นกูหวานเดียวค่ะหรือใจถ่อมด้วยธรรมตรา
จะได้สั่งยีอ่อนเพราะไว้ธรรมะโลกายเย็นไงปอแม่แลลูกล้างอิดออดเนี่ยค่ะนอนตอนดาอันมันอ่ำสุดขนาดยันบัวถอมที่อิดออดมันยาวเนี่ยถอมที่อิดออดก่อนค่ะกำในเฮาขาดสัมปีมาพัดหอถ่อมเย็นตราเจ้าธรรมะโลกะเย็นเยโปเมได้ลุกล้างว่านังในติขาอ๋อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะติสรณัมอะหัมวันตามิสัพพตากาสาอกาสาอกาสาปนามะบุญตายรนาสามยอดขามาสุขวัดจิรนาอกาคุบหมบกลมไตหมเงากุมกัดเย็นคู่ใบหมุนสูงพระวันกาหือมองพิดกาศสามกองตราคึกป่าเจ้าสังขาหลายเทียนหนุ่มเท่าย้อนไว้จุยรนาสามเจ้าขายเอากามได้ใส่เจอเจียนจ้าผู้มีลาปาตังสว่างขึงพวงคุกทบกีจูเจียมันตวนคู่เจ้าป่าเปลี่ยนอาจริยะสยาปนามะวันตาเฮาในย้อนเตรียมโหออกไข่หมวกลองธรรมะมันเมียนเช่นเตียนตังกว่าเพียวที่เมืองคำจำนอกเฮาอันหนุ่มเท่าเจ้าข้ากว่าพุทธภาษานำหน้าหูปวงเจียงสืบเพียงเลี้ยงศาสตร์จอมหอยตั้งได้เอาตั้งตราเนศวรเปืองอันวันอ่อนหมุนสูงพระราโคมาอ่ำยันลอยเฮาเจือนลุ่นอมจวมเปื่อมุนสูงพระราสนาอินดูสู่เก่าเฮาหาโยจ้าสวกตั้งหอยเสดจามถึงตีคำตั้งหยับผืดคู่เย้าหันเย้าสีชาเมตตาใกล้วันชวดเจอสัตวาเอากูวันกามายาเกียนเจ้าผัวเข้าปรินิพพานกึดยันปีกน้องนังว่าเฮาข้านำหน้ายังตึกตันใจเมื่อมีพระเปลี่ยนเจ้านั้นเฮาซ้ำเปลี่ยนหือเปลี่ยนหาเมียวสั่งว่าละยังกวังยังกาหมุนสูงพระห้องเฮาอยู่วันเนออ่ำเถิกลงน้อมท่านปนดิบดิบตายจอมสายตั้งยาวเอาข้าวเอาปานผ่านมีมังจัดปีมังจัดซ้ำยอมหาหอมเงินคำมังกำวนตัวที่เนอเจอเฮาในนกนากัดกายังมีหันสังขาสิกษานุสิกษาเปิดปาธรรมะติสนาเสื่อนปิญญาลงเขียนตัดพิดกาศธรรมาเอาเฮเปลี่ยนดิเปลี่ยนลายถือเฮมันไว้จำนอในก่อนังกะหังขาเทียบได้ไข่จังจอมสืบกิ้วลืบลังการาตังปัดความโคนาศาสตักไปในกาตังผู้ตังหันเปิงอันเมียวดีเมียวงามกับตามตาเคียงนายทอมมาดเจียมลูกยิงลูกใจขับไปพวงเจอทัดลูตาเฮอันก้นเอาตั้งหลายเดียดไผ่ตัวตนยามนอนยามเกียนมีสินมีตราเจียนจากกูวันง่ายอ่ำเปืองอ่ำเปียกอย่าเฮนัดลืมตัวขู่ลืมห่างอย่างลืมตีนกินลืมสั่งเชียงเฮาในตึงปังความหมู่อุกว่ามีดุกอ่ำจังพิษเพียกพวกเฮหมอเขาสวบความกันนอหัวลูกก็เย็นเง่มีก็โมอยู่ตั้งดูซ้ำสืบเที่ยงอำเภอมันจัดมันเตียกปีไรฟอนลีตั้งได้เอาตั้งตราเจ้าธรรมาโลกาเย็นเง่พวมีเลลูกลางตำหวังเนปันอ่อนกันตุงตวงยามฟองเขียงวันที่โลดเจียงเตยามจวมเปิดกวนเฮาตั้งหลายสายเจอโลภาโตสามโมหะสามกิวหลิวเกียนเฮ็ดเฮียงวันเลี้ยงทานเมาขี่ยินไม่เมาสา
สังว่าปัวมีสีโกหมูป้องแอบสุปักเจ็บเมาหยวนลูกอ่อนซ้ำมือจานโคตันหึดลาเอาหน้าเฮือนปันมันจังอ่วนมอหัวทานตัวลามของปือเฮาเมาโมเขาซบความการนี่พวกมีสีโกดูเลยฮักดุกดังสีโกดูเลยนับยำพวกมีเจ้าเก่าลายเผาเยินอย่าไม่ตัวตายาวเฮาพวกมาเปลี่ยนกวนเหินเดียวกันปื้ออันปันหลังทบยาเฮ็ดมาคู่โศกามจอมเขาเลยสร้างมาลีเลยปวดวางขวางปันกันเปลี่ยนเอาเปลี่ยนตั้งจังมันยังเขาเปลี่ยนเจอตื่นเจ้าเก่าสืบกันสร้างกันในสังดูในสติตาเสดุกอ่อนเตะขวางนั้นเขาเล่เขาหวนตวนเฮาพวมีหลูสังกานังดองตั้งหูบอกใครลายเผาปีเฮาจูโดยตัวสาเฮานาจวมดังบทตราพวมีไว้เฮกังอันเตรเจ้าเปียดวังปีการเมือกเจ้าเลือกสอกเห็นปิงยาอุกจ่าปันยืนอ่ำตื่นนาเฮินขึงเมียงเถิกเสียงวนกว่ากว้างอันปุ่นฟอนเก่าเฮ็ดกว่าจังหวะกวนเฮินกวนยีไหลหลังดุกอ่อนกังอย่าให้กวนหลงเมาเฮาฮักเขาก็เขาตีฮักเฮาจังเขาก็เขาตีจังเฮาโดทัดท้องป่องเปลืองเตี้ยยาวเมียวกวนให้มียุคมีนามคันธามีตัวมีเจ้านังกันเลียนเจนจ้าเอาตราเข้าอกอ่องทิ้งเฮาลงแลกำในบทตราลูกล้างเฮาในหันใส่พวกมีเลี้ยงใหญ่เย้าอย่าเฮาลืมหูจักกุงพวงสับจีจูนายเฮาอันขึ้นเลี้ยงพวกมีเจ้าเก่ากู้เผานาการเฮ็ดไก่มีไว้เฮินเยสีก็เฮาโปกึ่งพุทธสีชาพวกมีมือกว่าซ้ำดูเฮาซ้อมเข้าฟักจงโดยเจอคือเฮาตั้งหลายยามมือพวกมีตึกมีอาศักสายเจอวันเนอเปลี่ยนข้านหันดุมลาเจนจ้ามือเฮาอ่อนวันสายเขาก็ไปเท่าเขาเลยสวมน้ำสวมเขามายามือนั่นพวกมีเพราะว่าใจเก่าสาวเก่าเสียงเก่าคำเก่าเขาเอาไอเย่เสียวเจ้หอยคอหักสีลายตบโกนจอนเดหมังพวกยามือเดียดไม่เฮาซ้ำโปให้อิวเสียนเสียงเกียนง่าเขาโปเคยออกเจอจ้าอ่ำซื้อวึดเปียดหวังกว่ามาตามไม่ออกพระหวบจอมโซตาเสสวมน้ำนมมาเตียจังหวะลูกล้างดูโมหูกุงยำยงฮักอ่ำจานโคตานไฟที่ลอยภายตังโลกุกสีก็เฮจ้าภายตังโลกะสีก็เฮเลียงมีแหงตังหมอกอกโอเจนจ้าป้องหันหอยติจ้าลียามกามในปีน้องต้องเลียวตาหันวันตังซ้ำอยู่ห่มกันฮักกันวันเดอเย่เย้าสมาเหินเผอเหินมันวนลอยเที่ยงก่อนเหมือนหนังความอันว่าไว้เฮ็ดห่างจ้ามาห่างดีเฮ็ดห่างดีมาห่างจ้าความป้าเนมหมอกจังว่าเทออกเย้าบางกีก็ตีทัดสอนปันฮักโยจ้านายวันตั้งพี่น้องฮักกันตาเสพอตีนาเฮือนเตือนเที่ยงหันจังก้อยฮักลูกมีจีจิมอำอิ่มตีนังว่าตื้อมือวันก่อนหลายทานพี่น้องกันก็กูได้ช่วยกันเถียงกันความอันการเฮือนกันเย่กูเป็นตั้งนี้สะจูกันละไม่กูได้เว้าคุณโอนเศร้าอันไหนมาหยาบเจอมีคนเท่าเฮานากูว่าเมื่อได้เฮ็ดเอกเขาได้เฮ็ดนำเตรียมตำความโมกูเมียวอันพ่วงลาเขาหมอฮักกันก็ดุกอ่อนเอ็นกันหมอยักหมอต่อยลายสอยซ้ำเสียนให้กึกป่าเฮาในหือเสือเผอก็เพราะว่าหังดุกเผอเตือมาจังว่าเฮ็ดห่างดีกูเป็นห่างจ้าอยู่ไกลหวมเหออยู่จำซ้ำมือเมากี้พี่น้องจังได้อยู่ทางก็ตีผาดกว่าต้นตาฮักอำจานเสถาจอมปืน
ก้อยกากำปองอยู่จำซ้ำจังอยู่ไก่ซ้ำดื่มมีต้องกึมเขาเปลี่ยนพี่น้องต้องเดียวสีพักเขียวมือเปลี่ยนพักจอด้วยต่อแกนโปเดืองเมาจืนเมาปวดมือตีเตะพักเกียงแลพักยอดในกวนกำพองไหนดื่มปีดื่มน้องกาดื่มปลาพวมีตั้งสว่างถึงทองตันเอาเจอโมหามันหือเจนจาหลวงปักเปลืองกวนในเก่ากูโปตันมันมีปีมีน้องโปตันมันมีน้องมีปีตอนตาเปิ้นเตนาขี้ไหลเผาโปเปลี่ยนพวมีปีน้องเจ้าเก่าซ้ำปากว่าเก่าข้านทบจงเก่าปีมาจังในว่าเปืนเจอห่างมันโพตันคนเพราะว่าเจ้ากูปากูผักพวมีเจอมันสมันหยีปากเจ็ดสดเช็ดยันกว่ามังพวกยังด่าจ้าปากว่าจีจุงตัวซากำพองซ้ำเปลี่ยนคนใกล้การมานข้านการเฮินนอนเดินตาไข่ย้ำไปมิตูมิดคิงใจยิงเจนจ้าพวมีสั่งยาวในจามพวตันอภุมวันนันโกนเท่าไข่ปันเนปันยินตวงยามเดียวคิงจวงสัมพักไข่เนปยาจีจอดมีไว้อัตตาเฮินหนึ่งมีลูกเสาอยู่ลาอูก็เมอยู่เกตังหยับตานหับก็หับตานหิวก็หิวมือติวนักหนาก็เปื่อเม็ดตาฮักตัวลูกเปียงขวดคำเอลุมลาลายมือวันกามายก็อูสมัญญันหยาดไตผาดล้างดุกก็มีเอาสุกเอาสายกับกายเขาอีกน้ำจำซอกกุฏิเจจอดมาปันนั่งหือดุกล้างพอตีเลยนุ่งเลยเกียนก็มีมือพอเปลี่ยนเดียนไปเตียนพอฟวงยามฟวงวันขัดเจอเกี่ยวจาเฮ็ดให้เฮ็ดนาจงเจอันจำเลี้ยงอาศักไม้กว่าบันเพียงหักลูกหลางกูตีกูตั้งกินจังกินงาเลียดไม่ใสตาโปเว้าลูกอ่อนหูสมันมีเฮานั้นมาตัวลูเพิ่งว่าผักตูหูเลี้ยงตั้งเปียงนี่ตั้งลูกยามนั้นมันตัวเยินนากำในเผื่อว่าลูกใจมันใหญ่จื้อเสือใจอายใจยีนาขี้แหงเขื่องไหลใกล้กวางหอดอันก็ใจยีมียันปิงหยาฟังมีโพทวักเสือสานชื่อเปิ้นเพราะว่าใจอายฟูลีเจมยีเหลาปานใดเสือใจยีเข้าตีก้นบูเมื่ออยู่เวียงกว้างตั้งสร้างมันส่วนเจออุ่นฮักไผ่เปิ้นดื่มเมมาตาต่างเฮินมีฮักลูกก็ลูกฮักเมเปิงนั้นก็บันโมหาเลี้ยงต้องหังขอไก่หัวเฮินเศร้าเจอเว้าแก่นดำเตือนเมาเจือนเตยามคนไหนอยู่ในสั่งเปลี่ยนสั่งก้อยกาอย่าเปลี่ยนลืมเสตังดังเฮินเยลาพิมเอกวนเท่าไปเจินมันโตปองเมื่อนั่งใจยีก้อนในหันไว้เงินคำอกจานำนาเย้าอยู่สร้างคืนสว่างเพียงหักตั้งดุกมีมันกวายท่านพอลืมซื้อลืมศาสตร์อำนาจตกพอตานหูนกห้องงอกพวกเขียวกวางต่างหลังมือนั่นก้นเท่าหิมเขาซ้ำเอาความดีความงามกับตามชนปันมีมันอย่าเมากวางหมวกลาดดีเลยมีหลวงกู้โสมุนยัดในว่าเอาค่ะพี่น้องเขาค่ะนี่ก็เป็นธรรมตราในคาหนึ่งธรรมะแล้วก็ยังไงปอแม่เลยลูกล่างในตอนที่1ค่ะนะเอามาฝากตอนทั่วถึงพี่น้องเขายันบอกว่าข้าวยามค่ะก็สมมติเซ็งสตีไหลผัดยันพี่น้องเขาเมื่อก่อนค่ะย่อก็ให้ฟังกันไว้จะเจออันอยู่จอมนำโค้งเนี่ยค่ะนำสารวินเจ็มเจเนรีไม่เจอเนี่ยเอามาได้เป็นนำกกนำแม่สายนำแม่ลวกนำแม่โค้งเนี่ยค่ะยันบอกว่ามีถาสารกล้องอันมือหนูเนี่ยค่ะเข้ามานำตั้งหลายย้อนเปื่อเป็นเหตุการณ์ป้ายหมักมีเปิดดังเมืองห่มตูเมียนมาซิเนี่ยค่ะนำมันทำไหลลงมาเฮ็ดให้ปลาอันอยู่ในน้ำเจ้านั่นก็รู้หายแต่กว่าเยอะกว่าพี่น้องเขาได้ใจน้ำนั่นนี่ก็มังปอกมาป้อมีห้อยเจ็บเนี่ยป้อบักกะตื้อใส่เน้นที่เป็นห้อยเจ็บห้อยเย็นให้ก่อน
มันเหม่ขวากว่าให้ไหนคะกอบนั้นพี่น้องเขาก็รู้เลยเงื้องแวะโยก็รู้เลยฟังกันไว้จ้อมในนั้นค่ะหลายทีหลายตั้งดีไม่เจอเนียนๆนี่ค่ะเนาะแต่เร็วในนี่ค่ะอ๋อยนปือเฮียงเงินสิให้เฮาอยู่หยับคันเจอมาติวะในนั้นค่ะพี่น้องเขาค่ะผ่ายันมือก่อนจ่องขึ้นมาโฮมาทบจำกันแทงยินส้มขอบใจถึงกูก็ที่ไว้ข้าวยามมีกาขันมาถ่อมจำกันค่ะจ่องขึ้นมาโฮมาทบจำกันแทงเฮาพี่น้องเขาอยู่ลีก้างยานพี่เขียนกันกูก็กูก้นค่ะเหมือนสมค่ะสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมงรู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 23 นาฬิกากับชลธรจันยาครับกรมทางหลวงเดินหน้าสร้างถนนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหลังประสบความสำเร็จพบสัตว์ป่าเพิ่มขึ้นในพื้นที่อุโมงค์เชื่อมผืนป่าบนทางหลวงหมายเลข 304 อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดครับ 25 กุมภาพันธ์ของทุกปีคือวันวิทยุกระจายเสียงไทยวันที่รำลึกถึงการกำเนิดกิจการวิทยุไทยโดยพระองค์เจ้าบุรชัดชัยยากรกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินตลอด 96 ปีที่ผ่านมาวิทยุเป็นสื่อสำคัญที่ถ่ายทอดข่าวสารความรู้และอยู่เคียงข้างคนไทยเสมอมา 25 กุมภาพันธ์วันวิทยุกระจายเสียงไทยคุณค่าของเสียงที่อยู่คู่สังคมไทยนี่น้องทั้งเมาทั้งง่วงแบบนี้พี่ว่าอย่าขับรถเลยนะโอ้ยนิดหน่อยครับพี่ใกล้ๆแค่เนี้ยผมขับได้สบายมากครับพี่ว่าอย่าดีกว่านะผมไว้ไปก่อนนะพี่แค่เสี้ยววินาทีที่ชีวิตของคุณและใครบางคนอาจเปลี่ยนไปเพราะความประมาทเมาง่วงไม่ขับนะคะชีวิตมีค่ากว่าความร้อนใจ
สแกน QR Code ร้านค้าอ้างว่าจะคืนเงินให้ แต่เงินดันหายจากบัญชีเฉยเลย นั่นไง มุกใหม่มิจฉาชีพ หลอกโอนเงินข้ามประเทศ อะไรนะ แล้วจะตามเอาเงินคืนได้จากไหนเนี่ย คงยากที่จะได้คืนแล้วล่ะ คราวหน้าคราวหลังตรวจสอบบัญชีปลายทางให้ดี ถ้าไม่ใช่สกุลเงินบาทไทย เป็นมิจฉาชีพแน่นอน เข้าใจแล้ว ต่อไปจะไม่สแกนสุ่ม 4 สุ่ม 5 อีกแล้ว เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายก็เริ่มเปลี่ยนแปลง บ้านที่เคยอยู่มานานอาจกลายเป็นจุดอันตรายโดยไม่รู้ตัว มาปรับบ้านให้ปลอดภัยสำหรับผู้สูงวัยกันเถอะค่ะ พื้นต้องเป๊ะ ในบ้านห้ามลื่น ห้องน้ำต้องมีราวจับ แสงต้องสว่าง ทางเดินบันไดต้องมองเห็นชัดเจน จัดของให้เป็นระเบียบ เคลียร์สิ่งกีดขวางบนพื้น ปรับเพียงนิดเพื่อชีวิตสูงวัยที่ปลอดภัยในบ้านของคุณ กรมทางหลวงเดินหน้าสร้างถนนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหลังประสบความสำเร็จอุโมงค์เชื่อมผืนป่าบนทางหลวงหมายเลข 304 พบสัตว์ป่าเพิ่มขึ้น 16 ชนิด นายปิยพงษ์จิวัฒนกุลไพศาลอธิบดีกรมทางหลวงเปิดเผยว่า หลังจากกรมทางหลวงลงพื้นที่ร่วมกับคณะกรรมการ EIA ติดตามผลการดำเนินงานโครงการอุโมงค์เชื่อมผืนป่าบนทางหลวงหมายเลข 304 จังหวัดปราจีนบุรีซึ่งเชื่อมระหว่างอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และอุทยานแห่งชาติทับลานหลังเปิดใช้งานมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 พบว่าสัตว์ป่าสามารถข้ามไปมาได้อย่างปลอดภัยและต่อเนื่องลดปัญหาพื้นที่ป่าถูกตัดขาดและลดอุบัติเหตุระหว่างรถยนต์กับสัตว์ป่าได้อย่างเป็นรูปธรรมโดยข้อมูลล่าสุดระบุว่าจำนวนชนิดของสัตว์ป่าในพื้นที่เพิ่มขึ้นจากเดิม 156 ชนิดเป็น 172 ชนิดหรือเพิ่มขึ้นถึง 16 ชนิดสะท้อนความสำเร็จในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืนนอกจากนี้กรมทางหลวงเตรียมนำโมเดลความสำเร็จนี้ไปต่อยอดในโครงการอื่นๆ เช่นทางหลวงหมายเลข 348 และมอเตอร์เวย์ M61 เพื่อมุ่งสู่การเป็นทางหลวงคาร์บอนต่ำที่พัฒนาควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ระบบนิเวศอย่างสมดุลทั่วประเทศหน่วยบินทหารบกอโนไทยจัดเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนฝึกบินด้วยกล้องช่วยมองเห็นในเวลากลางคืนร่วมกับชุดแพทย์ส่งกลับทางอากาศศูนย์แพทย์จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อเสริมความพร้อมภารกิจลำเลียงผู้ป่วยฉุกเฉินหน่วยบินทหารบกอโนไทยจัดอากาศยานเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนอว550ดำเนินการฝึกบินด้วยกล้องช่วยมองเห็นในเวลากลางคืนหรือ NVG ร่วมกับชุดแพทย์ส่งกลับทางอากาศยานศูนย์แพทย์จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจลำเลียงผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศการฝึกประกอบด้วยการทบทวนการใช้กล้อง AN/AVS-9 เป็นรายบุคคลการอบรมขั้นตอนการส่งต่อผู้ป่วยฉุกเฉินร่วมกับอากาศยานและการจำลองสถานการณ์บินกลางคืนร่วมกับทีมแพทย์ตามเส้นทางค่ายกัลยาณิวัฒนาถึงยังสนามเฮลิคอปเตอร์หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 11 ทั้งนี้กำลังพลมีความพร้อมและเข้าใจในขั้นตอนของการปฏิบัติรวมทั้งยึดถือมาตรการความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดเพื่อรองรับภารกิจการช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพอำรันเมหะสวท.ยะลารายงานอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่เร่งให้ความรู้การใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีแก่เจ้าหน้าที่เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่น PM 2.5 ได้อย่างมีประสิทธิภาพนายนิติปกรณ์แสงสุวรรณในอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าอำเภอแม่อายได้เร่งให้ความรู้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและอาสาสมัครดับไฟป่าในการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อช่วยในการวิเคราะห์และติดตามสถานการณ์ไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 โดยใช้แอปพลิเคชันลิงก์ในการจับพิกัดจุดความร้อนและคาดการณ์พื้นที่ที่ได้รับความเสียหายการติดตามการรายงานจุดความร้อนผ่านเว็บไซต์ของกิฟด้าการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยกรณีฉุกเฉินในพื้นที่ป่าหรือภูเขาและการใช้อุปกรณ์สำหรับดับไฟป่าอย่างถูกวิธีและปลอดภัยเพื่อพัฒนาเครือข่ายลาดตระเวนเฝ้าระวังและดับไฟป่าให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพถนอมศรีแก้วเลิศสวท.ฝางรายงานจบข่าวชโลธรจัญญาอ่านรับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา 6 นาฬิกาครับติดตามข่าวที่นำเสนอไปแล้วได้ที่ www.thainews.prd.go.thวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความ
นเส้นทางของถนนสายนี้เรามีบทเพลงเพื่อชีวิตดนตรีกวีศิลปะวัฒนธรรมวรรณกรรมมาฝากคุณทุกวันเสาร์และอาทิตย์กับเราที่นี่ถนนดนตรีถนนดนตรีไลฟ์เดือนมีนาคมใช่เลยขอให้เหมือนเดิมกับรักปอนสามพี่น้องบนเวทีเดียวกันไทยธนาวุฒิกบไมโครอินบูโดกันวันศุกร์ที่ 27 มีนาคม 2569 เวลา 18 นาฬิกาณห้องออดิทอเรียมถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพมหานครติดต่อเข้าชมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายได้ที่ Facebook ถนนดนตรีเรายังเป็นนักเดินทางกลับมาชั่วโมงสุดท้ายของดนตรีด้วยฝีไม้ลายมือของกบไมโครสโลกีตาร์เพลงคิดถึงที่คุณเตือนใจชำนาญในเมืองได้ส่งมาให้ผมก็เลยเลือกนำมาเริ่มต้นกันในชั่วโมงสุดท้ายกันในคืนวันอาทิตย์กับไมโครคิดถึงนะครับและในวันที่ 27 มีนาคม
ที่ศิลปินทั้ง3พี่น้องจะมาบนเวทีเดียวกันของทนดนตรีไลฟ์ตั้งแต่6 โมงเย็นเป็นต้นไปทั้งกบไมโครอินบุรกันและไทยธนาบุตรนะครับเราคงจะได้มีการสโลกีตาร์ชะกันในค่ำคืนวันนั้นด้วยนะครับประมาณ3 ชั่วโมงนะครับแล้วก็เพลงต่างๆที่อยู่ในยุคซึ่งหลายท่านก็ติดตามกันอยู่เสมอๆนะฮะก็ใช่เลยรักบอลปอนกับนะฮะเดี๋ยวนะ ลืมนะครับใช่เลยนะครับแล้วก็รักบอลปอนกับเพลงแล้วก็ศิลปินที่จะมาในวันนั้นนะครับเราคือทั้ง3 คนพร้อมกันบนเวทีเดียวกันนะครับก็ขอให้เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็มีอีกหลายบทเพลงที่เขาเตรียมมันไว้เต็มที่เลยนะครับไม่รู้จะเตือน3 ชั่วโมงกันหรือเปล่านะฮะแต่ก็คิดว่าคงจะอบอวลด้วยบรรยากาศที่ก็ทุกครั้งจะมีความสุขกันทุกครั้งสำหรับทนดนตรีไลฟ์ที่ได้จัดขึ้นมาขึ้น3 ปีแล้วนะครับแล้วก็ปีนี้ก็จะเป็นปีสุดท้ายกำลังประสานไปสำหรับศิลปินอีกหลายท่านที่ยังไม่ได้เดินทางมานะฮะก็อยากจะให้เดินทางกันมาในทนดนตรีไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยลากูลอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าอย่างเช่นวงอ้นทวัชชัยชูเหมือนนะครับหรือว่าเอสันติภาพซึ่งตอนแรกเอสันติภาพก็ให้คิวไว้เดือนมีนาคมนี่แหละครับแต่ว่ามันเป็นต้นเดือนนะครับเราอยากจะให้ได้จัดกันเป็นประจำในช่วงวันศุกร์ปลายเดือนเพื่อจะได้นำเทปไปบันทึกออกอากาศในช่วงต้นเดือนต่อไปในวันเสาร์ต้นเดือนที่1ที่2ของเดือนนะครับ4 ทุ่มถึง5 ทุ่มก็จะนำเทปบรรยากาศทั้งหมดนะครับไปออกอากาศกันนะครับทั้งทางวิทยุแล้วก็ทางทีวีก็ทาง NBT นะครับสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT นะครับจะเป็นประจำในช่วงวันเสาร์4 ทุ่มถึง5 ทุ่มส่วนทนดนตรีก็จะเป็นวันเสาร์เหมือนกันแต่ว่า3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับบรรยากาศนะฮะใช่เลยขอให้เหมือนเดิมกับรักบอลปอน3 พี่น้องบนเวทีเดียวกันไทยธนาวุฒิอินบุรกันและกบไมโครนะครับเริ่มต้นกันด้วยบรรเลงแล้วก็เลยนึกถึงเพลงบรรเลงอีก1 เพลงนะฮะซึ่งศิลปินท่านนี้จะไปที่เขาใหญ่ด้วยนะครับเป็นแขกรับเชิญพิเศษนะฮะปิดกิติกีตาร์ปืนสายทานใต้ขุนเขาครับ
คนเพื่อชีวิตใกล้ชิดกันยิ่งขึ้นมาเป็นเพื่อนกันในไลน์ Open Chat ถนนดนตรีเพียงไปที่แอปพลิเคชัน LINE เลือกหน้าหลักจากนั้นเลือกตรง Open Chat โดยค้นหาคำว่าถนนดนตรี FM 92.5 MHz แล้วกดเข้าร่วมเพียงเท่านี้ท่านจะไม่พลาดข่าวสารกิจกรรมทางดนตรีกวี ศิลปะและวรรณกรรมที่น่าสนใจถนนดนตรีเรายังเป็นนักเดินทางถนนดนตรีไลฟ์เดือนมีนาคมใช่เลยขอให้เหมือนเดิมกับรักปอนสามพี่น้องบนเวทีเดียวกันไทยธนาวุฒิกบไมโครอินบูโดกันวันศุกร์ที่ 27 มีนาคม 2569 เวลา 18 นาฬิกาณห้องออดิทอเรียมถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพมหานครติดต่อเข้าชมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายได้ที่ Facebook ถนนดนตรีเรายังเป็นนักเดินทางเดินทางกันในครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะครับก็ดิโอรานนะฮะคิดถึงบิโอแล้วก็คิดถึงฝีไม้ลายมือกีตาร์ที่มาในถนนดนตรีไลฟ์เมื่อช่วงปีที่แล้วนะครับก็เทปยังไม่ได้ออกอากาศทางช่อง NBT กันเลยนะครับมีวงดนตรีอย่างเช่นดิโอรานเช่นคาราบาวนะครับแล้วก็ปีนี้ก็มีหนูมิเตอร์กับบิวกัลยาณีแล้วก็พี่แอดสุนทรีนะครับก็สต็อกไว้คงจะต้องเล่นไล่หลังให้ทางพอนกหวีดนะฮะสปีดให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะออกอากาศหลังจากที่มีรายการพิเศษรายการที่เกี่ยวข้องกับชาติบ้านเมืองกันหลายรายการไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุทกภัยที่ภาคใต้ที่หัดใหญ่เรื่องสถานการณ์ไทยกัมพูชาเมื่อช่วงที่ผ่านมาที่มีการสู้รบเรื่องเลือกตั้งนะครับแล้วก็อีกหลายๆเรื่องที่กรมประชาสัมพันธ์ต้องทำหน้าที่กันนะครับก็แน่นอนนะครับรายการที่สำคัญของชาติบ้านเมืองก็ต้องมาก่อนในเรื่องของภาคบันเทิงพอทุกอย่างสงบแล้วก็เขาที่ตั้งแล้วก็รายการก็คงจะได้กลับมากันนะครับเพลงที่เกี่ยวกับเรื่องราวของวงดนตรีที่ใช้กีตาร์นะครับก็นึกถึงอีกท่านหนึ่งนะครับที่กำลังจะมาถนนดนตรีในลักษณะของบทเพลงนักเดินทาง Song for Travelers นะครับบทเพลงเพื่อนักเดินทางที่จะเป็นเพลงสากลโดยพิสันมาโนพุตาในช่วงเดือนเมษายนครับถนนดนตรีไลฟ์ในภาพพิเศษอีกเหมือนกันนะครับหลังจากที่ปีที่แล้วได้เดินทางมาแล้วก็ปีนี้จะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็นำเสนอในเพลงที่เป็นบทเพลงสากลที่อยู่ในยุคสมัยตั้งแต่ช่วงสงครามเวียดนามไล่มานะครับจนกระทั่งมาถึงฐานทัพอเมริกันที่มาอยู่ในบ้านเมืองของเราแล้วก็เพลงที่เกิดขึ้นในยุคสมัยนั้นนะครับโดยเฉพาะบทเพลงล็อกเจ้าหญิงนิทราครับระวังพรุ่งนี้จะตื่นสาย